คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ใช้ขับทางไกลแล้วก็ค่อนข้างสบายใจนะครับด้วยแบตของเขาที่เป็นเทคโนโลยี800โวลต์เนี่ยเราแวะชาร์จสถานีไหนก็ได้กำลังไฟเต็มๆนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 11.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับถือว่าประหยัดมากเลยนะ 11.2 กันเลยทีเดียวที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับวิ่งมาได้408กิโลเมตรเริ่มต้นก็เข้า178กิโลวัตต์เลยนะครับชาร์จมา9นาทีนะครับจากแบตเตอรี่18ขึ้นมาที่ 51% แสงสว่างของไฟหน้าเนี่ยสว่างได้ครอบคลุมเลยนะครับเข้าโค้งข้างๆกับรถบรรทุกเลยนะครับก็ผ่านได้อย่างเนียนๆนะ 2.6 ตันเลยนะแต่ว่าการใช้พลังงานที่ความเร็วต่ำๆอย่างเช่น80นี่ทำได้ดีนะครับ11กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรกดคันเร่งลงไปโอ้ค่อยๆขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเมื่อความเร็ว50ขึ้นไปนะมีใครเขาเอาปูนมาแคมปิ้งกันนะ ใส่ที่นอน 3.5 ฟุตนะครับยัดมาข้างใต้นี้เลยนะพร้อมที่จะเป็นที่นอนเรียบร้อยแล้วนะดูบรรยากาศภายในรถนะครับล้อหน้าขวาอยู่ที่42ถึง49องศาก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก่อนลงนี่มันอยู่สูงสุดประมาณ40เพิ่มขึ้นมาไม่ถึง10องศาระบบไฟส่องสว่างเนี่ยมันสว่างดีมากนะมันเลยทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยดีก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะคะดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในรถคันนี้เขาจะมีฟังก์ชันที่คอยมอนิเตอร์ CO2 อันนี้ก็ดูเหมือนจะลำบากกว่าเดิมนิดนึงเราก็ต้องเขม่าสักหน่อยเพื่อที่จะเข้าไปในรถได้นะครับก็ถ้าเหลือพื้นที่น้อยๆไม่ว่าจะเป็นประตูแบบธรรมดาแบบนี้หรือปีกนกเนี่ยก็เข้าลำบากไม่แพ้กันนะครับเป็นรังแคหอมมันคันไม่หายใช้แชมพูขจัดรังแคเขาค้อทะเลภูสูตรเย็นสดชื่นบล็อกรังแคแก้ความคันสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยรีเควสกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ Hytech HT 620 Luxury นะคะคันนี้เนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นในงาน Motor Expo กับ Motor Show มาก่อนด้วยนะที่วันนี้ความฮือฮาเนี่ยคือเรื่องของการที่ประตูเขาเปิดขึ้นมาเป็นปีกนกนะคะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของดีไซน์ปีกนกแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหรูแรงแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยนะคะตัว Hytech HT 620เนี่ยมีเข้ามา2รุ่นนะคะก็คือรุ่นพรีเมียมกับรุ่น Luxury ซึ่งสเปคต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะเรื่องของมอเตอร์เรื่องของแบตเตอรี่การชาร์จระยะทางที่วิ่งได้ต่างๆความต่างก็คือเรื่องของดีไซน์ประตูห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะถ้าเป็นตัว Luxury เนี่ยจะเป็นเปิดแบบปีกนกนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะอันนี้ก็จะอยู่ที่ 1,749,000 บาทส่วนรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะเป็นการเปิดแบบด้านข้างนะคะก็จะคล้ายๆกับรถคันอื่นๆทั่วๆไปอันนี้ก็จะถูกลงมา 300,000 บาทนะคะจะอยู่ที่ 1,449,000 บาทและคันนี้นะใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะคะนี่เดี๋ยวขอยืนเทียบให้ดูเลยนะเชงสูงความสูงรวมส้นสูงแล้วน่าจะประมาณ155-156 เซนนะคะคันนี้นี่ใหญ่อยู่นะคะแล้วก็เรื่องของระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยวิ่งได้ถึง620กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะคะทั้ง2รุ่นเลยสเปคเหมือนกันแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 83.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งคันนี้เนี่ยนอกจากวิ่งได้ไกลนะคะชาร์จเร็วชาร์จ DC ได้สูงสุดถึง280กิโลวัตต์ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากเลยนะแล้วก็ทางแบรนด์เคลมเลยนะคะว่าถ้าแบตเตอรี่คุณเหลือ 10% เนี่ยคุณชาร์จไปจนถึง 70% อ่ะใช้เวลาแค่15นาทีอันนี้เรื่องของการวิ่งทางไกลนี่สบายๆได้เลยนะคะเพราะว่าแวะชาร์จเนี่ยในสถานีชาร์จที่ชาร์จเร็วเราเข้าห้องน้ำแวะซื้อขนมนิดหน่อยกลับมาแบต 70% แล้วก็0ถึง 100% นะคะถ้าแบตเตอรี่เนี่ยหมดเนาะแล้วก็ชาร์จไปถึง 100% เลยใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนึงนะคะแค่53นาทีเท่านั้นซึ่งระยะเวลาที่บอกไปนะคะอันเนี้ยก็จะต้องเป็นการชาร์จรถคันนี้เนี่ยกับสถานีชาร์จที่รองรับการชาร์จเร็วได้ตามที่รถเนี่ยสามารถที่จะรับเข้ามาได้ด้วยนะคะส่วนชาร์จ AC นะคะหรือก็คือชาร์จช้าเนี่ยจะรองรับที่7กิโลวัตต์นะคะ
มาคุยเรื่องของความแรงกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาที่340แรงม้าแรงบิดสูงสุด430นิวตันเมตรแม็กซ์สปีดที่ให้มาจะอยู่ที่183กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็สามารถทำความเร็วจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 5.8 วินาทีคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เขาเป็นเทคโนโลยี800โวลต์แล้วด้วยนะคะแถมสามารถรองรับการปล่อยกระแสไฟ V2L นะคะออกมาได้สูงสุดถึง 3,300 วัตต์ซึ่งเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองใช้ให้ดูด้วยดีไซน์ภายนอกของคันนี้เนี่ยจะเล่นเรื่องของเส้นสายที่โค้งมนและลื่นไหลนะคะอันนี้ก็จะมาเล่นกับแสงและเงาที่สาดลงมาบนพื้นผิวของตัวรถแล้วก็ด้านหน้านะคะจะมีโลโก้ของ High-Tech ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้องด้านหน้านะคะแล้วก็ถัดจากป้ายทะเบียนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น Adaptive Grille ไฟหน้าดีไซน์แบบ Diamond Cut แล้วก็มาดูที่บริเวณล้อนะคะคันนี้ล้อแม็กสวยนะส่วนตัวรู้สึกว่ามันเท่ดีขนาดของยางนะคะที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยาง Yokohama Blue Earth XT 245/50R20ดีไซน์ของกระจกมองข้างนะคะเขาจะใช้3สีนะคะก็คือสีของตัวถังตรงนี้มีสีเงินด้วยนะแล้วก็ตัวก้านเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกล้องมองข้างแล้วก็มีไฟสัญญาณอยู่ตรงนี้นะคะอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะของรุ่น Luxury ก็คือเขาจะให้ประสบการณ์การเปิดประตูที่ไม่เหมือนใครนะคะทั้งประตูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูสำหรับด้านหน้านะคะตรงแฮนเดิลเนี่ยจะมีขีด2ขีดนะคะนูนๆขึ้นมาเปิดให้เองเลยนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเราอยู่ใกล้ๆนะคะเขาก็จะเปิดมาแค่นิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าตัวประตูนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะที่จะเช็คว่ามีสิ่งกีดขวางเนี่ยอยู่ในระยะที่ประตูจะเปิดมาหรือเปล่านะคะซึ่งกระจกเนี่ยเป็นแบบเฟรมเลสนะคะแล้วก็เป็นกระจก2ชั้นด้วยอันนี้ก็ควรจะช่วยเรื่องของลดเสียงรบกวนจากภายนอกที่เข้ามาในห้องโดยสารนะคะและสำหรับการปิดประตูนะคะเราจะผลักปิดแมนนวลลี่ก็ได้นะคะก็คือใช้มือผลักปิดหรือว่าเราจะกดเอาก็ได้นะคะแล้วก็มาสู่ไฮไลท์นะคะเปิดประตูปีกนกกันจะเห็นว่าตอนนี้ที่จอดรถที่เราอยู่เนี่ยเพดานเขาค่อนข้างต่ำนะคะเดี๋ยวดูว่าเปิดได้หรือเปล่าซึ่งที่ประตูเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ในการเช็คระยะด้วยนะคะระยะด้านข้างเนี่ยนะคะต้องการอย่างน้อย34เซนติเมตรแล้วก็ระยะด้านบนเนี่ยอย่างน้อย50เซนติเมตรปุ่มเปิดนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ High-Tech นะคะเป็นปุ่มวงกลมก็กดลงไปก็จะเห็นว่าพอเป็นเพดานต่ำนะคะเขาก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็ไม่ได้เปิดบานประตูเนี่ยจนสุดนะคะแต่ก็เปิดอยู่ในระยะที่เนี่ยเข้าไปนั่งได้ไม่ยากนะคะนี่นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปนั่งได้จะเห็นว่าวันนี้ของเยอะกว่าปกตินะคะพกหมอนมาด้วยเพราะว่าเราจะแคมปิ้งกันในรถด้วยนะคะทริปนี้และที่เชงเหยียบอยู่นะคะก็ขาดไม่ได้นะคะถุงปูนของพี่ก๊อฟนั่นเองนะคะวันนี้ก็บรรทุกมา10ถุงเช่นเดิมนะคะถุงละ20กิโลกรัมน้ำหนักรวมถุงปูน200กิโลกรัมอันนี้ก็เป็นน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อจำลองสถานการณ์ว่าเราขับรถเนี่ยโดยสารกันไปเต็มทั้งคันนะคะก็คือมีผู้โดยสารรวมกันเนี่ยสัก 4-5 คนพร้อมกับสัมภาระด้วยก็จะได้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเมื่อเราขับรถไปโดยที่โดยสารกัน 4-5 คนหรือไปกันทั้งครอบครัวพอเราเข้ามานั่งในรถนะคะปุ่มในการเปิดปิดตัวประตูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สะดวกพอสมควรเลยก็อันนี้เปิดอันนี้ปิดนะคะเดี๋ยวเชงปิดประตูให้ดูนะคะ ประตูเนี่ยแม้ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะเราสามารถที่จะใช้มือผลักนะคะก็คือเป็นแมนนวลเนี่ยเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเป็นองศาที่เรารู้สึกว่ายังไม่พอดีเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะผลักประตูให้สูงขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมเช็คนะว่าเพดานเนี่ยกับประตูเนี่ยยังเหลือระยะเพียงพอหรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้ประตูเราเนี่ยไปชนกับเพดานนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีเผื่อในกรณีฉุกเฉิน emergency case นะคะก็สามารถที่จะเปิดประตูได้นะคะโดย
วิธีแมนนวลนะคะพอเปิดเจ้านี่ออกมาเนี่ยก็จะมีสลิงอยู่ตรงนี้นะคะให้ดึงแล้วก็ทำการผลักประตูเพื่อเปิดออกมาโอเคและเมื่อเราออกมาแล้วต้องการที่จะปิดประตูนะคะกดที่ปุ่มนี้ค่ะเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะช่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังทางซ้ายมือนะคะก็คือฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะแล้วก็เวลาที่ชาร์จอยู่เนี่ยไฟสัญลักษณ์ High Tech เนี่ยเขาจะกระพริบอยู่นะคะอันนี้เราเพิ่งชาร์จเต็ม 100% เมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราต้องเอารถออกนะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะเอารถออกเนี่ยเราเปิดให้ดูด้านหลังสักนิดนึงด้านหลังนะคะดีไซน์ไฟเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Horizon นะคะ Run Through เปิดช่องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะตำแหน่งของปุ่มเนี่ยจะหักจากกึ่งกลางรถมาทางขวานิดนึงนะคะโอ้ห้องเก็บของนี่ถือว่ากว้างขวางเลยนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเก็บกระเป๋าเดินทางไซส์ carry on 3 ใบข้างในเนี่ยยังเหลือพื้นที่ที่เราวางถุงปูนได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีถุงปูนเนี่ยเราสามารถวางกระเป๋าไซส์ carry on ได้อย่างน้อย5ใบสบายๆเลยแล้วก็จะเห็นว่าที่เบาะโดยสารด้านหลังเนี่ย2ฝั่งซ้ายขวาตอนนี้สโลปไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับสโลปของห้องโดยสารด้านหลังได้นะคะปรับได้เยอะด้วยนะแล้วก็การแบ่งตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบ40-60ตัวห้องเก็บของนะคะจะมีไฟให้ทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็จะมีเจาะช่องสำหรับแขวนถุงให้ทั้ง2ข้างเลยตรงนี้ด้านข้างนะคะมีที่เก็บของอีกนิดหน่อยวันนี้พกกาน้ำร้อนมาด้วยนะและด้านล่างนี้นะคะก็สามารถเก็บของได้เพิ่มอีกนะคะพื้นที่เนี่ยพอสมควรเลยตอนนี้เราเก็บตัวฟูกที่นอนอยู่ที่เก็บของด้านใต้นี้นะคะสามารถเก็บกระเป๋าไซส์เคบินไซส์หรือ carry on ได้1ใบเลยนะคะแล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะจะมีช่อง12โวลต์เดี๋ยวมาลองปิดกระโปรงหลังเลยนะคะเนี่ยในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางนะคะมันต้องแบบมากระทบกับตัวเราแรงพอสมควรนิดนึงนะคะเซ็นเซอร์ก็จะทำงานแล้วก็เปิดกลับขึ้นไปเดี๋ยวเปิดกระโปรงหน้าให้ดูค่ะการเปิดนะคะก็จะไปโยกคันโยก2ครั้งนะคะอันเนี้ยยกขึ้นได้เลยนะคะสบายๆเลยแล้วก็มีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะคะขนาดใหญ่พอสมควรนะอยู่ที่ประมาณ40x45 เซนแล้วก็ลึกประมาณ25เซนแล้วก็ลึกอยู่นะแล้วก็ตรงนี้นะคะทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับใส่น้ำล้างกระจกมาปิดกระโปรงหน้ากันเราวางกระโปรงหน้านะคะเข้ามาใกล้ๆก่อนนะคะแล้วก็กดตรงกลางนะคะเรียบร้อยถือว่ากระโปรงหน้าเนี่ยเปิดง่ายปิดง่ายนะขอบคุณทาง Hype Tech Thailand ที่ให้เรานำรถคันนี้มารีวิวให้ได้ชมกันนะคะและทริปนี้นะคะเราพาขับทางไกลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่และระหว่างทางเนี่ยพาดูเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรีวิวภายในต่างๆด้วยนะคะคันนี้เนี่ยพาขึ้นเขาแน่นอนและเราพาไปแคมปิ้งด้วยนะคะต้องลองติดตามในคลิปนะคะว่าจะไปแคมปิ้งกันที่ไหนและก่อนออกเดินทางนะคะฝากให้กำลังใจพวกเรานะคะด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่อง CG Go นะคะและใครสนใจสนับสนุนพวกเรานะคะก็สามารถที่จะสมัครเป็น Membership ของช่องได้รายละเอียดอยู่ที่หน้า YouTube ช่อง CG Go ค่ะตอนนี้เราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางตรงเนี้ยโชว์619กิโลเมตรนะครับตอนที่มันเต็ม100เนี่ยมันจะเป็น620กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับคันเนี้ยถ้าเราต้องการที่จะดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยจะต้องเข้ามาที่การใช้พลังงานในการขับขี่แล้วก็มาที่การตั้งค่าการใช้ไฟฟ้ามาที่การปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับก็คือ V2L ถึงเราจะดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้นะครับก็คงต้องรอเขาอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะให้มันดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ตั้งแต่หน้าจอข้างนอกนะครับทีนี้มาดูที่ตัวแผนที่อันนี้เป็นแผนที่นำทางที่ติดมากับรถนะครับผ
ผมจะลองกดนำทางไปที่เชียงใหม่ให้ดูเขาก็จะมีเส้นทางมาให้เราเลือกนะครับแล้วก็จะบอกด้วยว่าแบตเตอรี่ที่มีเนี่ยมันไปไม่ถึงเรากดเพิ่มอัตโนมัติตรงนี้ก็ได้เขาจะหาสถานีชาร์จระหว่างทางให้นะครับนี่เขาก็เลือกสถานีชาร์จอยู่น่าจะประมาณเถินนะเพิ่มเข้ามาให้นะครับเราลองซูมดูนะแถวๆก่อนลำปางนะครับทีนี้กลับออกมากดที่ตรงนี้จะมีช่วง EV นะครับอันนี้เราเอาไว้กดเพื่อดูได้นะตอนนี้แบตเตอรี่ 100% เนี่ยจะวิ่งไปได้ถึงไหนบ้างก็เป็นพื้นที่สีเขียวๆนะครับคันนี้เนี่ยเขาโชว์วิ่งไปถึงตากได้เลยนะก็สเปค600 NEDC เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองมาก็จะวิ่งถึงตากได้นะครับระยะทางประมาณ400กิโลเมตรก็ถือว่าสีเขียวๆเนี่ยโชว์ไว้ค่อนข้างตรงอยู่นะซึ่งความเร็วที่ใช้เนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงจะไปถึงที่ตากได้คันนี้เราสามารถรีเซ็ตทริปได้นะครับมาที่เส้นกราฟการใช้พลังงานจะมีตรงนี้เขียนว่าสภาพการขับขี่ก็จะมีเลขไมล์ในครั้งนี้ก็คือการขับในแต่ละครั้งนะครับถ้าเราจอดดับเครื่องกลับมาขับใหม่ตรงนี้จะรีเซ็ตมีทริป A ทริป B นะครับที่เราจะสามารถรีเซ็ตเองได้ข้างล่างที่เขียนว่าระยะทางทั้งหมดก็คือโอโดมิเตอร์ระยะทางที่รถคันนี้วิ่งมาทั้งหมดตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับแล้วก็สามารถดูเป็นเส้นกราฟการใช้พลังงานได้ด้วย10กิโลเมตรที่ผ่านมา50แล้วก็100กิโลเมตรที่ผ่านมามีบอกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของ10 50แล้วก็100กิโลเมตรด้วยนะครับกดดูได้ที่ตรงนี้เลยส่วนบนหน้าจอนะครับที่แสดงทริปอยู่ทางด้านขวาเนี่ยก็คืออันเดียวกันกับการขับครั้งนี้นะครับมันก็จะรีเซ็ตทุกครั้งที่เราดับเครื่องแล้วกลับมาขับใหม่เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีภาพขึ้นมาโชว์ตรงนี้ด้วยนะคันเนี้ยภาพเขาเอาไปโชว์ไว้ที่มุมนั้นนะครับมันดึงมาไว้ทางคนขับไม่ได้นะขยับมาไม่ได้เลยคือมันเป็นภาพที่คนขับอยากจะดูมากกว่าภาพนี้จริงๆมันควรอยู่ตรงนี้เพื่อที่ว่าสายตาคนขับเนี่ยมันไม่ต้องแบบเล็งมามันหันไปไกลเกินหันมาไกลเนาะแล้วก็มันก็จะห่างจากตัวหน้าปัดด้วยแล้วก็ด้านหน้าด้วยตัวกล้องนี้ชัดดีนะครับเปิดดูตอนกลางวันชัดๆเลยดูเป็น3มิติก็ได้แล้วก็ที่เราเห็นเป็น P แล้วก็สีฟ้าๆเนี่ยเวลาที่มันมีเสียงเตือนติดๆมาเนี่ยเรากดตรงนี้เพื่อให้เสียงเตือนปิดได้ด้วยนะครับอันนี้ปิดออกมาอันนี้เราก็ดูแผนที่ที่ให้นำทางอยู่ตอนนี้นะครับนำทางไปที่เชียงใหม่โปรดขับรถด้วยความระมัดระวังเขามีบอกด้วยนะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นทางร่วมนะครับให้ขับรถอย่างระมัดระวังแล้วก็คันนี้มีลำโพงอยู่ตรงด้านตรงเบาะของคนขับนะครับเสียงเวลาพูดนำทางเนี่ยจะดังออกมาจากตรงนี้เลยนะจะไม่ได้ไปดังออกมาจากลำโพงของตัวรถจุดอื่นๆนะครับสมมุติว่าเราฟังเพลงอยู่ก็จะได้ยินระบบเนี่ยพูดบอกคนขับอยู่แค่ตรงที่เบาะเลยนะครับรัชดาพิเศษจากนั้นเตรียมชิดซ้ายตำแหน่งของลำโพงบนเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ไหล่ทางขวาใช่ไหล่ซ้ายขวาแล้วก็เหมือนกับ Ion V เลยนะครับที่ได้รีวิวให้ดูเวลาเราจะถึงแยกเนี่ยจะมีภาพขึ้นมาให้เห็นนะครับถนนรัชดาพิเศษจากนั้นชิดซ้ายจริงๆต้องบอกว่า Ion V น่าจะเอาฟังก์ชันของตัว HT นี่แหละไปตัดออกนะผมว่าก็คือถ้าใช้ตัว HT เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันครบถ้วนแล้วก็ถูกลดทอนลงมาเมื่อไปอยู่ในเวอร์ชันเมื่อไปอยู่ใน Ion V ใช่แล้วโชว์รูปตึกเป็นแบบ3มิติด้วยนะครับให้เห็นเป็นตัวตึกขึ้นมาแล้วก็ระยะทาง699กิโลเมตรเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เวลา7ชั่วโมง42นาทีซึ่งถ้าผมเทียบกันกับใน Google Map นะอันนั้นบอกว่า9ชั่วโมง30นาทีเขาก็จะรวมเรื่องสภาพการจราจรเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ถ้าคำนวณมา7ชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องขับเร็วพอสมควรนะระยะ700กิโลเมตรเวลาที่เราดับเครื่องแล้วกลับมาขับรถใหม่นะครับจะมีอยู่2ค่าหลักๆที่รถเขาไม่จำนะก็คือระบบเลนคีปแล้วก็ระบบช่วยเหลือชะลอการชนนะครับที่รถจะช่วยเบรกให้เองซึ่งบางทีเนี่ยเซ็นเซอร์เขาอาจจะไปเห็น
มอเตอร์ไซค์ที่ปาดหน้าเข้ามาแล้วรถเบรกให้กระทันหันน่ะแล้วรถคันข้างหลังเขาอาจจะเบรกไม่ทันแล้วก็มาชนรถเรานะครับก็อาจจะต้องปิดไว้เวลาที่ขับในเมืองตัวเนี้ยจะปิดได้ก็ต่อเมื่อรถเราหยุดอยู่กับที่นะครับพอหยุดปุ๊บถึงจะปิดได้ก็จะมีข้อความขึ้นมาให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวเลนคีปนะครับอันนี้เราสามารถกดปิดตอนไหนก็ได้เขาก็จะถามให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันตัวเลนคีปเนี่ยจะทำงานตั้งแต่ความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับถ้าเราขับรถอยู่ช้าๆเนี่ยความเร็วไม่ถึง60เราอาจจะขับค่อมเลนไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะระบบไม่ได้เตือนหรือดึงพวงมาลัยกลับแต่ถ้าเราใช้ความเร็ว60กิโลเมตรขึ้นไปแล้วขับในเมืองบริเวณที่มันเป็นเส้นจราจรทับซ้อนเนี่ยมันจะมีอาการดึงพวงมาลัยไปตามเส้นเลนที่รถเขากำลังสับสนอยู่นะครับก็อาจจะทำให้การขับขี่เนี่ยมันไม่สมูทนะก็ต้องปิดฟังก์ชันนี้เวลาที่ขับในเมืองนะครับแต่เวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยเลนเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วนะเป็นเส้นเลนหลักๆไปเลยเราก็เปิดใช้งานไว้ก็ได้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินจริงๆตัวรถเขาก็ช่วยให้รถเราไม่หลุดออกจากเลนนะครับพอเรากดปิดทั้ง2ฟังก์ชันที่บอกไปเมื่อกี้นะครับทั้งช่วยเหลือชะลอการชนแล้วก็เลนคีปบนหน้าจอด้านหน้าเนี่ยด้านใต้ความเร็วจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีส้มของ2ระบบที่เราปิดไว้นะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS เนี่ยจะอยู่ที่97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS เนี่ยอยู่ที่117กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะเดี๋ยวพามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างสำหรับตัว Hypertech HT 602 รุ่น Luxury เนี่ยภายในเนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด3สีนะคะซึ่งสีที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นสี Midnight Black นะคะก็ดีไซน์ภายในเนี่ยก็จะเน้นสีดำเลยนะตัวเบาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa ซึ่งจะเห็นว่าตัว Headrest เนี่ยออกแบบมาให้มีความโค้งเว้านะคะเพื่อรองรับกับตัวศีรษะด้วยนะคะอันนี้ถือว่ารองรับได้อยู่ใช่แล้วก็สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย Headrest ที่เป็นดีไซน์สามารถปรับระดับสูงต่ำแบบแมนนวลแบบนี้เชงชอบนะคือมันใช้งานง่ายเข้าใจง่ายดีแล้วก็จะปรับอะไรเนี่ยมันก็ง่ายไปหมดอันนี้นะคะตำแหน่งลำโพงที่กระบอกนะคะจะอยู่ตรงนี้ที่เวลาที่เราเปิดแมปของตัวรถเนี่ยแล้วเขามีการเตือนเส้นทางต่างๆเนี่ยลำโพงตัวนี้เสียงก็จะออกมาจากลำโพงตัวนี้ดังออกมาก่อหูคนขับเลยนะครับหรือว่าเวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยก็จะดังออกมาที่ตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเชงนะคะนั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ยก็ได้ยินเสียงนะแต่คิดว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยน่าจะได้ยินเบากว่านี้นะที่หน้าคนขับนะคะอันนี้ก็เป็นจอขนาด 8.88 นิ้วเป็นไงบ้างตำแหน่งของแผงหน้าจอพอใช้งานก็รู้สึกว่าตำแหน่งมันก็โอเคดีนะเพราะมันอยู่ใกล้ๆกับกระจกด้านหน้านะคือคันนี้ไม่มี Head Up Display นะครับเวลาที่เรามองรถคันด้านหน้าอยู่เนี่ยก็ก้มลงมาแค่นิดเดียวก็เห็นพวกข้อมูลต่างๆของตัวรถความเร็วต่างๆค่าที่เราตั้งนะครับก็ถือว่าสะดวกดีนะใช่แล้วก็เขาดีไซน์ให้ตัวเลขความเร็วเนี่ยใหญ่ดีด้วยใช่ถึงแม้ว่าลักษณะจอมันจะแปลกๆกว่าคันที่เคยใช้มานะครับไปตั้งอยู่ตรงนั้นแต่พอใช้งานจริงก็รู้สึกว่าตำแหน่งมันก็มองง่ายดีนะครับใช่ผ่านการดีไซน์ประสบการณ์ใช้งานมาค่อนข้างดีเลยถัดมานะคะก็จะเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนขนาด 14.6 นิ้วแล้วก็ใต้หน้าจอเนี่ยจะเป็นช่องแอร์นะคะซึ่งอันนี้เป็นการปรับแบบแมนนวลชอบมาก ปรับง่ายตัวช่องแอร์เนี่ยจะดีไซน์มาให้มีความสูงเนี่ยค่อนข้างเตี้ยนะคะก็คือจะเน้นเป็นแบบช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเป็นแบนแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางของทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จ wireless charge นะคะความเร็วถึง50 วัตต์นี่ก็ถือว่าชาร์จค่อนข้างเร็วสำหรับ wireless charge
ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีช่องปล่อยลมเย็นออกมาด้วยนะคะเพื่อที่จะคูลิ่งตัวโทรศัพท์ขณะที่ชาร์จอยู่จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาจะใช้วัสดุที่ให้สัมผัสเหมือนหนังกลับนะคะตัวนี้มันก็จะเพิ่มแรงเสียดทานด้วยนะเพื่อให้โทรศัพท์เนี่ยอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไปมานะคะตัวเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงนะอยู่ที่ 2,515 คืออันนี้เวลาที่เราขับทางไกลนะครับถ้าเราขับไปนานๆเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันจะสะสมไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนสูงๆค่าปกติของภายนอกรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ 500-600 ppm นะครับถ้าค่ามันสูงๆแบบเนี้ยแล้วเราขับรถต่อไปนานๆเราจะเริ่มรู้สึกง่วงนอนนะครับผมเลยต้องมีเครื่องนี้เอาไว้นะแล้วก็เวลาที่เริ่มขับออกไปนอกเมืองอากาศเริ่มดีแล้วผมก็จะกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับคันเนี้ยเขามีระบบที่คอยมอนิเตอร์ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารด้วยนะซึ่งตอนนี้ผมกำลังลองดูอยู่นะครับถ้าผมกดให้อากาศหมุนเวียนภายในรถอย่างเดียวเนี่ยเขาจะรับอากาศภายนอกเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมี3โหมดนะครับมีอันนี้รับอากาศภายนอกเข้ามามีออโต้แล้วก็อากาศหมุนเวียนเฉพาะภายในรถตอนนี้เลยลองดูก่อนว่าถ้าเราไม่ตั้งเป็นออโต้เนี่ยแต่ว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์สูงเขาจะรับอากาศภายนอกเข้ามาให้เองหรือเปล่านะครับเพราะว่าคันนี้นะคะเขามีเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ให้มาด้วยเลยแล้วก็มีแผ่นกรอง PM 2.5 ด้วยนะคะถัดจากช่องชาร์จนะคะตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะขนาดเนี่ยกระทัดรัดนะพอดีกับการวางขวดน้ำไซส์ที่เราทานกันก็คือประมาณ 500-600 มิลลิลิตรแต่ถ้าเป็นแบบแก้วใหญ่ๆเลยอย่างพวกแก้วเก็บความเย็นนะคะที่ฐานค่อนข้างกว้างอันนี้ต้องเอามาลองวางดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะกดเปิดตรงนี้นะคะช่องนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างลึกเลยให้มาลึกเลยนะคะส่วนความกว้างนี่ก็ประมาณ10 กว่าเซนช่องนี้น่าจะไม่มีไฟนะคะอันนี้ที่มองดูอยู่คือไม่เห็นไฟนะและเนื่องจากตัวเกียร์นะคะไปไว้เป็นก้านที่หลังพวงมาลัยแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของตรงนี้เนี่ยก็สามารถวางของได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ2ฝั่งเนี่ยอันนี้เขาจะทำขึ้นมาให้มีความสูงเพื่อกันของเนี่ยกลิ้งตกไปบริเวณช่องวางเท้าของคนขับแล้วก็ด้านใต้นี้เนี่ยมีช่องชาร์จนะคะก็จะมีช่อง12โวลต์แล้วก็จะมีช่องสำหรับชาร์จ USB-C 2 ช่องนะคะซึ่งจะมีช่องสำหรับ Data ด้วยก็จะมีสัญลักษณ์ทำไว้อยู่แล้วก็ตรงนี้มีช่อง USB-A อีก1ช่องดีไซน์ภายในเนี่ยดูแน่นดีนะคะด้วยการใช้วัสดุที่ให้ texture แล้วก็ผิวสัมผัสที่แตกต่างกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะคะอันนี้เขาเน้นทำช่องแอร์มาเป็นแบบแบนๆนะอีก1ไฮไลท์เลยนะคะคันนี้เนี่ยเขาให้เครื่องเสียงมา22ชิ้นนะคะแล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วยนี่ตรงนี้ก็มีเครื่องเสียงตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้างตรงนี้ก็มีลำโพงแล้วเนี่ยเปิดที่บังแดดนะคะลักษณะของตัวกระจกกับไฟเนี่ยจะเหมือนของ Ion V ค่ะเรื่องของแสงเวลามาตกกระทบที่หน้าเราถือว่ากระจกที่ให้มาเนี่ยบานใหญ่ดีแต่เนื่องจากเชงใส่แว่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่องเนี่ยมันจะแบบเส้นไฟเนี่ยมันทำเป็นกรอบมันก็เลยจะสะท้อนในแว่นไปมาแล้วก็ตรงนี้ด้านบนนะคะก็จะมีแผงควบคุมสำหรับกดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะซึ่งตำแหน่งอยู่ด้านบนแบบนี้แอบรู้สึกว่ากดยากนิดนึงนะเวลาเกิดกรณีฉุกเฉินเนี่ยตาเราต้องมองที่ถนนแต่ว่ายังดีคือตรงนี้มันมีอยู่แค่ปุ่มเดียวแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอามือเนี่ยมาคำเนี่ยเจอปุ่มก็คือกดเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มฉุกเฉินแน่ๆแล้วก็ถัดมาก็คือตัวไฟนะคะอันนี้เป็นระบบทัชนะคะก็คือแค่กดเนี่ยก็เปิดปิด
แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้นะคะ วิธีการก็คือเมื่อต้องการปรับความสว่างอย่างตอนนี้สว่างสุดต้องการให้ไฟเนี่ยมันดิมลงมาเนี่ยก็คือกดค้างนะคะแล้วก็รอ1เดี๋ยวไฟเขาก็จะค่อยๆลดความสว่างถ้าต้องการให้กลับมาสว่างขึ้นเนี่ยก็ทำแบบเดียวกันนะคะก็กดค้างแล้วก็มีในส่วนของ glass roof มาให้ด้วยนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยประตูเขาเป็นปีกนกก็ยังมีตัว glass roof มาให้2ฝั่งนะคะบานเล็กๆด้วยมาดูกันที่ประตูบ้างนะคะตัวประตูเนี่ยดีไซน์ตัว ambient light เขาทำมาได้สวยเลยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นไฟซ่อนนะคะของสี ambient light แล้วก็มีเป็นเส้นไฟตรงนี้แล้วก็มีแสงออกมาตรงนี้ด้วยนอกจากนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดกระจกนะคะส่วนปุ่มนี้เนี่ยก็คือปุ่มเปิดปิดประตูอย่างตอนนี้เนี่ยรถทำความเร็วอยู่ที่70กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราลองกดเปิดนะคะพอกดแล้วเนี่ยประตูจะไม่เปิดออกมานะคะก็มีระบบความปลอดภัยเมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยประตูจะไม่เปิดตำแหน่งตรงนี้ก็วางมาให้กดง่ายนะคะช่องเก็บของเนี่ยถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะคะตรงนี้เนี่ยวางน้ำได้วางแก้วน้ำได้อีกนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคันโยกเปิดประตูกรณีฉุกเฉินก็จะเป็นการเปิดแบบแมนนวลแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มีลำโพงอยู่ตรงนี้ด้วยคันนี้ไม่ได้ให้ glove box มานะคะไม่มีช่องเก็บของด้านหน้าแต่ตรงเนี้ยจะมีที่แขวนถุงนะคะมาให้1อันนี้ก็ส่วนตัวเนี่ยชอบที่มี glove box มากกว่านะพอไม่มีแล้วเนี่ยมันมีเอกสารบางอย่างที่เราต้องเก็บในรถเช่นพรบกรมธรรม์ประกันรถเนี่ยมันก็ต้องไปหาที่เก็บที่อื่นแทนก็แอบไม่สะดวกนิดนึงตัวจอเนี่ยด้านล่างเนี่ยเป็นอินเทอร์เฟซที่ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยเช่นเรื่องของการปรับอุณหภูมิต่างๆค่ะก็กดจากตรงนี้ได้เลยพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นโชว์การควบคุมระบบแอร์ต่างๆขึ้นมาแล้วก็สำหรับเบาะโดยสารคู่หน้าเขามีเบาะลมเย็นมาให้ด้วยนะนี่ก็สามารถปรับได้3ระดับนะคะจะเลือกเป็นระบายอากาศหรือจะเลือกเป็นแบบสมาร์ทก็ได้หรือจะปิดก็ได้เหมือนกันเรื่องของการปรับตำแหน่งเบาะสำหรับเบาะคนขับเนี่ยจะปรับได้8ทิศทางแล้วก็ของผู้โดยสารด้านหน้านะคะจะปรับได้6ทิศทางพิเศษก็คือตรงเบาะที่นั่งของข้างคนขับเนี่ยเขามีที่รองน่องมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเชงลองเปิดออกมาให้ดูนะคะอันนี้เราก็ปรับขึ้นมาปึ๊บนี่นะคะตอนนี้ปรับขึ้นมาแล้วค่ะตรงนี้มีที่รองน่องเพิ่มขึ้นมาถ้าเราต้องการปิดลงไปนะคะก็กดคันโยกลงมานะคะนี่ตรงนี้ก็จะปรับลดกลับลงไปละและมีเบาะนวดให้ด้วยค่ะสำหรับเบาะคู่หน้ามีนวดให้5แบบ3ระดับเดี๋ยวลองนวดกันนะคะพอกดเปิดเนี่ยเขาก็จะมีภาพจำลองให้ดูการนวดด้วยนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยเบาะนวดของเราเนี่ยจะมีจุดนวดเนี่ย10จุดนวดตั้งแต่หลังช่วงบนลงไปถึงเอวเลยอันนี้ค่ะเปิดแบบนุ่มนะคะก็รู้สึกว่ามีน้ำหนักในการนวดที่กำลังดีเลยนะคะใครชอบนวดเน้นๆหนักๆเนี่ยก็น่าจะชอบคันนี้นะคะเพราะว่าสามารถที่จะปรับน้ำหนักเนี่ยให้แรงกว่านี้ได้อีก2ระดับเลยโอ้โหใช้ได้อยู่นะเนี่ยอีกอันนึงนะคะที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆทั่วๆไปก็คือกลิ่นหอมค่ะสามารถที่จะเลือกให้รถเนี่ยปล่อยกลิ่นหอมออกมาได้นะเป็นกลิ่นหญ้าฤดูใบไม้ผลิกลิ่นเงาดอกไม้กลิ่นคลื่นข้าวสาลีแล้วก็เลือกระดับความเข้มข้นของกลิ่นได้ด้วยตอนนี้เราเปิดเป็นกลิ่นคลื่นข้าวสาลีอยู่นะคะได้กลิ่นไหมนิดหน่อยก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ
ไม่ฉุนเกินไปถือว่ากลิ่นค่อนข้างอ่อนนะก็โอเคอยู่ตอนนี้ก๊อฟกำลังขับเข้าปั๊มแล้วนะคะ เราขับมาได้ระยะทาง62กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรดูที่นี่ก็ได้การใช้พลังงานนี่ระยะทางที่ขับมาตอนนี้62กิโลเมตรนะครับมาได้1ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวต้องแวะหาของกินสักหน่อยวันนี้ออกก็ช้าละแล้วก็หิว เดี๋ยวคงแวะร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวหมูทอดเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกเดินทางต่อเลยเนี่ยดูเส้นกราฟการใช้พลังงานนะครับนี่เราขับมา60เราก็มาดูที่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่าเฉลี่ยเขาก็ประมาณนะครับ15กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งบนจอเนี่ยโชว์ว่า 14.8 นะครับตอนที่เราดูตัวเลขทริปตรงนี้ 14.8 สำหรับรถที่เรานำมารีวิวคันนี้นะครับเขาติดฟิล์มมารอบคันแล้วนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมาเข้มด้วยนะเป็นฟิล์มตัวกาเซียเซรามิกไฮเปอร์ S15 นะครับคิดว่าความเข้มน่าจะประมาณ80เลยนะวันนี้ออกมาช้าด้วยแล้วก็ตอนที่ขับรถอยู่เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าแสงสว่างมันหมดแล้วเหรอแต่ถ้าเราดูเทียบนะครับเนี่ยมืดลงไปเยอะเลยนะข้างนอกยังสว่างอยู่เลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ที่ผมจะเทสไฟหน้านะคงต้องเอากล้องออกไปติดไว้ด้านนอกนะครับแนะนำว่าไม่ต้องติดเข้มมากขนาดนี้ก็ได้นะครับถ้ามีการขับตอนกลางคืนตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 89% นะครับสำหรับระยะทางที่วิ่งมา62กิโลเมตรถ้าหารเฉลี่ยคร่าวๆดูนี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่วิ่งได้ประมาณ 5-6 กิโลเมตรเลยนะครับเพราะว่าช่วงที่ขับมาเนี่ยก็มีช่วงที่ขับบนโทเวย์ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอลงมาช่วงรังสิตก็ใช้ความเร็วไม่เกิน80นะครับทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้ยังต่ำอยู่นะที่ได้ดูกันไปก่อนที่เราจะแวะเข้าปั๊มนะครับอยู่ประมาณ15นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ 15.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรหลังจากนี้ก็จะเป็นการเริ่มเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับไม่แน่ใจว่าวันเนี้ยรถจะเยอะขนาดไหนนะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เลี้ยวเข้ามาช่วงถนนสายเอเชียเนี่ยก็รู้สึกว่ารถมันเยอะมากเลยคือถ้ารถเยอะๆนะครับเวลาจะเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานโดยใช้ Adaptive Cruise Control มันก็จะทำได้ยากหน่อยนะเพราะผมจะเทสเฉพาะเวลาที่ข้างหน้าโล่งๆนะครับไม่มีรถมาขวางจะได้ไม่มีการรีเจนใช้ Adaptive Cruise Control ขับมาเป็นระยะทาง11กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 11.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถือว่าประหยัดมากเลยนะ 11.2 กันเลยทีเดียวที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับมาดูกราฟการใช้พลังงานนะนี่นะครับที่ผมเทสเนี่ยผมไม่ให้มันมีการรีเจนเพราะว่าเราจะได้เห็นการใช้พลังงานของความเร็วนั้นๆโดยตรงเลยนะครับไม่มีการรีเจนระหว่างที่ทดสอบสำหรับกราฟของหน้าเนี่ยปัดทศนิยมนะครับมันก็จะอยู่ที่11กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรสำหรับระยะทาง10กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรมาดูที่กราฟการใช้พลังงานตรงเนี้ยมีการชะลอพอดีนะครับข้างหน้ามีรถบรรทุกก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ15กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วพอเพิ่มมาเป็น100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเริ่มทำได้ยากนะเพราะว่าวันนี้รถเยอะนะครับช่วงที่เราเทสความเร็ว80เนี่ยยังถือว่าโอเครถเรายังไม่ไปใกล้คันหน้าพอเป็นความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วรถเยอะๆเนี่ยก็เริ่มเทสยากขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าจะพอมีช่วงที่รถโล่งๆให้ได้ลองความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่าทีนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับตอนที่เราใช้ความเร็ว80เนี่ยการใช้พลังงานเฉลี่ยมันจะอยู่แค่11กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรพอเพิ่มมาเป็นความเร็ว100เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ15เลยนะจะตีว่า15ก็ได้เพิ่มขึ้นมาตั้ง4กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดพอสมควรเลยนะแต่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับรถคันนี้น้ำหนักตัวรถเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ 2.2 ตันขับมาได้ 188 กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 66%คือวันเนี้ยถ้าดูจากรถแล้วมันก็ไม่ได้เยอะขนาดที่ทำความเร็วไม่ได้นะครับแต่ก็จะมีอยู่ตลอดเลยนะทั้งเลนกลางเลนขวาผมเซต Adaptive Cruise Control ไว้ที่ความเร็ว110นะครับนี่ก็อยู่เลนขวาเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเลนกลางเขาก็ขับช้านะจะเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว110นี่ยังทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นตอนนี้ขับมาคันหน้าเขาก็ขับอยู่แค่100เดียวนะครับก็จะมีแค่บางช่วงที่เราขับได้สัก110กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะได้สัก5กิโลเมตรแล้วก็เจอรถที่ขับช้าๆอย่างนี้นะครับอันนี้ผมจะให้ดูค่าเฉลี่ยรวมตอนนี้นะระยะทาง189กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่15กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับก่อนหน้านี้ผมเพิ่งกดรีเซ็ตมาครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งวิ่งมาได้2กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่14กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับเพราะว่าเราขับได้แค่ความเร็ว100แล้วก็ขับไปเนี่ยพอรถต้องชะลอเนี่ยมันก็จะมีการรีเจนแบตเตอรี่กลับนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะน้อยกว่าตอนที่ผมทดสอบความเร็ว100ให้ดูแบบที่ไม่มีรถอยู่ด้านหน้านะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะนี่เราขับอยู่ที่ความเร็ว104แต่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเดี๋ยวมันก็ลดลงไปเหลือ14นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น16ละช่วงที่เมื่อกี้มันขึ้นสะพานนะครับระยะบนหน้าจอเนี่ยตอนนี้โชว์407กิโลเมตรเราวิ่งมาแล้ว191กิโลเมตรนะครับถ้าเอารวมกันเข้าไปตอนนี้ก็ได้เกือบ600กิโลเมตรยังถือว่าใกล้เคียงกับระยะตอนที่เราชาร์จเต็มที่มันขึ้น620กิโลเมตรนะครับคือคันเนี้ยถ้าเราขับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ามันประหยัดพลังงานมากเลยนะครับรถคันนี้หนัก 2,200 กิโลกรัมวันนี้บรรทุกน้ำหนักมาอีก200กิโลกรัมมีคนขับ1ผู้โดยสารอีก1แล้วยังมีสัมภาระอีกเดี๋ยวเราจะได้ดูใช่เราจะได้ไปดูน้ำหนักตอนแถวลำปางนะครับที่จะแวะชั่งน้ำหนักวันนี้ผมเซตความเร็ว110เข้ามานะครับข้างหน้าโอ้รถไม่ชะลอสักทีผมต้องชะลอก่อนนะเสียวไม่กล้าให้รถชะลอเองนะครับเซตความเร็ว110เมื่อกี้ผมพยายามเซตระยะห่างให้มันไกลสุดเลยนะแต่ว่ารถเขาชะลอความเร็วช้าผมเลยต้องแตะเบรกเมื่อกี้ก่อนที่จะรถหยุดเนี่ยผมกดให้ระบบ Adaptive Cruise Control กลับขึ้นมาทำงานนะครับเดี๋ยวเราดูนะว่าระหว่างที่จอดเนี่ยเดี๋ยวผมเริ่มกดจับเวลาก่อนนะตอนที่ทดสอบในเมืองนะครับถ้ารถเพิ่งหยุดแป๊บเดียวเนี่ยตัว Stop and Go จะทำงานได้เลยนะสมมุติว่าหยุดแป๊บเดียวคันหน้าเคลื่อนตัวเขาก็จะเคลื่อนตัวให้โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งอีกครั้งนะครับตอนเนี้ยน่าจะจอดมาแล้วเกือบ30วินาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะผมกดจับเวลาช้าไปนะครับไฟเขียวแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้ตีว่าเกือบ1นาทีแล้วกันไม่ได้นะครับบนหน้าจอเนี่ยขึ้นมาบอกให้เราแตะคันเร่งเพื่อให้ระบบ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering กลับมาทำงานนะครับแต่ถ้าเป็นการขับในเมืองรถติดแล้วก็รถค่อยๆเคลื่อนตัวหยุดสลับหยุดนิ่งนะครับก็จะใช้ Stop and Go ได้เลยนะข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะแวะปั๊มเชลก่อนนะครับปั๊มเชลเนี่ยมีเชลรีชาร์จ180กิโลวัตต์อยู่ด้วยนะสำหรับใครที่เดินทางขึ้นทางเหนือหรือว่ามานครสวรรค์นะครับก็แวะมาชาร์จที่นี่ก่อนได้นะเป็นเชลรีชาร์จ180กิโลวัตต์นะครับอันนี้เราแค่แวะมาเข้าห้องน้ำเฉยๆส่วนใหญ่ตู้นี้จะโล่งนะครับเนี่ยมาตอนนี้ก็ไม่มีใครชาร์จเลยนะเพราะว่าค่าชาร์จเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่หน่วยละ9 บาทถ้าเป็นรถที่รับกำลังไฟได้ไม่สูงแวะมาชาร์จอาจจะไม่คุ้มยกเว้นว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับที่รถเยอะๆถ้าเราไม่อยากจะไปรอคิวก็ลองแวะมาดูที่นี่ได้นะส่วนรถที่รับกำลังไฟได้สูงๆเนี่ยมาชาร์จก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับได้ชาร์จแรงแล้วก็ใช้เวลาชาร์จน้อยลงเส้นทางที่จะขึ้นเหนือเนี่ยก็จะมีอยู่ที่นครสวรรค์นี้นะครับแล้วก็ที่ตากนะสำหรับตู้180กิโลวัตต์ระหว่างทาง
ที่จอดของที่นี่เขาต้องเฉียงไปทางไหนเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ P นะครับเมนูสำหรับควบคุมประตูรถเนี่ยจะขึ้นมาถามเราเลยนะเพราะมันเป็นประตูไฟฟ้าทั้งหมดนะครับจะกดให้เปิดทั้งหมดเลยก็ได้หรือเปิดฝั่งไหนเราก็จิ้มไปเลยระยะทางที่ขับมาตอนนี้นะครับ221กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรและแบตเตอรี่เราเหลือ 60% พอดีนะครับทีนี้เดี๋ยวลองดูอีกทีนะการใช้พลังงานเราใช้ไป 40%วิ่งมา221กิโลเมตรก็น่าจะประมาณเปอร์เซ็นต์ละ5กิโลนะ 5.5 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ที่หายไป 1% นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะช่วงหลังๆผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ110นะครับที่ได้ถ่ายให้ดูคือเซต Adaptive Cruise Control ไว้ที่ความเร็ว110แต่มีรถที่ขับช้าอยู่ตลอดนะครับเลยไม่สามารถขับ110นิ่งๆได้สักทีเดี๋ยวค่อยลองดูอีกทีนะครับดูจากตอนที่เราทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับถ้าใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยที่การใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ15-16กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรเนี่ยเราสามารถขับได้ถึงระยะทาง500กิโลเมตรเลยนะครับก็ถ้าขับไปอย่างนั้นแบบชิวๆก็มีสิทธิ์ขับยาวทีเดียวไปถึงที่เถินเลยนะแล้วค่อยชาร์จซึ่งอาจจะเป็นความเร็วที่ช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานที่ความเร็วประมาณสัก110-120เนี่ยผมว่าก็ไปแวะชาร์จที่ตากกำลังดีเลยเดี๋ยววันนี้ก็จะไปลองชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาแวะดูทั้ง EV Station Hub ว่าใกล้เปิดหรือยังนะครับที่มีอยู่4ตู้ชาร์จที่เป็น180กิโลวัตต์แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางมานะครับผมเห็นมี Elex by EGAT เพิ่งเปิดใหม่อยู่ช่วงก่อนจะถึงแยกที่เข้าไปกำแพงเพชรด้วยนะครับวันนี้ก็จะได้แวะไปดูนะก็มี2จุดเลยนะครับที่ตรงก่อนแยกกำแพงเพชรแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือก่อนที่จะถึงตากนะครับที่คลิป Ion V เนี่ยผมพาแวะไปดูวันก่อนนี่เห็นเปิดขึ้นมาในแอปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ปิดลงไปอยู่อาจจะยังเซตอัพระบบยังไม่เสร็จดีนะครับแต่คิดว่าปีใหม่เนี่ยใช้งานได้แน่นอนเมื่อกี้เพิ่งขับผ่านปั๊ม PT นครสวรรค์มานะครับที่จะมีสถานีชาร์จ Elex by EGAT 150กิโลวัตต์อยู่ระยะทางเนี่ย256กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เหลือเนี่ยเหลืออยู่ 53% นะครับก็ยังถือว่าเหลืออยู่เกินครึ่งเลยนะขับมาตั้ง250กิโลเมตรแล้วนะครับซึ่งถ้าเราขับใช้ความเร็วอยู่ใกล้เคียงเดิมนะประมาณ110เนี่ยมันก็จะวิ่งได้ถึง500กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับแบบวิ่งแบบแบตแทบหมดเกลี้ยงนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะครับถ้ารถไม่ได้เยอะมากเนี่ยผมจะพยายามใช้ความเร็วให้อยู่ในช่วง100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็น่าจะเริ่มใช้ไฟเยอะกว่าช่วงก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่ารถจะไม่ได้ขับช้าเหมือนช่วงถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็จากนครสวรรค์ไปตากเนี่ยความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอความสูงเพิ่มเนี่ยมันก็เหมือนเราขับขึ้นที่สูงเรื่อยๆนะครับการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าเวลาที่เราขับบนทางราบนะครับไฟหน้าของคันนี้นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยถือว่าสว่างดีอยู่นะแต่รถคันนี้ติดฟิล์มมาเข้มนะครับทำให้เวลาที่เรามองเห็นแสงสว่างของไฟตอนนี้มันไม่ค่อยสว่างดีสักเท่าไหร่นะแต่ดูจากระยะที่แสงส่องไปเนี่ยก็ถือว่าส่องไปไกลอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตัวไฟหน้าเนี่ยให้ดูช่วงที่เลยจังหวัดตากไปแล้วนะครับบริเวณนั้นจะมีถนนที่มืดๆอยู่เยอะพอให้ได้ลองแสงไฟด้านหน้านะครับแล้วก็จะเอากล้องเนี่ยไปติดไว้ข้างนอกแทนนะครับจะได้เห็นไฟเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นระหว่างที่ขับมานะครับผมว่าช่วงตั้งแต่นครสวรรค์เนี่ยเขาน่าจะเริ่มพวกเผาต้นไม้กันแล้วนะเพราะว่านี่ขนาดผมกดให้อากาศหมุนเวียนแค่ภายในรถนะครับกลิ่นที่เหมือนเป็นกลิ่นควันเนี่ยก็เข้ามาในรถนะแล้วก็ดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
ผมลองดูแล้วถ้าเราเซตไว้ที่ให้อากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยถึงแม้จะขับความเร็วที่สูงนะครับแบบ90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็ไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยนะเท่าที่ผมลองดูมาช่วงที่ขับมานี้นะครับนี่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,800 ppm แล้วเมื่อกี้มีลดลงนิดนึงนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ถึง 3,000 นะเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆอีกทีนะครับอาจจะต้องใช้งานร่วมกับโหมดรับอากาศที่เป็นแบบออโต้นะถึงเขาจะรับอากาศภายนอกเข้ามาเยอะกว่านะครับช่วงที่ขับผ่านมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นควันเนี่ยลอยมาบนถนนนะก็จะเห็นลำแสงของไฟหน้าคันนี้ส่องทะลุผ่านพวกควันไปเลยนะผมก็เลยบอกว่าโอ้ควันนี้เนี่ยแสงสว่างไฟหน้าน่าจะสว่างดีอยู่นะครับพอดีว่าตาที่เห็นผ่านฟิล์มตอนเนี้ยมันไม่เห็นความเข้มแสงที่เป็นความเข้มจริงๆนะครับแต่ถ้าเราเอาแค่กระจกลงนิดนึงเนี่ยผมเทียบกับข้างนอกนี่ความสว่างต่างกันเยอะพอสมควรเลยที่ตัวฟิล์มกรองแสงคันนี้ลดแสงลงไปนะครับมันก็ทำให้ดูเข้มดุดันดีนะครับตอนกลางวันเนี่ยที่ติดฟิล์มเซรามิกรุ่นเข้มๆมองจากข้างนอกนี่ไม่เห็นคนขับด้านในเลยนะครับดำมากๆแต่พอเป็นกลางคืนแล้วเราต้องขับทางไกลนะครับยังดีว่าไฟคันนี้สว่างดีนะก็ยังพอมองเห็นนะครับถ้าติดเข้มๆกับรถที่แสงสว่างไฟหน้าไม่ค่อยแรงนะก็น่าจะขับลำบากใช้ได้เลยนะขับมาได้ระยะทาง270 กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 50% พอดีระยะทางที่โชว์บนหน้าจอก็เหลือ313 กิโลเมตรนะครับถ้าเอาเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ 50% ที่หายไปเนี่ยหารกับระยะทางที่เราวิ่งมา270 กิโลเมตรก็ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 5.4 กิโลเมตรนะครับก็ยังใกล้เคียงกับช่วงแรกอยู่นะความเร็วที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ110แล้วก็เรามาเจอรถเยอะอีกแล้วนะครับความเร็วที่ใช้ได้ก็สลับกันไปนะครับอยู่ในช่วง90ถึง110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมตอนนี้ก็ยังอยู่เพียงแค่ 15.2 กิโลวัตต์อัลต่อ100 กิโลเมตรซึ่งถ้ายังเป็นค่าเฉลี่ยนี้อยู่นะครับก็จะวิ่งได้ประมาณ500 กิโลเมตรกว่าๆเลยนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ใช้ขับทางไกลแล้วก็ค่อนข้างสบายใจนะครับด้วยแบตของเขาที่เป็นเทคโนโลยี800โวลต์เนี่ยเราแวะชาร์จสถานีไหนก็ได้กำลังไฟเต็มๆนะครับที่เป็น EV Station ของปตทเนี่ยสเปค120 กิโลวัตต์คันนี้ถ้าไปชาร์จคันเดียวก็ได้เต็มๆ120 กิโลวัตต์เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ลองเอาคันนี้ไปชาร์จกับตู้360 กิโลวัตต์ของ Shell Recharge ที่บางใหญ่นะครับคันนี้ตอนที่เริ่มชาร์จเนี่ยกำลังไฟเข้าสูงสุดอยู่ที่248 กิโลวัตต์เลยนะครับที่ตอนแบตเตอรี่มี 10% เนี่ยสเปคของคันนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ที่280 กิโลวัตต์นะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยขณะที่เราไปชาร์จด้วยนะอยู่ที่ตู้ชาร์จด้วยอุณหภูมิแบตเตอรี่ของเราก็เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะเมื่อวานมันยังขึ้นไปไม่ถึง280 กิโลวัตต์แต่เวลาที่ใช้ในการชาร์จถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ 10-50% เนี่ยภายใน9นาทีแล้วก็ 10-80% ใช้เวลาไปแค่19นาทีก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับทีนี้พอเทียบกับที่เราชาร์จ 10-80% ใช้เวลาไป19นาทีเนี่ยมันก็ไม่ได้นานเลยนะครับแป๊บเดียวเองสมมุติเราแวะชาร์จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำซื้อขนมกินนะครับได้แบตมา 70% เนี่ยเอา 70% คูณกับ5ก็ได้ผมปัดให้เหลือแค่5นะ75นี่35เท่ากับว่าเราแวะชาร์จไม่ถึง20นาทีเราสามารถขับต่อได้350 กิโลเมตรนะครับต้องรอให้ในอนาคตนะครับมีสถานีชาร์จที่กำลังไฟสูงๆเนี่ยมันครอบคลุมก่อนนะครับพวกรถที่ชาร์จได้กำลังไฟสูงๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับขับทางไกลตอนนี้ผมยังเปิดใช้งานเลนคีปอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมเจอเนี่ยก็คือเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะมีอยู่2สเต็ปนะครับถ้าเราแค่กดเบาๆเนี่ยมันจะติด3ครั้งแล้วก็ดับไปกับถ้าเราจะเลี้ยวเลยเราก็กดค้างลงไปไฟเลี้ยวจะติดค้างทีนี้บางทีเนี่ยผมชอบกดไอ้ที่มันเป็นสเต็ปเบาๆเนี่ยที่มันจะ3ทีแต่ว่าเอามือกดค้างไว้นะครับแต่ถ้าเรากดค้างไว้อย่างเงี้ยแล้วเราจะเลี้ยว
เลนคีปดึงกลับนะครับเขายังไม่ยกเลิกตัวเลนคีปออกไปเราต้องกดให้ก้านมันลงไปสเต็ปที่ไฟจะเปิดค้างเนี่ยถึงตัวเลนคีปจะยกเลิกออกไปให้เราเลี้ยวได้นะครับอันเนี้ยใน Ion V ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับคือบางทีผมไม่ชอบกดลงไปค้างเพราะว่าเราจะต้องไปดันกลับมาผมก็แค่เอามือเนี่ยกดค้างไว้ให้ไฟมันกระพริบแต่กลายเป็นว่าเลนคีปเนี่ยเขาไม่ยกเลิกให้นะครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ที่คันหน้าสุดพอดีนะครับแล้วก็ตั้งแต่ที่ขับมาเนี่ยผมใช้โหมดคอมฟอร์ตมาตลอดเลยนะภาษาไทยเขาก็เขียนว่าโหมดสบายนะครับเดี๋ยวจะลองกดเร่งออกจากไฟแดงดูนะครับว่าที่เราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดเนี้ยเราเหยียบออกจากไฟแดงในโหมดตัวคอมฟอร์ตหรือโหมดสบายเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ได้ลองโหมดสปอร์ตนะไฟเขียวแล้วเหยียบไปก็ดึงใช้ได้นะครับคือไม่ได้ดึงแบบแรงออกไปเลยนะแต่เรารู้สึกว่ารถค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่รู้สึกว่ามีอาการที่แบบว่าบรรทุกของหนักมานะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะนี่ยังไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยผมแค่แตะให้ไฟเลี้ยวมันติดขึ้นมา3ครั้งนะครับเมื่อกี้เลนคีปก็ดึงกลับไปเลนกลางนะแต่ถ้าเป็นช่วงที่เราเพิ่งกดก้านไฟเลี้ยวเบาๆนะครับอย่างนี้ปึ๊บเอาใหม่ถ้าเรากดก้านไฟเลี้ยวแบบเบาๆช่วงแรกที่เรากดเขาจะยกเลิกเลนคีปให้อยู่นะครับแต่ถ้าผมลองกดดันแบบมันค้างไว้นะครับดันค้างไว้แต่ไม่กดให้มันเข้าล็อกแก๊กนะครับเนี่ยพอกดไว้อย่างเงี้ยตัวเลนคีปจะกลับมาทำงานนะครับเมื่อกี้จะมีการดึงกลับนิดนึงแวะดูสถานีชาร์จที่ปตทโค้งไผ่นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างยังล้อมผ้าไว้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เอาพลาสติกคลุมตู้ชาร์จแล้วนะแกะพลาสติกออกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเปิดให้ชาร์จวันไหนนะระยะทางที่ขับจากเซ็นทรัลพระราม3มาที่ปั๊มปตทโค้งไผ่นี้นะครับอยู่ที่298กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ประมาณไม่เกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากที่ผมเทสค่าเฉลี่ยความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสร็จเนี่ยความเร็วจะอยู่ในช่วง100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามที่ได้ถ่ายให้เห็นไปก็วิ่งตามสภาพจราจรที่มีรถเยอะๆเลยนะครับดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับอันเนี้ยเป็นการจับมาจากตรงปั๊มเชลที่จังหวัดตากนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็อยู่ประมาณ 15.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรซึ่ง76กิโลเมตรท้ายเนี่ยถือว่าใช้ความเร็วได้ดีกว่าช่วงแรกๆอีกนะครับอันนี้จะเป็น100ถึง110เป็นหลักนะก็อยู่ประมาณ 15.5 ทีนี้มาดูที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ 45% ใช้ไปแล้ว 55% หารออกมาเป็นระยะทางที่วิ่งได้ต่อแบตเตอรี่ 1% ก็อยู่ที่ 5.4 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะแปลว่าถ้าเราขับอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเท่ากับที่ผมบรรทุกมาวันเนี้ยมีเพิ่มอีก200กิโลกรัมเหมือนนั่งมาเต็มคันนะครับก็จะวิ่งได้ถึงระยะทางประมาณเอาเต็มแบบ 100% นะครับก็ประมาณ540กิโลเมตรวิ่งแบบแบตหมดเกลี้ยงนะครับแต่ถ้าเราวิ่งให้เหลือแบตอีกสักหน่อยเนี่ยก็ตีว่ามันวิ่งได้500กิโลเมตรแน่ๆยิ่งถ้าวิ่งลงใต้นะครับไม่ได้วิ่งขึ้นเหนือเนี่ยมันจะไม่ใช้พลังงานเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งระยะที่ผมลองคำนวณดูเนี่ยถ้าจะวิ่งไปให้ถึงเถินได้เนี่ยไม่ควรขับเกินความเร็ว110นะครับอาจจะใช้ความเร็ว100เป็นหลักนะไปได้ถึงเถินแน่ๆนะผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าไปถึงที่จังหวัดตากเนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคิดว่าวันนี้จะชาร์จที่ตากแหละครับคงไม่ลุ้นไปชาร์จที่เถินนะแต่ให้ดูว่ามันสามารถทำได้นะครับดูจากการใช้พลังงานที่ขับมาก่อนหน้านี้ทีนี้ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยขึ้นโชว์ว่าเหลืออีก278กิโลเมตรก็ถ้าเราคำนวณแบบเอาแค่ 70% ของ278กิโลเมตรนี้นะครับก็จะวิ่งได้อีกระยะทางประมาณ194กิโลเมตรหรือ
ตีคร่าวๆก็สัก200กิโลเมตรเนี่ยเอารวมกับระยะที่วิ่งมาก็เกือบ500นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ผมคำนวณ 70% เนี่ยเพราะว่าเอาเป็น 70% ของระยะทาง NEDC นะครับซึ่งวิ่งจริงถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากเนี่ยมันทำได้อยู่นะครับทีนี้เรามาดูที่ตู้ชาร์จนะครับนี่ EV Station ตัว180กิโลวัตต์ตอนนี้เขาถอดพลาสติกออกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ใช้นะยังไม่จ่ายไฟมาเลยนะครับยังไม่มีไฟมาผมคิดว่าไม่น่าเกินปีใหม่นะจะได้มีจุดชาร์จที่เพิ่มขึ้นนะครับเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยรถเยอะๆจะได้มาแวะชาร์จที่นี่ได้นะครับถ้าดูความคืบหน้านะครับที่แตกต่างจากเมื่อ2อาทิตย์ที่เรามาคราวก่อนนะก็มีแค่เขาเอาถุงพลาสติกออกนะครับที่เหลือยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปั๊มนี้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับรถเนี่ยจะมาแวะน้อยนะเพราะว่ามีแค่7-Eleven แล้วก็ Amazon Cafe นะครับคงต้องรอให้สถานีชาร์จเนี่ยเปิดก่อนนะน่าจะมีร้านค้ามาเปิดเพิ่มนะครับใช้เวลาแวะดูสถานีชาร์จแล้วก็แวะซื้อขนมกินกับที่นี่ไปพอสมควรนะครับจากตอนแรก Google เนี่ยบอกว่าจะไปถึงเชียงใหม่ตี 2:30 ตอนนี้บอกว่าไปถึงตี 3 แล้วนะครับน่าจะแวะไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยสำหรับสถานีชาร์จก็ลุ้นๆนะครับขอให้เปิดใช้ได้ทันปีใหม่ก็จะดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยวถัดไปอีก40กิโลเมตรนะครับจะพาไปดูสถานีชาร์จของ Elex by EGAT ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับอยู่ก่อนจะถึงแยกที่เลี้ยวเข้าไปจังหวัดกำแพงเพชรไหนบอกความจริงมาสิทำไมถึงแวะนานเมื่อกี้ส่วนหนึ่งที่แวะนานนะครับก็มัวแต่โพสต์คอนเทนต์อยู่นะครับอัพคอนเทนต์นิดหน่อย นานๆจะได้โพสต์เยอะทีนะครับโพสต์เฉพาะช่วงที่ขับเดินทางแล้วก็รีวิวนะถ้าระหว่างนั้นก็อาจจะเห็นเพจเงียบๆไปบ้างมาถึงที่ปั๊ม PT คลองแม่ลายนะครับปั๊มนี้อยู่ห่างจากปั๊มปตท.โค้งไผ่ประมาณ43กิโลเมตรผมเพิ่งเห็นขึ้นมาในแอปเมื่อวันก่อนนะครับว่าเขาเปิดให้ใช้งานได้แล้วนะเป็นตู้150กิโลวัตต์นะครับนี่ที่จุดนี้นะครับเปิดใหม่ๆเลยนะนี่ข้อดีที่แวะปั๊ม PT เนี่ยก็จะมี Max Mart อยู่ด้วยนะครับมีมินิมาร์ทให้แวะตอนนี้ก็ไม่มีรถมาชาร์จนะครับผมขอจอดถ่ายรูปกับสถานีชาร์จแค่นิดเดียวแล้วก็ออกไปเลยนะระยะทาง342กิโลเมตรนะครับที่ขับมาจากกรุงเทพห่างจากปตท.โค้งไผ่44กิโลเมตรนะครับตอนเราแวะปตท.โค้งไผ่เนี่ย298กิโลเมตรเราวิ่งมา44กิโลเมตรแบตเตอรี่เนี่ยเหลือ 35% ก็ใช้ไฟไปถึง 10% เลยนะครับเนี่ยเริ่มกินไฟเยอะละเพราะมันเป็นการวิ่งขึ้นที่สูงนะครับก็จะใช้พลังงานเพิ่มขึ้นความเร็วที่ใช้เมื่อกี้ก็อยู่ในช่วง100 ถึง 110กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลับมาดูอีกทีนะแล้วก็มาดูที่กราฟการใช้พลังงานเอาสัก50กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับก็เป็นประมาณนี้นะประมาณ18กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรค่าเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 15.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับดูรอบๆปั๊มนะครับตรงนี้ก็เป็นตู้ชาร์จแล้วก็มินิมาร์ทอยู่ตรงนั้นนะครับที่นี่ก็สว่างดีนะครับตามปั๊ม PT เนี่ยไฟเขาจะสว่างดีมากเลยแล้วก็สำหรับห้องน้ำนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้ถ้าอีกหน่อยก็น่าจะเป็นร้านข้าวนะจริงๆตอนนี้ก็เป็นร้านข้าวนะเดี๋ยวผมเดินมาดูตรงนี้ก่อนน่าจะเปิดตอนกลางวันนะครับมีอยู่1ร้านเส้นทางขับขึ้นเชียงใหม่ตอนนี้สถานีชาร์จแรงๆเปิดให้บริการเรื่อยๆเลยนะครับที่แวะอัปเดตให้ดูอยู่บ่อยๆก็ของ EV Station Hub 180กิโลวัตต์ของ PT เองเนี่ย Elex by EGAT ตัว150กิโลวัตต์นอกจากที่กำแพงเพชรที่เปิดให้ใช้บริการแล้วเนี่ยก่อนจะถึงตากก็กำลังจะเปิดนะครับกลายเป็นว่าที่เนี่ยเปิดให้ใช้บริการก่อนที่ตากอีกซึ่งขับผ่านผมก็ไม่เคยสังเกตนะครับที่นี่แค่เห็นมันขึ้นมาในแอปพอดีก่อนวันที่เราจะขับมาเนี่ยวันนี้ก็เลยได้พามาแวะดูนะครับเนี่ยขับไปต่ออีกแค่นิดเดียวนะครับก็จะถึงทางที่เราเลี้ยวเข้าไปจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ
ก่อนจะถึงแยกที่ไปแม่สอดนะครับตรงนี้ก็จะมีปั๊ม PT อีก1ปั๊มที่จะมีจุดชาร์จของ Elex by eGat นะครับแล้วก็เป็นตู้150กิโลวัตต์เลยนะตั้งอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับนี่ก็กำลังจะเปิดให้ใช้งานวันนี้ไม่ได้พาเลี้ยวเข้าไปดูนะครับในคลิป Ion V เนี่ยผมพาเลี้ยวเข้าไปดูที่จุดนี้นะแล้วก็ตอนนี้เราขับมาระยะทาง408กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่แบตเตอรี่ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับวิ่งมาได้408กิโลเมตรระยะทางบนหน้าจอเหลืออีก121กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าคำนวณแบบคร่าวๆเลยนะวิ่งได้อีก70-80กิโลเมตรแน่ๆก็เกือบ500กิโลเมตรตามที่บอกไปนะครับทีนี้พอมันวิ่งขึ้นทางชันเนี่ยแล้วเดี๋ยวถัดจากตากไปมีทั้งขึ้นลงเขาเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็จะยิ่งใช้พลังงานมากขึ้นนะครับวันนี้ก็คงจะไม่ได้ขับแบบลุ้นไปที่ลำปางนะจากระยะทางที่เหลือมันก็น่าลุ้นว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นตอนกลางคืนละเราก็ไม่ต้องลุ้นดีกว่าเดี๋ยวแวะชาร์จดูที่เชลรีชาร์จ180กิโลวัตต์ดูว่าคันนี้จะรับกำลังไฟได้เต็มหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้รู้ด้วยนะครับที่ผมสงสัยก่อนหน้านี้เอาคันอื่นมาแวะชาร์จแล้วมันไม่ได้เกิน150กิโลวัตต์สักทีวันนี้เราเอารถที่เป็น800โวลต์แล้วก็รับกำลังไฟได้สูงสุดถึง280กิโลวัตต์เนี่ยถ้าตู้ไม่ได้มีลิมิตอะไรไว้นะครับมันก็ควรจะชาร์จได้เกิน150กิโลวัตต์นะครับวันนี้สำหรับที่จังหวัดตากตอนนี้ก็มีสถานีชาร์จเยอะเลยนะครับเรียกว่าเป็นหับได้เลยนะเมื่อกี้ก็มีสถานีชาร์จแล้วก็เดี๋ยวเลยไทยวัสดุไปก็มีที่ปั๊ม PT ของ Elex by eGat 125กิโลวัตต์ถัดเข้าไปหน่อยนะครับไปถึงโลตัสก็มี Outer Vim ที่เป็น150กิโลวัตต์ติดกับโลตัสก็มี Big C นะครับก็จะมี EV Station ถัดจาก Big C ไปก็มีปั๊มปตท.ก็มีสถานีชาร์จของ EV Station อีกแล้วก็ก่อนจะออกจากจังหวัดตากนะครับก็จะมีที่ปั๊มเชลที่ผมจะไปชาร์จวันนี้นะครับเชลรีชาร์จ180กิโลวัตต์จากตากไปเถินเนี่ยระยะทางมันประมาณ90กิโลเมตรนะครับที่ขับไปแล้วก็จะมีสถานีชาร์จ Elex 150กิโลวัตต์อีก1จุดที่นั่นก็ตอนนี้มีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนนี้จะมีของ EV Station อันเดียวนะที่เขาไปตั้งไว้ที่พูดถึงเมื่อกี้ส่วนใหญ่จะเป็นสถานีชาร์จที่กำลังไฟแรงๆนะครับ120กิโลวัตต์ขึ้นไปนะด้านซ้ายมือเรานี้นะครับปั๊ม PT มีรถชาร์จอยู่1คันพอดีเลยขับคันนี้นี่ค่อนข้างสบายใจนะครับไม่ค่อยห่วงนี่แบตเหลือ 19% ก็ขับแบบสบายๆนะถ้าเรากลัวแบตหมดเราก็แค่ขับให้ช้าลงคันนี้ก็ประหยัดไฟอยู่นะครับที่ความเร็ว80เนี่ยใช้ไฟแค่11กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็เนื่องจากเป็นรถเทคโนโลยีแบต800โวลต์นะครับเราจะชาร์จที่ EV Station ก็ได้กำลังไฟสูงถึง120กิโลวัตต์นะถ้าชาร์จคันเดียวอาจจะอยู่ประมาณสัก118แถวๆนั้นนะครับก็เกือบเต็มนะครับชาร์จได้กำลังไฟสัก80กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยผมก็ถือว่าชาร์จได้เร็วแล้วนะตอนนี้เราขับเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดตากแล้วนะครับเมื่อกี้ผมมองไปเห็นฝั่งตรงข้ามนะขาที่จะขับขึ้นกรุงเทพเนี่ยในปั๊ม PT เขามีตั้งตู้150กิโลวัตต์แล้วนะครับขากลับเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะเดี๋ยวไว้ขากลับเดี๋ยวผมพาแวะดูนะครับมาถึงปั๊มเชลจังหวัดตากแล้วนะครับระยะทางบนหน้าจออยู่ที่420กิโลเมตรตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับโล่งๆไม่มีใครมาชาร์จเลยนะเวลารีวิวนี่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับรถที่ชาร์จอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะถ่ายรูปสวยนะครับเวลาจอดแล้วก็ถ่ายถ้าช่องชาร์จอยู่ด้านหน้านี่เราจะถ่ายเห็นแต่ด้านหลังนะถ้าถ่ายให้เห็นสถานีชาร์จ
ตรงนี้ถ้าเราไม่อยากให้มีเสียงร้องเตือนนะครับก็กดตรงนี้ปิดลงไปก็จะเขียนว่าเสียงเตือนเรดาร์ถูกปิดนะครับดูระยะทางและการใช้พลังงานบนหน้าจอนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดจากกรุงเทพเนี่ย420กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็55กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยที่ผมกดรีเซ็ตผมพยายามใช้ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับแล้วมันก็มีการขึ้นลงเนินด้วยนะค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเฉลี่ยออกมาที่ 17.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับแถวนครสวรรค์เนี่ยผมพยายามจะลองที่ความเร็ว110นะตอนนั้นสังเกตว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control นิ่งๆเนี่ยบริเวณพื้นราบนะครับถนนที่มันไม่ได้เป็นเนินเนี่ยจะอยู่ประมาณ 17.8 ถึง 18 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมจะลองอีกทีแต่มันเป็นทางเนินมันขึ้นไปถึง19 ถึง 20 เลยก็เลยไม่ได้ลองให้ดูนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองดูอีกทีนะครับแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยมันจะอยู่แถวๆ17 ถึง 18 นะครับถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะแล้วก็มาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 18% ระยะทางที่เหลือบนหน้าจอ112กิโลเมตร NEDC นะครับถ้าคิดเป็นสัก 70% เนี่ยก็น่าจะวิ่งได้สัก 70 ถึง 80 กิโลเมตรนะครับเอารวมกันกับ420กิโลเมตรเมื่อกี้ก็ได้500กิโลเมตรพอดีขับแบบแบตหมดเกลี้ยงนะครับที่เส้นกราฟการใช้พลังงานเนี่ยจะบอกช่วงการขับขี่แบบไดนามิกด้วยนะครับไดนามิกเนี่ยใกล้เคียงกับการขับที่เราขับมาก่อนหน้านี้นะเขาก็ประเมินว่าแบตที่เหลือ 18% เนี่ยจะวิ่งได้อีก84กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้า NEDC บนหน้าจอคนขับเขาบอก112กิโลเมตรโอเคเดี๋ยวไปเริ่มชาร์จกันครับฝาชาร์จคันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับเราแค่กดมุมนี้มันก็จะไปกดปุ่มตรงนั้นให้ฝาเปิดออกมาอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเราต้องดึงจุกยางออกเองตอนนี้กดเริ่มชาร์จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าตู้นะว่ากำลังไฟจะเข้าที่เท่าไหร่นะครับผมจะพยายามลองชาร์จให้ใช้เวลาน้อยนะถ้ากำลังไฟเริ่มลดต่ำผมอาจจะหยุดชาร์จเริ่มต้นก็เข้า178กิโลวัตต์เลยนะครับคราวนี้ได้กำลังไฟเต็มของตู้เลยนะกับรถคันนี้สุดยอดมากเลยครับเราจะต้องวิ่งไปอีกประมาณ270กิโลเมตรนะครับผมคำนวณคร่าวๆเนี่ยอย่างน้อยเราจะต้องชาร์จแบตให้ขึ้นไปถึงสักประมาณ 70-80% นะเอาตีว่าระยะทางที่เราจะวิ่งไปเนี่ยมันกินแบตเพิ่มอีก 1% วิ่งได้สัก4กิโลเมตรก็4 7 28อย่างน้อยต้องมี 70% ซึ่งมันจะใกล้เคียงไปหน่อยนะครับผมอาจจะชาร์จขึ้นไปสัก 75-80% แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้ากำลังไฟเนี่ยมันเริ่มต่ำกว่า130กิโลวัตต์ผมอาจจะหยุดชาร์จก็ได้เพราะเราจะไปชาร์จ Elex ที่เถินอีกทีได้นะครับจะลองใช้สมรรถนะการชาร์จที่สูงเพื่อดูว่าเราจะใช้เวลาชาร์จน้อยที่สุดสักเท่าไหร่ในการเดินทางนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยถ้ามีจุดชาร์จรองรับเราก็จะสามารถชาร์จโดยการใช้เวลาน้อยนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ได้รีบเนี่ยเราชาร์จที่นี่ให้มันได้ 80-90% กับรถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะครับดูที่หน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับกระแสไฟเข้าที่252แอมป์แรงดันไฟเนี่ยเข้าที่700โวลต์นะครับออกมาเมื่อกี้บนหน้าตู้ก็ประมาณเกือบ180กิโลวัตต์นี่เพิ่งชาร์จไปแป๊บเดียวขึ้นมาจะ 30% แล้วนะครับไม่แน่ใจจะมีเวลาพอที่จะถ่ายรอบคันให้ดูหรือเปล่านะชาร์จมา9นาทีนะครับจากแบตเตอรี่18ขึ้นมาที่ 51% ก็แป๊บเดียวเองนะครับกำลังไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น179กิโลวัตต์แล้วให้ดูอุณหภูมิสายชาร์จนะครับจะเห็นว่าอยู่ประมาณ20ปลายๆถึง30องศาต้นๆตอนนี้ที่เราชาร์จอยู่เนี่ยรถคันนี้เป็น800โวลต์พอเป็น800โวลต์เนี่ยก็จะใช้กระแสไฟน้อยลงนะครับตอนนี้เราชาร์จกำลังไฟอยู่ประมาณ170กิโลวัตต์เนี่ยใช้กระแสไฟอยู่ประมาณ250แอมป์แต่ถ้าเป็นรถ400โวลต์เนี่ยแล้วเราต้องการกำลังไฟที่เท่าๆกันนะครับประมาณ160กิโลวัตต์เนี่ยต้องใช้กระแสไฟอยู่ที่400แอมป์ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างที่สายไฟได้เลยนะครับระหว่างที่เราชาร์จ160กิโลวัตต์รถ800โวลต์กับรถ400โวลต์เนี่ย400โวลต์เขาจะต้องจ่ายกระแสไฟสูงถึง400แอมป์ทำให้สายไฟเนี่ยอุณหภูมิมันจะร้อนกว่า
ก็จะทำให้เห็นภาพนะครับว่าในระบบของรถเองเนี่ยเวลาที่เขาจ่ายกำลังไฟให้ระบบต่างๆเนี่ยพอเป็น800โวลต์มันก็ช่วยลดความร้อนในระบบลงได้นะครับมาที่ด้านท้ายนะครับอุณหภูมิที่สูงหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟท้ายนะก็อยู่20กว่าองศาไม่ถึง30นะครับที่ตำแหน่งตรงนั้นน่ะถ้าเป็นในที่ประเทศจีนเขาก็จะมีกล้องนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้มีอะไรนะอุณหภูมิก็อยู่แค่20กว่าองศาแล้วก็ตรงนี้ด้านท้ายที่มีกล้องเนี่ยอุณหภูมิจะประมาณ35องศานะครับแล้วก็เราลองดูมุมจากทางด้านท้ายรถนะครับที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับพวกระบบระบายความร้อนต่างๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเริ่มต่ำกว่า177กิโลวัตต์เมื่อแบตเตอรี่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะตอนที่ผมเอาไปชาร์จกับตู้360กิโลวัตต์มันจะเริ่มดรอปต่ำลงเนี่ยก็ตอนที่ประมาณ 64-65% นะครับที่ดรอปลงจาก200กว่ากิโลวัตต์นะซึ่งตอนนี้มันยังไม่ต่ำกว่า178เลยนะใช้เวลาชาร์จมาแค่13นาทีนะครับจาก18-65%กำลังไฟเนี่ยลดจาก178เหลือประมาณ144กิโลวัตต์ตอน 69% นะครับ144กิโลวัตต์เนี่ยผมยังถือว่าแรงมากอยู่นะยังไม่จำเป็นต้องไปชาร์จที่ Elex นะครับใช้เวลาชาร์จมาแค่15นาทีเองเราต้องการถึงสัก 80% นะครับผมชาร์จดูสัก 80% นะว่าเราจะใช้เวลาสักกี่นาทีช่วงประมาณ 73-74% นะครับกำลังไฟเนี่ยดรอปลงมาเหลือ113กิโลวัตต์ละต่ำกว่าที่คิดไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไร114กิโลวัตต์เนี่ยมันก็ยังแรงมากแล้วนะครับผมแค่อยากจะทำเวลาชาร์จให้น้อยที่สุดเดี๋ยวดูนะผมว่าไม่น่าจะถึง20นาทีนะครับพอแบตเตอรี่ 80% เนี่ยกำลังไฟลดเหลือ94กิโลวัตต์นะครับผมก็จะหยุดชาร์จที่20นาทีนี้นะครับหลังจากที่เราชาร์จเสร็จนะครับจะได้ยินเสียงระบายความร้อนเมื่อกี้ที่เราชาร์จแรงๆนะอันนี้ผมลองถ่ายให้ดูนะครับเผื่อใครอาจจะสงสัยนะทำไมเราชาร์จแบตเสร็จไปแล้วตอนนี้ได้ยินเสียงด้านหน้าเนี่ยระบายความร้อนก็เมื่อกี้เราชาร์จไฟแบบแรงเต็มที่นะครับระยะทางบนหน้าจอที่โชว์มาเนี่ย493กิโลเมตรนะครับถ้าเราคิดเอาสัก 70% นะของตัวเลข493เนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ340กิโลเมตรซึ่งเราจะขับไปอีก267กิโลเมตรนะครับคิดว่าถ้าไม่ได้ขับเกิน120เนี่ยผมว่าไปถึงอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับนี่ใช้เวลาชาร์จเร็วมากจนผมยังไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเลยนะเมื่อกี้ถ่ายให้ดูรอบๆคันนะครับรีบถ่ายแล้วก็รีบมาดูที่หน้าตู้ชาร์จนะถือว่าชาร์จได้ดีมากๆเลยนะครับรับกำลังไฟ179กิโลวัตต์เมื่อกี้ก็น่าจะได้เห็นในวิดีโอที่ถ่ายให้ดูช่วงที่มันดรอปกำลังไฟลงนะครับแล้วก็จะไปต่ำกว่า100กิโลวัตต์เนี่ยก็ตอนที่79-80% นะครับพอชาร์จที่จังหวัดตากเสร็จนะครับหลังจากเนี่ยความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในช่วง100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับเราก็จะได้เห็นการใช้งานเนี่ยที่หลายๆคนบอกว่าอยากให้ใช้ความเร็วสัก110-120ใกล้เคียงกับเวลาขับต่างจังหวัดนะครับนี่ก็จัดให้เลยนะดูจากตัวเลขนะครับที่เราจะวิ่งไปอีก267กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่จะเหลือ217กิโลเมตรเนี่ยผมว่าเขาเอาลบกันตรงๆเลยนะซึ่งมันเป็นตัวเลขแบบ NEDC ก็ต้องคำนวณเผื่ออีกทีนะครับถ้าดูแผนที่ตัวนี้แต่ถ้าพอเราใช้งานไปสักพักเรารู้แล้วว่ารถของเราเนี่ยที่ความเร็วต่างๆมันจะวิ่งได้สักกี่กิโลเมตรอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญมากแล้วนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าที่ความเร็วสัก110เนี่ยถึง110-120อาจจะ 1% เนี่ยรถวิ่งได้สัก4กิโลเมตร 4-5 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับเหมือนอย่างที่เมื่อกี้ผมคำนวณเผื่อก็เผื่อเลยว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้แค่สัก4กิโลเมตรซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ที่เราขับแบบ110มันก็วิ่งได้ถึง5กิโลเมตรต่อ 1% นะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูที่กล้องรอบคันนะครับเวลาที่เราขับอยู่ที่ความเร็วสูงกดตรงรูปตัว P ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปกล้องคันนี้เขาให้เราดูกล้องระหว่างที่เราขับความเร็วสูงได้ด้วยนะครับกดดูเป็นแบบ 3D นี่เห็นรูปรถเรารอบคันนะครับเห็นไปถึงด้านหน้าหรือว่าหมุนรถเหมือนเราดูอยู่ข้างนอกเลยนะครับมุมมองจากภายนอกเห็นไปถึงข้างหลังเลยก็อันนี้ก็ดีนะครับของ ION เนี่ยเขาให้ดูกล้องที่ความเร็วสูงได้นะครับใน ION V ก็ดูแบบนี้ได้ใน Hypertech เนี่ยก็ดูได้เหมือนกันเลยนะครับถ้ากดเป็นมุมกว้างก็จะเลือกดูแต่ละมุมนะครับอันนี้ดูที่มุมกว้างด้านหน้าหรือดูด้านหลังกล้องชัดดีนะครับถึงแม้ตรงนี้ก็จะพื้นที่ก็มืดแล้วก็มีไฟถนนบ้างนะครับเดี๋ยวรอจุดมืดๆกว่านี้นะดูล้อหน้าเห็นมุมของล้อหน้านะครับแล้วก็ล้อหลังข้างหน้าเนี่ยถนนจะมืดหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ที่ด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าไฟหน้าเราสว่างเลยนะดูแล้วสว่างกว่าที่เห็นผ่านฟิล์มจากในรถอีกนะครับแล้วก็ดูด้านหลังดูดีกว่านะครับคือด้านหน้ารู้สึกว่าจะเริ่มอาจจะมีฝุ่นมาเกาะนะครับแล้วก็มันสะท้อนกับแสงไฟ Noise ก็ถือว่ามีในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ชัดขึ้นมาให้เห็นเยอะมากนะครับต้องแบบมืดๆจริงๆอาจจะเห็น Noise ขึ้นมาชัดหน่อยดูเป็นมุมมอง3มิตินี่อันนี้จะเห็น Noise รอบๆคันนะครับตัวกล้องเนี่ยที่ให้มาก็จะเป็นเอาไว้ดูรอบคันอย่างเดียวนะครับเขายังไม่สามารถที่จะบันทึกเป็น DVR ได้นะก็ต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้มันสามารถบันทึกไปด้วยได้หรือเปล่านะครับนี่ถ้าเราไม่กดออกนะเขาก็ยังโชว์กล้องให้เราดูไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับมาดูที่แสงสว่างของจอนะครับเวลาที่เราขับถนนมืดๆอย่างเช่นตอนนี้นะครับแสงสว่างหน้าจอเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันสว่างเกินไปนะหน้าจอเขาทำมาดีนะครับตัวพาเนลเนี่ยนี่ขนาดว่าผมยังเอาแสงลงไม่สุดนะคือถ้าเรายังรู้สึกว่าแสงมันสว่างเกินไปเนี่ยเราเอาลงให้สุดนี่แทบจะมืดเลยนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าจอคนขับนะครับตอนนี้ยังเอาลงไม่สุดนี่เอาลงให้สุดไปเลยนะครับที่เราจะเห็นชัดก็คือพวกตัวเลขข้อมูลต่างๆที่สำคัญที่ต้องดูนะครับก็จะเห็นตัวเลขได้เด่นชัดเลยนะครับแต่ว่าตัวแบ็กกราวด์ด้านหลังเนี่ยเขาก็เกือบจะมืดสนิทนะครับเป็นสีเทาอยู่หน่อยๆตรงหน้าจอกลางเองเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ปิดไปเลยก็ทำได้นะครับถ้าแบบไม่อยากจะให้มีแสงตรงนี้ขึ้นมาแยงตานะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยด้านบนเนี่ยจะไม่มีพวกแอมเบียนไลท์นะครับเลยไม่มีแสงเนี่ยมารบกวนสายตานะแอมเบียนไลท์ก็จะมีอยู่เฉพาะด้านข้างประตูนะครับอาจจะมีแลบๆตรงเนี้ยเข้าสายตาเรามาบ้างนะถ้าไม่ชอบก็ปิดได้นะครับสำหรับแอมเบียนไลท์ทีนี้มาตรงหน้าจอหลักนะครับเวลาเราจะปิดหน้าจอก็กดตรงนี้มืดไปแล้วครับเหลือแค่ข้อมูลด้านหน้าเนี่ยให้เราดูหลักๆก็พอแล้วอันนี้ขับกลางคืนสบายนะครับแล้วก็ไฟหน้าคันนี้ก็สว่างดีนะนี่ติดฟิล์มเข้มมาขนาดเนี้ยเมื่อกี้ช่วงที่ขับถนนมืดๆก็เห็นเส้นทางได้ดีเลยนะครับถึงแม้ฟิล์มจะเข้มมากก็ยังมองเห็นทัศนวิสัยอยู่ในระดับที่โอเคนะผมว่าแสงที่เราเห็นผ่านฟิล์มเนี่ยลดความสว่างจากแสงไฟหน้าจริงๆลงไปสักประมาณ 50% แล้วด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่ต้องการจะเปิดจอกลับขึ้นมาก็เพียงแค่แตะเข้าไปที่หน้าจอก็เปิดเข้ามาให้ใช้งานได้แล้วนะครับเนื่องจากฟิล์มของคันนี้มันเข้มมากนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้เห็นแสงสว่างของไฟหน้าคันนี้ก็เลยต้องเอากล้องมาติดไว้ที่ด้านหน้านะครับขาจับตัวเนี้ยก็จะมี2จุดนะหวังว่ามันจะไม่ปลิวระหว่างที่เราขับนะครับอันเนี้ยผมจอดอยู่ในปั๊มแล้วมันมีช่วงที่เป็นถนนเข้าไปลึกๆเนี่ยมืดๆพอดีนี่ผมถ่ายให้เห็นจาก iPhone นะครับว่าไฟหน้าเขาสว่างดีมากเลยนะแล้วเดี๋ยวเราดูเวลาที่ขับบนถนนจริงนะครับว่าแสงสว่างที่ส่องไปบริเวณถนนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะนี่นะครับให้เห็นแบบกว้างๆเลยนะเนี่ยแสงออกไปด้านข้างสว่างดีนะครับคันนี้
ที่ผมบอกตอนที่ขับอยู่ในรถเนี่ยว่าขนาดว่ามองผ่านฟิล์มเนี่ยยังสว่างดีเลยดูอย่างนี้นะครับแล้วก็มองผ่านฟิล์มลดลงไปประมาณ 50% ได้เลยนะผมว่าดูเทียบกันนะครับอันเนี้ยฟิล์มรอบคันเขาติดมาเบอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับก็เลยใช้กระจกด้านข้างเนี่ยเทียบให้ดูมาดูแสงสว่างไฟหน้านะครับวันนี้มุมจะดูแปลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นมุมกว้างแล้วเราติดกล้องไว้ที่ด้านหน้าสุดของรถเลยนะครับเวลาที่เรามองจากในห้องโดยสารเนี่ยมันจะไม่เห็นส่วนใกล้ๆรถนะครับส่วนที่มันเป็นเงาๆเนี่ยอันนี้เนื่องจากกล้องมันเป็นมุมกว้างนะครับจะเห็นว่าแสงสว่างของไฟหน้าเนี่ยสว่างได้ครอบคลุมเลยนะครับทั้งด้านข้างทางที่แสงส่องออกไปนะครับซ้ายขวาแล้วก็ไฟที่ส่องไปด้านหน้าเนี่ยก็ชัดเจนดีเลยนะเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีไฟสูงอัตโนมัติเปิดทำงานขึ้นมาด้วยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูอีกสักหน่อยนะเพราะว่าคันนี้เขาติดฟิล์มเข้มนะไม่แน่ใจว่าฟิล์มที่เข้มเนี่ยแล้วติดบริเวณกล้องที่เขาเอาไว้ทำงานกับระบบไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยมันจะทำให้การทำงานเปิดปิดมันดีเลย์หรือเปล่านะครับแต่ตอนเนี้ยเขาเห็นว่าด้านหน้าเรามีรถอยู่ไกลๆเขาก็ยังไม่เปิดไฟสูงขึ้นมานะเนี่ยช่วงถนนตรงนี้นี่มืดดีนะครับแล้วก็คันหน้าลงเนินแบบพอดีนี่เปิดไฟสูงขึ้นมานะครับไฟสูงก็ส่องสว่างชัดเจนดีเลยนะแล้วก็พอเราขึ้นเนินมาแล้วรถเขาเห็นตอนนี้พอเห็นไฟท้ายของรถคันด้านหน้าก็ปิดไฟสูงลงแล้วนะครับก็ถือว่าการทำงานของไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยทำงานได้ดีอยู่นะครับไฟหน้าของคันนี้เราสามารถปรับระดับได้บนหน้าจอด้วยนะครับผมปรับให้มันก้มต่ำลงมานะเนื่องจากมันเป็นกล้องมุมกว้างนะครับเวลาปรับก้มต่ำเนี่ยในกล้องอาจจะเห็นว่ามันยังเหมือนไกลอยู่นะก็อันนี้ทำให้เห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับเรื่องการปรับก้มเงยให้ดูเราดูได้ตามันเห็นชัดไหมเวลาปรับก้มเงยเวลาปรับก้มเงยถ้าเราดูอยู่ในรถเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเวลาเราปรับก้มมันก็จะใกล้ตัวรถลงมานะครับทุกทีถ้าเราใช้มุมแบบมุมเหมือนตามองปกติเนี่ยจะเห็นได้นะแต่พอมันเป็นมุมกว้างเมื่อกี้ผมกดให้มันเข้ามาใกล้ตัวรถในกล้องมันยังดูเหมือนไกลอยู่เลยแล้วก็ถ้าเกิดเดี๋ยวนะข้างหน้ารถบรรทุกเขาไม่มีไฟท้ายนะครับทำให้ไฟสูงอัตโนมัติเราไม่ดับลงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดไฟท้ายนะช่วงทางโค้งนะครับแล้วก็ถนนมืดๆอันนี้เวลาที่ยังมีรถสวนมาอยู่เขาก็ไม่เปิดไฟสูงขึ้นมานะครับบริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถนนมืดนะครับถ้าไม่มีรถสวนมานี่ก็มืดสนิทเลยนะถ่ายให้ดูกันอีกทีนะครับไหนๆก็ติดกล้องไว้ด้านนอกแล้วนี่ไฟสูงเปิดขึ้นมานะครับพอรถสวนมาทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ปิดลงทันทีเลยนะถ่ายให้ดูนานสักหน่อยนะครับเผื่อใครที่ต้องการเอาไว้ใช้ขับตอนกลางคืนเนี่ยจะได้พอเห็นภาพของไฟหน้าคันนี้นะครับว่าสว่างดีสักขนาดไหนจุดนี้นะครับมืดๆแล้วก็เปิดไฟสูงยาวๆเลยนะอันนี้ระบบไฟสูงอัจฉริยะนะครับที่เขาเปิดขึ้นมาให้เองไฟก็ไม่ได้มี Adaptive หรือว่า Matrix LED อะไรนะครับก็เป็นไฟสูงขึ้นมาตามปกติไม่ได้มี Adaptive แบบเวลาที่เราหักพวงมาลัยซ้ายขวาแล้วไฟหน้าจะหันตามนะครับแต่ไฟที่ให้มาเนี่ยสว่างดีมากเลยนะครับเวลาขับเส้นทางมืดๆตัวโคมไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับเวลาที่เรากดล็อกรถปลดล็อกเนี่ยเขาก็จะมี Animation ให้ดูด้วยนะครับก็ถือว่าดูล้ำดีนะครับเดี๋ยวไว้ผมถ่ายให้ดูอีกทีนะเวลาที่เรากดล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถถ่ายให้ดูไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บกล้องกันนะยังติดอยู่ดีนะครับไม่ได้หลุดไปนี่แค่จอดตรงเนี้ยไฟหน้าตรงที่ถนนสว่างเรายังเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไฟเขาสว่างดีมากนะในโคมหน้านะครับเวลาที่เราล็อกรถเนี่ยมันจะเป็นไฟวิ่งอยู่ตรงนี้นะลองใช้ Adaptive Cruise Control และ Lane Centering ช่วงถนนมืดๆกลางคืนนะครับเราจะลองใช้ที่ความเร็วสักประมาณ
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลยนะ ข้างหน้าจะเริ่มมีโค้งแล้วนะครับ กดที่ก้านเกียร์ลงไป2ทีนะครับตอนนี้เซตความเร็วไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองเข้าโค้งที่ความเร็ว100เนี่ยเข้าโค้งได้เนียนดีนะครับแล้วก็เราจะลองไปวิ่งที่เลนขวานะครับเผื่อว่ามีที่เป็นจุดกลับรถจะได้ลองให้ดูได้นะครับว่ารถเขาจะสามารถวิ่งผ่านไปได้แบบเนียนๆหรือเปล่านะถ้าเราต้องการใช้ Adaptive Cruise Control อย่างเดียวเนี่ยก็กดก้านเกียร์แค่ทีเดียวนะครับอันนี้เราใช้ Lane Centering ด้วยก็เลยกด2ทีเข้าโค้งข้างๆกับรถบรรทุกเลยนะครับก็ผ่านได้อย่างเนียนๆนะแต่ว่าจะเสียวนิดนึงเพราะว่ารถเนี่ยเขารักษาให้ตัวรถอยู่กลางเลนนะครับแล้วรถบรรทุกเขาขับเข้ามาใกล้ๆทางฝั่งเลนเราแต่ว่ายังไม่ได้เกินเส้นของเขานะมันรู้สึกว่าเฮ้ยรถเข้าไปใกล้กับรถบรรทุกไปหน่อยนะครับเขาไม่ได้มีระบบที่ช่วยเบี่ยงหลบรถที่มาใกล้ๆเรานะบางรุ่นก็จะมีการเบี่ยงหลบให้ด้วยก็จะคล้ายกับเวลาที่เราขับเองนะครับทีนี้ผมเพิ่มความเร็วขึ้นมาที่110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบริเวณตรงเนี้ยมืดมากแล้วก็เส้นเลนทางด้านขวาตายังแทบจะมองไม่เห็นนะครับมันเป็นเส้นสีเหลืองอ่อนๆตัวรถเขาก็ยกเลิกระบบเลนเซนเตอร์ลิงออกไปพอเห็นเส้นเนี่ยก็จะกลับมาทำงานนะครับเราต้องคอยสังเกตรูปพวงมาลัยด้านหน้าด้วยนะบางทีเขายกเลิกไปเดี๋ยวนึกว่ายังทำงานอยู่นะครับแต่อย่างน้อยก็จะมีเสียงเตือนนะครับที่ได้ยินอยู่เรื่อยๆเนี่ยด้านหน้าเป็นเข้าโค้งนะครับเส้นเลนมันไม่ชัดเนี่ยเขายกเลิกเลนเซนเตอร์ลิงออกไปกลับมาทำงานนะครับพอเขาเห็นเส้นเข้าโค้งที่ความเร็ว110นะครับก็เข้าโค้งได้สมูทอยู่นะครับ110นะบางจังหวะเนี่ยที่เห็นรถบรรทุกแบบเนี้ยก็มีอาการชะลอด้วยเหมือนกันนะครับเราจะได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับเวลาที่ระบบทำงานแล้วก็ยกเลิกของตัว Lane Centering เนี่ยแต่ถ้าเราใช้ Adaptive Cruise Control อย่างเดียวจะไม่มีเสียงตัวเมื่อกี้มาให้ได้ยินนะครับด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีจุดกลับรถนะมีป้ายบอกเราละเดี๋ยวจะได้ลองดูนะครับตรงนี้ผ่านจุดกลับรถนะมีลูกศรที่พื้นนิดนึงตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับจะมีจุดก่อนหน้านี้นะครับที่ลูกศรเขาจะใหญ่หน่อยแล้วก็จะมีชี้ออกไปทางด้านขวาเนี่ยตัวรถเขาเบี่ยงออกไปด้านขวาให้นิดนึงนะครับหลายจุดเหมือนกันนะเพราะเขานึกว่ามันเป็นเส้นเลนนะครับพอตัวกล้องเนี่ยจับไปเห็นลูกศรที่พื้นก็ต้องคอยระวังเวลาที่เราขับผ่านพวกจุดกลับรถนะครับพวงมาลัยอาจจะหักออกไปทางขวานิดนึงก่อนหน้านี้เราได้ลอง Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering ที่ความเร็ว100แล้วก็110ไปแล้วนะครับทีนี้มาลองที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันบ้างนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ถนนมืดๆแล้วก็มีทางโค้งให้ได้ลองกันนะครับเซตความเร็วเป็น120โอเค120นี่เวลาช่วงที่มืดๆนี้ก็รู้สึกว่ามันเร็วพอสมควรนะครับช่วงนี้ไม่มีรถตามมาด้านหลังนะครับเราก็ลองในเลนขวากันก่อนนะช่วงดึกๆกลัวว่าเลนซ้ายจะมีหลุมนะครับนี่เข้าโค้งที่ความเร็ว120โดยการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับไปได้เนียนอยู่นะอันนี้ผมประคองพวงมาลัยไว้นะครับสังเกตที่บนหน้าจอนะถ้าผมหักพวงมาลัยช่วยเนี่ยเส้นสีฟ้ามันจะหายออกไปนะครับเป็นการยกเลิกอีกหนึ่งโค้งนะครับโอ้อันนี้ มีการหลุดนะครับเนี่ยผมเลยต้องประคองไว้ใกล้ๆนะเวลาที่เราหักโค้งเองเนี่ยอันนี้มันเป็นโค้งแบบยาวๆนะครับแล้วโค้งมันไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ขอลองอีกโค้งหนึ่งถ้าโค้งแบบน้อยๆแบบนี้นะครับโอ้ยต้องระวังนะที่ความเร็ว120ตอนกลางคืนเนี่ยจริงๆแล้วตอนที่เราเซต Adaptive
ครูซคอนโทรลขึ้นมาที่ความเร็ว120เนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วแล้วเพราะมันกลางคืนนะครับเมื่อกี้มันก็มีทั้งจุดที่รถอาจจะมองไม่เห็นเส้นด้วยนะตัวฟิล์มด้วยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะมันก็อาจจะมีส่วนบ้างนะครับที่ทำให้กล้องของเขาเนี่ยจับเส้นได้ไม่ชัดเจนดีมากนะครับแต่ที่ความเร็ว100กับ110เนี่ยโอเคอยู่นะพอ120นี่ต้องระวังนะครับตรงจุดไฟแดงนะครับเราจะลองเล็งออกตัวจากความเร็ว10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดึงดีอยู่นะครับ โอ้โหแรงมากเลยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะตอนแรกนึกว่าจะติดไฟแดงพอเรากำลังจะหยุดแล้วก็ไฟเขียวพอดีนะครับไม่ได้เริ่มจากการบอกคนข้างๆด้วยนะคะว่า บอกไม่ทันแล้วนะครับเมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงอุทานเข้ามาเล็กน้อย แรงดีมากนะครับก่อนหน้านี้ที่เราได้ลองออกจากไฟแดงในโหมดคอมฟอร์ตหรือโหมดสบายเนี่ยก็รู้สึกว่ารถไม่ได้มีอาการอื่นเลยนะถึงแม้คันจะหนัก 2.2 ตันแล้ววันนี้บรรทุกน้ำหนักมาอีกรวมๆแล้วอ่ะไม่ต่ำกว่า300 กิโลกรัมนะครับรวมคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแล้วก็ถุงปูนสัมภาระอีกนะครับมาดูโหมดการขับขี่นะครับคันนี้จะมีทั้งหมด4โหมดนะมีสบายสปอร์ตคาแรคเตอร์แล้วก็ประหยัดเราเริ่มที่สบายกันก่อนนะครับลองจากความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เหยียบคันเร่งออกไปโอ้โหแค่โหมดสบายเราเหยียบคันเร่งออกไปนี่มันก็ถือว่าดึงในระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ได้รู้สึกอื่นเลยนะมาลองในโหมดสปอร์ตนะครับความเร็ว80กดคันเร่งลงไปโอ้โหหลังนี่กระแทกเบาะลงไปเลยนะครับถือว่าแรงดีนะครับนี่ขนาดไม่ใช่2มอเตอร์นะน้ำหนัก 2.2 ตันรวมกับน้ำหนักบรรทุกมาอีกนะครับแล้วก็สังเกตที่ด้านล่างของโหมดสบายกับสปอร์ตเนี่ยจะมีเขียนว่านำพลังงานเคลื่อนตัวกลับมาใช้อันนี้คือเปิดและปิดรีเจนนะครับเซตได้แค่ว่าเปิดหรือปิดนะไม่สามารถเซตระดับการรีเจนได้เมื่อกี้ผมลองดูแล้วนะครับทั้งสบายแล้วก็สปอร์ตเนี่ยความรู้สึกเวลาที่เปิดรีเจนเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะเวลาที่เราเปิดให้รีเจนเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งมอเตอร์เนี่ยจะปั่นไฟกลับเข้าที่แบตนะครับแล้วถ้าเรากดปิดเร่งความเร็วมอเตอร์จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วจ่ายไฟออกมาแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยแอนิเมชันก็จะไม่มีให้เราเห็นนะครับว่ามีการรีเจนนิ่งสนิทเลยหน้าจอข้างบนเนี่ยก็จะไม่ได้มีแถบรีเจนสีเขียวแต่ถ้าเราแตะลงไปที่เบรกนะครับจะมีการรีเจนเกิดขึ้นนะครับถึงแม้เราจะปิดการรีเจนไว้ถัดมาที่โหมด Character นะครับก็จะเหมือนกับโหมด Individual ในรถยี่ห้ออื่นๆนะครับเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้เองเลยนะแรงบังคับเลี้ยวก็คือตัวพวงมาลัยนะครับความหนืดพวงมาลัยตั้งแต่เบาไปจนถึงแบบสปอร์ตนะครับใน Ion กับ Hypertech เนี่ยเขาแปลสปอร์ตว่าออกกำลังกายนะถัดมาที่การตอบสนองของคันเร่งก็คล้ายๆกับที่เราเลือกโหมดประหยัดโหมดสบายหรือว่าโหมดสปอร์ตนะครับถ้าเราเลือกมาขวาสุดเนี่ยก็จะเหมือนว่าขับอยู่ในโหมดสปอร์ตเลยนะตอนนี้แล้วก็ถ้าดึงกลับเข้าไปซ้ายสุดเวลาที่แตะลงไปที่คันเร่งเนี่ยก็จะออกตัวแบบนุ่มนวลหน่อยนะครับเหมือนโหมดอีโคตั้งการตอบสนองของแป้นเบรกได้ด้วยนะครับที่เวลาเราแตะลงไปที่เบรกเนี่ยจะให้มันเบรกแบบสมูทหรือว่าเป็นแบบว่องไวขวาสุดเนี่ยเวลาเราแตะเบรกนะมันก็จะเบรกค่อนข้างเร็วนะคล้ายๆว่าแตะเบรกลงไปก็เบรกจึกประมาณนี้นะครับเราลองเซตไว้เป็นว่องไวนะครับแล้วก็แตะที่เบรกเนี่ยมันจะเบรกลงได้เร็วนะครับแล้วก็ผมลองเซตเป็นแบบอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็ลองแตะเบรกดูนี่มันจะสมูทกว่านะครับแล้วก็มีเปิดปิด ESP อันสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นการเซตการรีเจนนะคันนี้สามารถเซตได้ละเอียดเลยนะครับจะเป็นแถบให้เซตนะเราก็ลูดเซตได้เลยนะครับตรงนี้ก็แทบจะปิดการรีเจนนะครับลูดไปทางสุดก็เขียนว่าปิดยกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะไหลไปแล้วก็ไม่มีการรีเจนเกิดขึ้นถ้าเราลูดมานิดนึงแอนิเมชันก็จะให้เห็นเลยนะครับว่ามีการรีเจนเกิดขึ้นลูดมาขวาสุดแล้วก็ลองยกเท้าออกจากคันเร่งที่ความเร็ว100
จะรู้สึกถึงอาการหน่วงขึ้นมาชัดเจนกว่าในโหมดสบายแล้วก็ในโหมดสปอร์ตที่เขาเซตมาให้นะครับทีนี้มาที่โหมดด้านขวาสุดอันนี้เป็นประหยัดนะครับแต่เขาก็จะมีเขียนภาษาไทยไว้ด้านบนนะครับเพราะว่าคันเหยียบเดียวผมว่าจริงๆก็คือตัว iPedal นะครับก็คือคล้ายๆกับ One Pedal Drive ในยี่ห้ออื่นแต่ว่าของคันนี้เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งจนสุดแล้วนะครับรถจะค่อยๆชะลอความเร็วลงไปจนเหลือความเร็วประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ยังไหลต่อไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ลดความเร็วลงไปเหลือศูนย์นะอันนี้เราลองดูบริเวณนี้นะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งก็จะมีการรีเจนแล้วก็ชะลอความเร็วลงความรู้สึกเนี่ยผมว่าตอนที่อยู่ความเร็วสูงๆนะมันจะไม่ได้ชะลอลงหนักมากนะครับจะไม่เหมือนกับพวก One Pedal Drive ส่วนพอความเร็วเริ่มต่ำลงมาเหลือสักประมาณ80เนี่ย70จะรู้สึกว่าอาการของการรีเจนหน่วงความเร็วเนี่ยเริ่มหนักขึ้นแล้วเริ่มชะลอความเร็วลงไวกว่าเดิมจากความเร็วประมาณ100กว่านะครับคร่าวๆของโหมดการขับขี่ก็ประมาณนี้เลยนะเวลาที่เราขับเส้นทางข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นขึ้นลงเขานะครับใช้โหมดประหยัดนี่ก็เหมาะนะเวลาที่เราลงเขาเราก็ยกเท้าออกจากคันเร่งระบบรีเจนเนี่ยก็ช่วยชะลอความเร็วให้เรานะครับถ้ามันไม่ได้ชันมากๆนี่ก็แทบจะไม่ต้องแตะเบรกเลยนะครับในรถไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้มอเตอร์รีเจนเข้ามาช่วยชะลอความเร็วนะครับเวลาที่เราเหยียบลงไปที่เบรกเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยเขาจะเอามอเตอร์นะครับมาช่วยชะลอความเร็วแต่ถ้าเราเหยียบเบรกแบบกระทันหันหรือตัวรถเนี่ยรู้สึกว่ามอเตอร์รีเจนมันไม่สามารถชะลอความเร็วไว้ได้พอเขาถึงจะไปใช้ตัวจานเบรกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปทดลองดูตอนที่ขับขึ้นลงดอยอ่างขางกันนะแวะชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,620 กิโลกรัมเลยนะ 2.6 ตันเลยนะแต่ว่าการใช้พลังงานที่ความเร็วต่ำๆอย่างเช่น80นี่ทำได้ดีนะครับ11กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ที่ความเร็ว100ก็อยู่ประมาณ 15-16 กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งมีหลายคนถามมานะครับถ้าเอาไปเทียบกับ G6 ตัว G6 เนี่ยเอาแค่น้ำหนักรถเปล่าเนี่ยก็เบากว่า Hardtech ST อยู่200กิโลกรัมแล้วนะครับตัว Long Range เนี่ยน้ำหนัก G6 Long Range นะครับน้ำหนักตัวรถเปล่า 2,000 ตัน2,000 กิโลกับอีกประมาณ20กิโลกรัมนะครับ 2,020 กิโลกรัมส่วน Hardtech ST รุ่นพรีเมียมเนี่ยน้ำหนักตัวรถเปล่า 2,220 กิโลกรัมแล้วก็ในรุ่น Luxury ที่เป็นปีกนกเนี่ยหนักกว่าอีก30กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 2,250 กิโลกรัมสำหรับตัวรถเปล่าตอนนี้ขับอยู่บนทางหลวงดอยขุนตาลนะครับได้ลองขับขึ้นเนินแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยช่วงล่างถือว่าทำได้ดีนะเนี่ยผมขับความเร็วประมาณ110นะครับเข้าโค้งต่างๆเนี่ยอาการโยนนี่ถือว่าน้อยอยู่นะแล้วก็น้ำหนักตัวรถที่เราได้ชั่งน้ำหนักไปเมื่อกี้นะครับ 2.6 ตันกับการขับเข้าโค้งแล้วก็ความนุ่มนวลที่รถคันนี้ให้มาเนี่ยพอขับเข้าโค้งดอยขุนตาลเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับเนี่ยเข้าโค้งคือพอเราไม่ได้มองที่ความเร็วตรงนี้นะครับเราโฟกัสกับการขับรถไปข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้ก็มาดูให้ความเร็วเกือบ120แล้วเรายังรู้สึกมั่นใจอยู่นะครับตอนแรกเลยเนี่ยที่ผมวันนี้บรรทุกน้ำหนักเพิ่ม200กิโลกรัมก็มีไปขับถนนพระราม3ดูนิดนึงนะเวลาที่ลงจุดที่มันเป็นคลื่นแล้วก็ลึกๆหน่อยนะครับรู้สึกว่าท้ายเนี่ยมันจะยุบลงไปเยอะสักหน่อยผมก็เลยคิดอยู่นะมันจะย้วยหรือเปล่านะเวลาที่เรามาเข้าโค้งเนี่ยแต่พอได้ลองเข้าโค้งแบบดอยขุนตาลนี่ดูนะครับทำได้ดีเลยนะ
นี่ถ้าไม่มองความเร็วนะผมว่ามีขับ110 120เข้าโค้งสบายๆนะครับยังไม่ได้รู้สึกว่าหวาดเสียวหรือเหมือนว่าจะคุมรถไม่อยู่นะโหมดที่ผมขับอยู่ตอนนี้เป็นโหมดสบายนะครับน้ำหนักเบรกที่เขาเซตไว้ก็ดีนะเวลาที่ผมเหยียบลงไปที่เบรกเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเราขมำนะการกระจายแรงเบรกทำได้ดีนะครับเนี่ยคันหน้าเขาขับเร็วแล้วผมเร่งตามไม่ได้มองความเร็วนะครับแป๊บเดียวความเร็วขึ้นไป120โค้งนี้มันลงเนินมานะแล้วเราก็เลี้ยวขวาทำได้ดีนะครับอาการยัวเฮดไม่มีเลยนะมีอาการโยนบ้างนิดนึงถ้าเราเข้าโค้งที่ความเร็วสูงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนที่ขับไปอ่างขางนะอันนั้นโค้งเยอะยิ่งกว่านี้แล้วมันโค้งสลับไปมาเรื่อยๆนะจะได้ลองดูอีกทีนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเข้าโค้งบนดอยขุนตาลขึ้นลงเนินนี่ทำได้ดีนะครับขับลงมาจากทางหลวงดอยขุนตาลแล้วนะครับเมื่อกี้ช่วงที่ขับลงเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้งานในโหมดประหยัดนะครับที่เป็น iPedal เนี่ยก็ถือว่าการหน่วงแล้วก็ชะลอความเร็วนี่ทำได้ดีเลยนะครับแทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะเรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็ชะลอความเร็วให้นะครับก็จะมีต้องเหยียบเบรกช่วงที่คันหน้าเขาเบรกแรงๆหน่อยนะครับเราก็ต้องเบรกตามแต่ถ้าเราลงมาคันเดียวเรื่อยๆเนี่ยผมว่าแทบจะไม่ต้องแตะเบรกเลยนะครับเมื่อกี้เพิ่งขับผ่านแยกดอยติมานะครับระยะทางที่เราขับมาตอนนี้652กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ทริป B ระยะทาง222กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้ผมรีเซ็ตมาจากตอนที่เราชาร์จเสร็จที่ปั๊มเชลรีชาร์จตากนะครับขับออกมาได้ประมาณสักไม่เกิน 2-3 กิโลเมตรนะผมก็กดรีเซ็ตทริปนะครับจะเห็นว่าช่วงจากตากมาถึงลำพูนเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสูงขึ้นมาถึงประมาณ20กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยนะครับแต่พอหารเฉลี่ยรวมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 17.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรมาถึงที่พักที่เชียงใหม่แล้วนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมด683กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ด้านบนที่เขียนว่าเลขไมล์ในครั้งนี้อันนี้ผมดับเครื่องอยู่ที่เชลนครสวรรค์นะครับจากนครสวรรค์เนี่ยที่ขับมาถึงเชียงใหม่ระยะทาง 461.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตั้งแต่นครสวรรค์เนี่ยความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะอยู่100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะเป็นช่วงตั้งแต่ตากลำปางนะจนมาถึงเชียงใหม่เนี่ยที่ความเร็วจะเพิ่มเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะเห็นว่าตรงเนี้ยจากนครสวรรค์เนี่ยมาเชียงใหม่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 18.6 นะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราใช้ความเร็วสูงกว่าช่วงต้นตอนที่ออกมาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วก็มีการเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันอาจจะมีช่วงความเร็ว80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ด้วยนะครับทำให้พอเฉลี่ยรวมเนี่ยจากกรุงเทพมาเชียงใหม่มันอยู่แค่ 17.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงแรกที่รถเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำความเร็วสูงได้ด้วยสำหรับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับก็ดูที่ตรงนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 13% นะครับก็ถือว่าเผื่อมาโอเคเลยนะที่ชาร์จจาก18มา 80% จากตากขับมาเชียงใหม่เนี่ยขับใช้ความเร็วไม่เกิน120นี้ทำได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยมาถึงแบตยังเหลือตั้ง 13% ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเหลืออยู่79กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 2:59 นาทีนะครับเกือบ 3:00 พอดีทีนี้เรามาดูพลังงานที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับเราเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงนี้ 17.5 คูณกับ683กิโลเมตรนะครับแล้วก็หารด้วย100จะได้ปริมาณไฟที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับ
119.5 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับหรือก็คือใช้ไฟไปทั้งหมด 119.5 หน่วยทีนี้ถ้าเราจะคำนวณว่าใช้ไฟไปทั้งหมดกี่บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชาร์จกับสถานีอะไรนะผมจะใช้ค่ากลางๆนะครับสมมุติว่าเราชาร์จกับ Elex by EGAT ที่ 7.5 บาทตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่นะครับเอา 119.5 เนี่ยคูณ 7.5 บาทจะเท่ากับ 896 ทีนี้เราก็หารกับตัวเลข 683 ตรงนี้ก็จะตกกิโลเมตรละ 1.3 บาทนะครับทีนี้ถ้าเราชาร์จมาจากบ้านนะครับค่าไฟมันก็ถูกกว่าที่ผมคำนวณอีกนะแล้วถ้าระหว่างทางเนี่ยชาร์จกับสถานีชาร์จที่มี off peak นะครับก็จะถูกกว่านี้นะทีนี้ผมจะลองคำนวณแบบ rate off peak นะครับสมมุติว่าเราชาร์จกับสถานีชาร์จที่ราคาถูกลงมาตีว่าสัก6 บาทก็ได้เหมือนว่าเราเฉลี่ยรวมกับเราชาร์จมาจากบ้านนะครับเอา 119.5 คูณกับ6 บาทนะครับเท่ากับ717แล้วก็หารกับระยะทาง683 กิโลเมตรก็จะเหลือกิโลเมตรละ1 บาทนะครับสำหรับค่าไฟในการเดินทางนะครับผมก็อยากจะให้เอาปริมาณที่เราใช้ไฟเนี่ยไปคำนวณนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเดินทางใช้ไฟในการชาร์จไม่เหมือนกันนะถ้าผมฟิกซ์ไปเลยว่าอย่างวันเนี้ยถ้าผมคำนวณเทียบกับเชลรีชาร์จหน่วยละ9 บาทมันก็จะดูแพงมากนะทั้งที่ผมแวะชาร์จที่นั่นแค่แป๊บเดียวนะครับถ้าจากกรุงเทพเนี่ยผมชาร์จบ้าน TOU หน่วยแล้วก็ถูกมันก็ยิ่งถูกลงไปอีกนะครับก็ถ้าอยากจะคำนวณดูว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่เนี่ยก็เอา119 หน่วยที่ผมบอกเนี่ยคูณกับเรทค่าไฟแล้วก็หารกับระยะทางดูได้เลยนะครับรอบนี้เราไม่ได้พักที่โรงแรมเดิมนะครับแล้วก็ที่เนี่ยไม่มีที่ชาร์จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยเอารถไปชาร์จนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยเริ่มเข้าฤดูท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมที่พักเดิมผมจองห้องไม่ทันทำให้วันนี้เราไม่ได้เสียบชาร์จนะครับสำหรับคันนี้ชาร์จเร็วอยู่แล้วก็ไม่น่าห่วงนะมาดูไฟภายในห้องโดยสารนะอันนี้เราจอดอยู่ในอาคารจอดรถนะครับจะเห็นว่าแอมเบียนไลท์ฝั่งนั้นน่ะไฟจะส่องเข้าไปตรงพื้นที่ที่เขาทำไว้นะครับมันเลยทำให้ดูมีมิติแล้วก็ดูเป็นแอมเบียนไลท์ที่หนาขึ้นนะครับรวมถึงบริเวณประตูเนี่ยก็มีอีก2 ตำแหน่งนะบริเวณมือจับตรงนั้นแล้วก็ที่เก็บของก็มีไฟส่องแล้วก็ทางด้านล่างที่ไฟส่องลงไปนะครับบริเวณที่วางเท้าไฟนี่สว่างดีนะครับมาดูทางฝั่งคนขับด้วยก็ได้นะครับเนี่ยไฟส่องสว่างดีเลยแล้วก็ช่องเก็บของด้านใต้ตรงนี้ก็มีไฟส่องลงไปนะครับดูแอมเบียนไลท์ทางฝั่งคนขับถ้าเรามองอย่างนี้นะครับก็จะเห็นเส้นไฟแอมเบียนไลท์ที่ส่องขึ้นมาจากด้านล่างนี้พอส่องมากระทบกับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ดูเป็นเส้นหนาแล้วก็มีมิติขึ้นนะครับอันนี้เป็นที่ประตูหลังนะครับประตูหลังเนี่ยก็จะมีอยู่3 เส้นนะครับเส้นด้านบนตรงกลางเนี่ยเล็กๆ1 ขีดแล้วก็ด้านล่างนะครับมาดูไฟเวลาที่เราเปิดประตูนะครับตอนเปิดประตูเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟที่จะส่องลงไปที่พื้นเลยนะแล้วก็ดูแสงสว่างภายในห้องโดยสารนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสีโทนดำนะแต่ไฟที่ส่องสว่างจากด้านบนเนี่ยก็สว่างดีเลยนะครับช่วงที่ขับรถกลางคืนมืดๆแล้วเปิดไฟดวงเนี่ยก็สว่างจนแสบตาเหมือนกันนะทีนี้มาดูที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีไฟอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้2 ดวงแสงสว่างก็ส่องสว่างได้ดีเลยนะครับเนี่ยขนาดว่าเป็นภายในโทนสีดำนะถ้าเป็นสีเบจเนี่ยก็น่าจะสว่างกว่านี้นะครับทีนี้ประตูปีกนกเนี่ยมันเปิดแล้วมันกว้างใช่ไหมครับเวลาที่เราแวะปั๊มแล้วไปจอดตรงจุดที่มืดๆเนี่ยยุงนี่เข้าได้ง่ายมากเลยนะเปิดกว้างขนาดนี้กว่าจะเปิดแล้วก็กว่าจะปิดแต่ประตูหน้าเนี่ยเราสามารถดึงปิดเร็วๆได้นะครับก่อนจะไปอ่างขางตอนนี้มาชาร์จแบตอยู่ที่ปตท.แม่โจ้นะครับเดี๋ยวจะชาร์จให้แบตเต็ม 100% ตอนนี้ผมชาร์จคู่กันอยู่กับ BYD Atto 3 นะครับอันเนี้ยเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่800 โวลต์นะครับเราจะได้กำลังไฟของปตท.เนี่ยเต็มเลยนะแล้วตอนนี้กำลังชาร์จคู่กันอยู่กับ Atto ก็คือแบ่งกันคนละครึ่งนะครับ
ทั้งที่เราได้แอมป์มาแค่83แอมป์แต่กำลังไฟที่เข้าอยู่ตอนนี้นะครับ 59.43 กิโลวัตต์ ก็ครึ่งหนึ่งของสเปคตู้120 กิโลวัตต์พอดีเลยนะครับ หลังจากที่ชาร์จแบตเสร็จผมจอดรถตากแดดไว้ประมาณ20นาทีนะครับอุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ที่ 32.5 องศาแดดนี่ร้อนๆเลยนะครับเรามาดูที่กระจกด้านหน้านะนี่ขนาดว่าติดฟิล์มไว้แล้วด้วยนะครับอุณหภูมิกระจกอยู่ที่59องศาดูที่กระจกด้านข้างนี้ประมาณ50นะครับที่กระจกตรงหลังคานะครับหลังคาก็ประมาณ50เหมือนกันนะความร้อนก็อยู่ประมาณ53องศาอันนี้มันเป็นเวลาที่เราจอดรถตากแดดทิ้งไว้นะครับอุณหภูมิมันก็จะค่อนข้างสูงถ้าเวลาที่เราขับรถทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้ลมมาช่วยระบายความร้อนนะครับแต่ถ้าขับในเมืองเนี่ยต้องเลือกฟิล์มที่ดีๆนะครับเพราะว่ารถมันจะไม่ได้ขับเร็วก็จะไม่ค่อยมีพวกลมที่มาพัดผ่านแล้วก็ระบายความร้อนนะครับดูอุณหภูมิด้านหลังกระจกข้างจะอยู่ประมาณ 49-54 องศาฟิล์มที่ติดก็เป็นรุ่นเดียวกันรอบคันเลยนะครับตอนนี้ตั้งแอร์ไว้ที่อุณหภูมิ20องศาแล้วก็เปิดแอร์ที่เบอร์5นะครับแรงลมนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเป่ามาโดนคนขับแล้วก็ผู้โดยสารได้โอเคเลยดูอุณหภูมิที่ออกจากบริเวณช่องแอร์นะครับอยู่ตั้งแต่ประมาณ5องศานะครับที่ต่ำสุดและเรายังสามารถเปิดลมเย็นที่เบาะได้นะครับสำหรับคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องความร้อนสักเท่าไหร่นะครับได้ลมเย็นๆจากเบาะมาช่วยชาร์จแบตเต็ม 100% จากที่ปตท.แม่โจ้นะครับแล้วเดี๋ยวผมรีเซ็ตตัว Trip B นี่ไว้ก่อนนะเราจะได้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ขับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางนะครับโหมดที่ขับเนี่ยก็ใช้โหมดสบายเป็นหลักเลยนะโหมดสบายผมก็เรียกว่าอัตราเร่งก็เหลือเฟือแล้วนะบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนเรานั่งเต็มคันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดเลยนะครับผมสังเกตว่าในคันนี้ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่จะ 99% นะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนก็ทำงานนะครับถ้าอย่างใน Ion V เนี่ยแบตเตอรี่ 99% เวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งนี้แถบรีเจนจะขยับแค่นิดเดียวแล้วก็รถจะไหลไปเลยแต่ในคันนี้แค่ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับรู้สึกได้ถึงการชะลอความเร็วของมอเตอร์รีเจนนะครับอันนี้ขับอยู่ในโหมดสบายนะทีนี้ถ้าผมลองใช้โหมดประหยัดนะครับที่เป็น iPedal ที่มันรีเจนแรงๆลองดูอีกทีนะครับถ้าแบตเยอะๆอย่างนี้นะครับถึงแม้จะรีเจนเนี่ยมันจะเป็นรีเจนแบบเบาๆนะแต่ก็ถือว่ารีเจนได้ตั้งแต่แบตเตอรี่ 99% เลยนะครับความหนักของการรีเจนในโหมดประหยัดตอนนี้มันจะเบาคล้ายๆกับว่าเราใช้รีเจนในโหมดคอมฟอร์ตแล้วก็สปอร์ตเลยลองอีกทีนะครับตอนนี้แบตก็ยัง 99% นะเป็นรีเจนแบบเบาๆนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนข้อมูลที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยก็กดดอกจันที่ตรงนี้นะครับเราสามารถเซตที่ดอกจันได้นะว่าจะให้มันใช้งานเป็นฟังก์ชันอะไรตอนนี้ตั้งให้เอาไว้เปลี่ยนข้อมูลบนหน้าจอนะครับที่หน้าเนี่ยก็จะมีแรงดันลมยางบอกอยู่นะความเร็วระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของระบบต่างๆอันนี้เลนคีปนะครับที่เราเปิดใช้งานอยู่ด้านขวาก็เป็นทริปกดดอกจัน1ทีจะมาที่หน้านี้นะครับที่จำลองรถที่อยู่ด้านหน้าเรามุมซ้ายจะเห็นว่าอันนี้เวลาที่ By Sport ทำงานนะครับจะเป็นรูปรถสีส้มๆขึ้นมาอันนี้เขาเป็นเหมือนรูปรถสำเร็จนะครับที่ทำไว้ให้โชว์เวลาที่ By Sport ทำงานมันจะเป็นแค่รูปรถครึ่งคันเนี่ยโผล่ขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาถัดไปอันนี้เราให้โชว์แผนที่ขึ้นมาบนหน้าจอด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่อีกหน้านึงอันนี้จะเกี่ยวกับพวกมีเดียที่เราเล่นนะครับแล้วก็กลับมาที่หน้าแรกก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับหน้าจอคนขับ
มาดูที่อุณหภูมิกระจกหลังจากเราขับรถมาได้ประมาณ20นาทีนะครับจาก50กว่าองศานะครับนี่เราจะเห็นได้เลยนะอุณหภูมิลดลงมาเหลือ40องศาละสำหรับกระจกด้านหน้าแล้วก็อุณหภูมิหลังคานะครับเนี่ยก็ลดลงมาเหลือ40เหมือนกันเหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเราขับต่างจังหวัดทางไกลหรือว่าบริเวณนอกเมืองเนี่ยมันจะมีลมมาช่วยระบายอากาศทำให้ไม่ได้รู้สึกร้อนมากนะครับตอนนี้ถ้าเอามือไปแตะค้างไว้ก็ได้เลยนะถ้าอุณหภูมิสักประมาณ40นะครับแต่ถ้ามันขึ้น50กว่าองศาเหมือนตอนที่เราจอดรถทิ้งไว้กลางแดดเนี่ยอันนั้นมันจะร้อนมากดูอุณหภูมิห้องโดยสารด้านหลังนะครับเนี่ยกระจกต่างๆอุณหภูมิก็ลดลงมาเหลืออยู่30-40องศาบริเวณที่นั่งเนี่ยอุณหภูมิอยู่แถวๆ24-27องศาก็ถือว่าเย็นแล้วนะครับตรงนั้นจะเป็นแสงแดดที่ส่องเข้ามาตอนนี้เรามาถึงจุดที่จะเริ่มขับขึ้นอ่างขางกันแล้วนะครับเป็นจุดเริ่มประจำของเรานะวันนี้จะได้ดูกันนะครับ Hi-Tech HT คันนี้ขึ้นอ่างขางจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ดูจากสเปคแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นสบายๆเลยนะแรงม้าที่340แรงม้าแล้วก็แรงบิดสูงสุด430นิวตันเมตรคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาใช่เมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพนะลองแบบเร่งออกตัวจากไฟแดงก็รู้สึกว่าอัตราเร่งทำได้ดีนะครับแล้วก็น้ำหนักรวมตอนนี้อยู่ที่ 2.6 ตันนะครับตอนที่เข้าเครื่องชั่งก็แบบเฮ้ยหนักขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าตอนที่เราขับก่อนหน้านั้นอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ารถมันหนักเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลองดูตอนที่ขึ้นทางชันๆนะว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างซึ่งคันนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะคะขับเคลื่อนล้อหลังโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะนี่นะครับดูที่ภายในนะของมาเพียบนะครับวันนี้แล้วก็ถุงปูนอยู่ทั้งหมด4ถุงที่ด้านหลังนะครับทั้งสัมภาระมีน้ำด้วยนะครับวันนี้แล้วก็ถุงปูนอีก6ถุงนะครับระยะทางที่ขับมาจากเชียงใหม่นะครับตรงทริป B 131กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและมาดูที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 73% แล้วก็ค่าเฉลี่ยรวมนะครับที่วิ่งมาจากกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือ 17.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวตอนที่เราจะขับขึ้นเนี่ยผมจะใช้เป็นโหมดสปอร์ตเลยนะครับจะได้ดูพละกำลังเต็มๆของรถคันนี้ด้านหน้านี้เราจะเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองหยุดบริเวณทางชันเพื่อดูอาการของรถนะครับว่าเวลาที่เราหยุดช่วงทางชันเนี่ยตัวรถจะเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะยกเท้าออกจากคันเร่งจนความเร็วลดเหลือ0รถจะค่อยๆไหลลงนะครับถอยหลังลงแล้วก็เราเหยียบเบรกไว้พอเหยียบเบรกไว้เนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะมีจังหวะที่รถเนี่ยเขาจะหยุดตัวรถไว้ให้เราก่อนนะครับเป็นระบบ Hill Start Assist ช่วยให้เรามีเวลายกเท้าจากคันเร่งมาแตะที่เบรกหรือจะยกเท้าจากเบรกไปแตะที่คันเร่งนะครับเวลาเราขับขึ้นที่จอดรถในห้างอย่างนี้นะคันหน้าเขาหยุดเราหยุดตามเรายกเท้าออกจากเบรกรถก็จะยังไม่ไหลลงทันทีนะครับจะมีเวลาให้ประมาณสัก2วินาทีที่เราลองดูเมื่อกี้แล้วก็เวลาที่เราขับขึ้นเขานี่ก็เหมือนกันนะครับเวลาที่คันหน้าเขาอาจจะขับขึ้นไม่ไหวนะก็มีตัว Hill Start Assist นี่มาช่วยไม่ให้รถถอยหลังลงนะครับเนี่ยตอนนี้เวลาที่แตะคันเร่งขึ้นเขามาเนี่ยมันขึ้นง่ายๆเลยนะครับตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแตะคันเร่งเบาๆนะโอ้โหไหลไปเลยนะครับนี่รถหนัก 2.6 ตันนะถ้าอาการขนาดนี้นี่ขึ้นสบายหายห่วงครับอัตราเร่งนี่แทบจะไม่ต่างจากช่วงทางลาดข้างล่างเลยนะครับทางลาบๆเนี่ยช่วงทางที่ขับมาอ่างขางนะครับก็จะเป็นทางคดเคี้ยวนะครับโค้งไปมาคือถ้าไม่ได้โค้งแบบมากๆแล้วสลับไปมาเยอะบ่อยๆเนี่ยช่วงล่างถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับคือถ้ามันโค้งมากๆจริงๆแล้วเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงอาการโค้งขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นอาการโยนแหละนิดนึงแต่ถ้าเป็นช่วงโค้งกว้างๆนะคือขับได้สบายๆมั่นใจเลยนะครับมันไม่ได้มีอาการแบบย้วยอย่างนั้นนะครับถ้าเทียบกับ Xpeng G6 นะคันเนี้ยมันจะให้ความนุ่มเพิ่มกว่าตัว Xpeng นะครับ Xpeng นี่จะกระชับมากกว่านะถ้าขับเส้นทางเข้าโค้งเยอะๆคันนั้นจะรู้สึกมั่นใจกว่านี้อีกหน่อยนะครับอันนี้มันอาจจะมีความนุ่มเพิ่มขึ้นมาบ้างทำให้ถ้าเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้ถึงอาการโยนนะครับที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ต้องแลกกันนะครับพอเซตให้ออกไปทางนุ่มๆนั่งสบายก็จะมีอาการโยนเพิ่มขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมทำได้ดีนะครับเมื่อวานที่ขับผ่านช่วงทางหลวงดอยขุนตาลมานะก็ใช้ความเร็วสูงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเมื่อกี้ที่เราลองอยู่ตรงเนินแล้วก็เร่งออกตัวบริเวณทางชันนะครับก็ทำได้ง่ายๆทีนี้ก็พูดถึงเรื่องการเร่งแซงนะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยมันก็จะมีบางจุดที่เราต้องเร่งแซงคันหน้าทำได้หายห่วงเลยนะครับขนาดว่าเร่งออกตัวตรงทางชันอัตราเร่งยังมาอย่างไวเรื่องเร่งแซงนี้ไร้กังวลเลยแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วนะดูในพยากรณ์เนี่ยก็คือดวงอาทิตย์จะตกตอนประมาณ 5:40 นะครับเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงเองนะเมื่อกี้จะเห็นว่าตรงหน้าจอเนี่ยเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนแสงไปมานะครับตัวเซ็นเซอร์เขาดูตามสภาพแสงนะถ้ามืดก็จะปรับแสงลงให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังอัตราเร่งนี้เหลือๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีรถตามมา1 คันเดี๋ยวผมหาจุดที่เราแอบให้เขาแซงไปก่อนดีกว่าตอนที่เราจะทดสอบขึ้นเนินชันจะได้ลองดูได้สะดวกนะครับไม่งั้นก็จะไปขวางทางเขาแวะเหมือนกัน โอเคงั้นเราไปต่อนะครับตรงนี้ก็ยังขายผลไม้อยู่นะ4:47 นาทีไร่ส้มชมัยพรจุดเอาไว้ซื้อของฝากเวลาที่ขับลงจากอ่างขางนะครับเรามาขับกันต่อนะครับเนี่ยถ้าขับเส้นทางแบบนี้นะครับนี่โค้งแบบกว้างๆไปอย่างเงี้ยเข้าโค้งได้มั่นใจดีนะสมูทเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันย้วยนะครับบางทีเราขับในเมืองเนี่ยถ้าเจอถนนที่มันเป็นคลื่นลึกๆหน่อยนะจะรู้สึกว่าคันนี้มันจะยุบลงไปเยอะหน่อยนะครับตอนแรกที่ผมลองมันจะย้วยหรือเปล่านะกลายเป็นว่าขับมาเชียงใหม่เมื่อวานเนี่ยช่วงล่างถือว่าทำได้ดีเลยนะครับมันจะมีความนุ่มเข้ามาแต่ถ้าเราเข้าโค้งแรงมากๆแล้วบรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดนี้ก็จะรู้สึกได้ถึงอาการโค้งบ้างนะครับด้านหน้านี้จะเริ่มขึ้นทางชันหนักๆแล้วนะครับจะเป็นโค้งหักศอกแรกนะแล้วก็ชันขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้เขากำลังจัดการดินด้านข้างนี้ใหม่นะครับน่าจะเอาไว้ป้องกันดินสไลด์นะผมลองเข้าโค้งแบบแคบๆเลยนะครับปกติถ้าเรารู้สึกว่ารถมันจะไม่ไหวเราต้องตีวงกว้างๆเนี่ยสบายๆนะครับแล้วก็เราลองออกตัวตรงนี้จากความเร็ว0เลยนะครับไม่มีรถตามมานะกดคันเร่งลงไปโอ้ค่อยๆขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเมื่อความเร็ว50ขึ้นไปนะก็น้ำหนัก 2.6 ตันนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราเหยียบคันเร่งลงไปสุดมันก็ไม่ถึงกับพุ่งออกตัวเหมือนทางราบนะครับถ้าพวกที่จะพุ่งขึ้นเนินได้เนี่ยต้องเป็น Dual Motor นะครับ2 มอเตอร์เท่าที่ได้ลองมาเนี่ยก็พุ่งทุกคันนะครับแต่ถ้าความเร็วมันอยู่ประมาณ 40-50 แล้วเนี่ยแล้วเรากดคันเร่งลงไปเพิ่มเนี่ยรถจะพุ่งไปทันทีนะครับแม้แต่ Ion V ก็เหมือนกันนะ
เข้าโค้งแบบนี้ก็รู้สึกมั่นใจเลยนะครับที่ความเร็ว 40-50 ช่วงล่างไม่ได้ย้วยนะครับตรงนี้ต้องชะลอหน่อยนะเมื่อกี้เราเร่งมาเร็วเกินไปแล้วก็ค่อยๆชะลอขึ้นตรงเนินนี้อีกหนึ่งเนินนะครับที่เราจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งจนความเร็วเหลือ0แตะเบรกไว้ก่อนนะครับแล้วก็เร่งเหยียบสุดนะครับความเร็วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาช่วงแรกนะครับเนี่ยพอ50ปุ๊บรถจะพุ่งไปแล้วถ้าเราเหยียบต่อเนี่ยพุ่งทันทีนะครับอันนี้จะเริ่มเหมือนเวลาอยู่บนทางราบนะครับแค่ตอนออกตัวนะมันจะออกตัวแบบสมูทหน่อยถึงแม้ว่าจะอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโค้งตัว S แบบชันหนักๆขึ้นไปเลยนะแต่ถ้าความเร็วอยู่40-50แล้วเนี่ยเราเหยียบขึ้นไปได้สบายๆนะครับตรงเนี้ยชันมากเลยนะใช่มีป้ายบอกนะครับข้างหน้าจะเป็นทางชัน 8%แตรคันนี้ก็ดังดีนะครับดังดีมากด้วยเนี่ยโอ้โหชันๆเลยนะเร่งขึ้นไปโอ้ยสบายครับคือถ้าเราไม่มองความเร็วแล้วเร่งเพลินนะครับแป๊บเดียวเมื่อกี้ความเร็วมา70แล้วถึงแม้ตัวเลขความเร็วจะอยู่ตรงนั้นนะครับแต่เวลาที่เราขึ้นเขาเนี่ยมันมองไปไกลๆข้างหน้าตัวเลขมันก็จะเบลอๆหน่อยเมื่อกี้เริ่มเห็นมีเก้าอี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับแบบว่าโค้งหักแล้วก็ชันมากๆเลยนะดูเราค่อยๆไต่ขึ้นนะครับแล้วเรากดคันเร่งขึ้นไปปื๊บขึ้นไปได้เลยนะครับสบายๆนะสำหรับรถไฟฟ้าและคันนี้340แรงม้านะครับบรรทุกน้ำหนักมา 2.6 ตันต้องเรียกว่าน้ำหนักรวมนะครับขึ้นสบายเมื่อกี้ที่กำลังพูดถึงเรื่องเก้าอี้นะครับก็คืออาจจะเป็นเก้าอี้ของเจ้าหน้าที่เอาไว้คอยสังเกตการดูว่ารถคันไหนที่ลงเขามาแล้วใช้เบรกหนักๆนะครับร้อนเกินเขาก็จะเตือนนะครับใช่ให้จอดพักก่อนให้เบรกมันอุณหภูมิลดลงตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชันนะครับคันไหนที่ไม่ไหวจริงๆเนี่ยจะมาหมดแรงอยู่แถวนี้แหละครับมอเตอร์ร้อนก็ต้องแถวๆเนี้ยเราก็จอดพักแป๊บเดียวนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ถึง5นาทีนะอุณหภูมิก็คูลิ่งลงได้อย่างเร็วเลยนะตรงนี้เขาน่าจะซ่อมที่เป็นหลุมไปละก็โอเคนะครับเราเร่งดูตรงนี้เลยความเร็ว70 80 90โอ้สบายตรงนี้จะเป็นสเต็ปอยู่นิดนึงค่อยๆนะครับเนี่ยสมมุติว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับแล้วรถเขาแบบขึ้นช้าๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีจังหวะเร่งแซงลองเร่งแซงดูนะครับนี่ต้องกดลงไปลึกหน่อยนะแซงสบายหายห่วงนะครับเนี่ยผมจะพยายามเข้าแบบโค้งแคบๆเลยนะครับให้เห็นถึงสมรรถนะของตัวรถนะว่ามันขึ้นเขาได้สบายมากเลยนะครับไปต่อเลยนะโอ้โหถ้าเป็นช่วงที่มันชันไม่มากนะความเร็วเกิน40เมื่อไหร่มันพุ่งทันทีนะครับลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะเวลาที่เราขับตามทางแคบๆนะครับเนี่ยเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะมีกล้องขึ้นมาให้ดูหรือว่าเราเปิดกล้องตรงนี้ก็จะเห็นมุมล้อนะครับถ้าเราเลือกเป็นล้อหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเห็นมุมล้อตรงนี้ได้เลย
แล้วก็ตรงนี้เราจะลองเร่งความเร็วขึ้นนะจาก19-20พุ่งขึ้นมาอย่างไวนะครับประมาณแค่นี้ก่อนนะนี่นะครับขึ้นเขาได้ดีเลยนะไอออนที่ได้ลองมาทุกคันนะครับคันนี้เป็น High Tech นะขึ้นเขาได้ดีหมดเลยนะครับ Ion Y Plus Ion V แล้วก็เนี่ย High Tech เมฆหมอกเริ่มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ลองดูนะว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะครับบริเวณจุดชมวิวม่อนสนเริ่มเข้าหน้าท่องเที่ยวแล้วอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่18องศาต้นนี้เป็นสีชมพูแล้วเริ่มออกดอกแล้วใช่หน้าจอที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับ18องศาคราวก่อนที่เอา Ion V มานั่นก็ประมาณ6โมงก็อุณหภูมิลดลงเหลือ17องศา15องศานะครับโหลดเยอะอยู่นะเห็นมาแต่ไกลเลยโอ้โหแล้วเราจะมีที่จอดรถหรือเปล่าครับวันนี้ เรียกได้ว่าเยอะที่สุดที่เราเคยเจอที่อ่างค้างแล้วนะใช่เลยครับเต็ม2ข้างทางซ้ายขวาเลยแล้วก็จอดซ้อนแล้วก็ลานด้านในก็จอดลานด้านในนี่เขาก็เข้าไปจอดกันหมดแล้วด้วยนะวันนี้ต้องมาจอดที่จุดนี้แทนนะครับเพราะว่าที่จอดรถตรงนั้นเต็มหมดเลยนะมาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเราขับขึ้นมาเนี่ยระยะทางประมาณ14กิโลเมตรนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นแบตเตอรี่เหลืออยู่ 58% ตอนเริ่มมีอยู่73นะครับก็ใช้ไฟไปทั้งหมด 15% แล้วก็ระยะทางบนหน้าจอตรงนี้เหลือ363กิโลเมตรตอนแรกเนี่ยมีอยู่450กิโลเมตรนะครับหายไปเกือบ100กิโลเมตรเลยทีเดียวเพราะว่าเราเร่งขึ้นทางชันมานะครับดูที่กราฟการใช้พลังงานขึ้นไปสุดที่60เลยนะครับเนี่ย60ช่วง10กิโลเมตรที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับลงให้ดูนะครับโดยใช้ตัว Hill Descent Control นะครับฟังก์ชันลดความเร็วในขณะลงทางลาดชันคือจะได้เปรียบเทียบให้ดูนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยมีระบบรีเจนมาช่วยชะลอความเร็วเวลาลงเขาไม่จำเป็นจะต้องใช้ Hill Descent Control นี้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เนี่ยจานเบรกมันจะร้อนได้นะครับแล้วก็จะเป็นอันตรายเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าในคันนี้เวลาที่เราใช้ Hill Descent Control อุณหภูมิที่จานเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับอุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าก่อนขับลงนะครับจะอยู่ประมาณ32องศาบริเวณจานเบรกนี้นะครับตรงขอบก็34ที่เบรกหลังก็26นะครับฝั่งซ้ายก็28ทางด้านหน้านี้จะสูงกว่านะประมาณ32-33องศากดที่รูปรถนะครับแล้วก็มาที่เมนูพลังขับเคลื่อนของแชสซีจะมีฟังก์ชันลดความเร็วในขณะลงทางลาดชันผมกดเปิดนะก็จะมีสัญลักษณ์นะครับตรงนี้ที่ขึ้นมาให้เราเห็นว่าตอนนี้ระบบ Hill Descent Control ทำงานอยู่นะแล้วความเร็วช้ามากๆเลย9กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่หน้าจอตรงกลางนะครับข้างบนจะเขียนว่าระบบควบคุมการลงทางลาดชันกำลังทำงานผมลองเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปนะครับที่ความเร็ว20เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งแล้วเนี่ยระบบ Hill Descent Control ก็กลับมาทำงานให้สังเกตที่สัญลักษณ์ Hill Descent Control นะครับจะกระพริบเป็นสีส้มแล้วก็มีข้อความบอกไว้ด้านบนอันนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับแสงหน้าจอก็เลยลดลงนะเดี๋ยวผมต้องเพิ่มแสงก่อนตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะจำไว้2โหมดนะครับมันจะมีโหมดที่เป็นช่วงค่ำกับช่วงแสงสว่างเช้าพอดีผมลดแสงของตอนค่ำไว้เนี่ยมันก็เลยแสงต่ำๆนะด้านหลังมีรถตามมาพอดีนะครับเดี๋ยวต้องพ้นโค้งตรงนี้แล้วเราจอดแอบให้เขาลงไปก่อนนะพอเราจะทดสอบใช้ Hill Descent Control นะครับ
ความเร็วขึ้นมาที่ความเร็วประมาณ25รถก็จะค่อยๆไหลลงเขานะครับอันนี้ที่ผมทดลองให้ดูเนี่ยจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะถ้าเราใช้ Hill Descent Control ลงทางชันระยะยาวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับพอเราเร่งความเร็วเนี่ยระบบจะยกเลิกไปชั่วคราวนะครับสังเกตว่าสัญลักษณ์เนี่ยจะติดค้างแต่ตอนที่ระบบทำงานเนี่ยมันจะกระพริบพอยกเท้าออกจากคันเร่งก็จะกระพริบทันทีนะครับช่วงชันๆแบบนี้นะครับความเร็วที่รถเขารักษาความเร็วไว้เนี่ยอยู่ที่20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาที่เราลงทางชันลงเขายาวๆอย่างนี้นะครับก็แนะนำให้เปิดกระจกไว้ด้วยนิดนึงนะครับถ้ามีอาการเบรกไหม้หรือกลิ่นของเบรกที่เริ่มร้อนเกินแล้วเนี่ยเราจะเริ่มได้กลิ่นเข้ามานะเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับอันนี้ในกรณีที่ใช้ Hill Descent Control ติดต่อกันนานๆใช่หรือว่ารถที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าครับเวลาเราลงทางเขานานๆคืออันนั้นมันเป็นการใช้ Engine Brake ใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ใช้เบรกนะครับนี่เราใช้ Hill Descent มาเป็นระยะทางไกลพอสมควรแล้วนะน่าจะพอเห็นภาพได้ชัดนะครับระหว่างที่ใช้ Hill Descent Control เนี่ย Regen ก็ขึ้นขีดด้วยนะครับเหมือนใน Ion V เลยนะเดี๋ยวเราจะได้ลองดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับ Ion V เนี่ยก็ขึ้นเหมือนว่า Regen เหมือนกันนะแต่อุณหภูมิจานเบรกก็ขึ้นไปสูงนะครับเวลาที่เราใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันโอเคพอเท่านี้นะครับเร่งความเร็วไปต่อก็ยังไม่ได้กลิ่นอะไรเข้ามานะตอน Ion V เนี่ยเราใช้ Hill Descent Control เป็นระยะทางไกลกว่านี้หน่อยครับยาวไปถึงนู่นเลยแล้วก็เวลาที่เหยียบเบรกเนี่ย Regen ก็เพิ่มขึ้นมาสูงเลยนะครับถึงตรงจุดพักรถนี้ละเดี๋ยวจอดวัดดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับรถขึ้นมาพอดีมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกเลยนะครับนี่แค่อยู่ห่างๆก็เห็นแล้วว่าอุณหภูมิขึ้นไป118องศา120เลยนะเอามือมาใกล้ๆตรงนี้จะรู้สึกถึงไอร้อนที่ออกมานะครับโอ้โหขึ้นไปถึง155องศาพอดีว่าคันนี้เราไม่ได้ใช้ลงมายาวกว่านี้นะครับอย่าง Ion V ขึ้นไปจนเกือบ200นะแล้วตอนนี้พออยู่ใกล้ๆผมเริ่มได้กลิ่นที่มันเป็นความร้อนของจานเบรกออกมาแล้วนะครับนี่นะครับพอจะได้เห็นภาพนะถ้าเรามาใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันที่เป็น Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะสูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่ขนาดว่าเรายังลงทางชันมาได้แค่นิดเดียวนะยังไม่ได้ลงไปสุดทางที่เราขับขึ้นมานะครับจะได้เทียบให้ดูนะถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยให้ใช้ระบบ Regen ของตัวรถไปเลยนะครับตั้ง Regen ให้หนักๆในโหมดประหยัดที่เป็น iPedal เนี่ยที่จะ Regen หนักๆนะครับอุณหภูมิจานเบรกหลังก็อยู่ที่78ถึง103องศานะครับจานเบรกหน้าเนี่ยจะรับภาระมากกว่าด้านหลังนะเวลาที่เราลงทางชันนี่123 130ถึง150องศาเลยนะครับถ้าเรานั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้กลิ่นออกมาเลยนะเราขับกลับขึ้นไปใหม่นะครับก็พอจะได้เห็นแล้วนะครับว่าการลงโดยใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันเนี่ยถ้าจะใช้จริงๆนะครับเอาเป็นระยะทางสั้นๆนะไม่ได้ไกลสักไม่เกิน1กิโลเมตรก็กำลังโอเคนะอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นมายังไม่ได้อันตรายนะครับที่เราลองใช้ลงมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นไปยังไม่ถึง200นะครับคันที่แบบลงจนร้อนมากๆเนี่ยเริ่มจะอันตรายแล้วก็ระดับ300 500ร้อนมากๆนี้แค่เราลงไปจะเห็นจานเบรก
แทบจะเป็นสีแดงขึ้นมาเลยนะครับเป็นสีส้มๆอ่ะเป็นเหล็กร้อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูเวลาที่เราลงโดยการใช้ระบบรีเจนของตัวรถนะเราตั้งให้ใช้โหมดประหยัดเพื่อที่จะให้มอเตอร์เนี่ยเขารีเจนแบบหนักๆเลยนะครับให้เวลาที่ลงเขาเนี่ยความเร็วในการลงเขาไม่ได้สูงจนเกินไปหรือว่าเวลาที่เราเหยียบลงไปที่เบรกเนี่ยเขาก็จะเป็นการใช้งานตัวมอเตอร์รีเจนก่อนนะครับหากว่าไม่สามารถชะลอความเร็วรถได้พอถึงเขาจะใช้ตัวจานเบรกนะครับเริ่มมีลดลงมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอลุ้นดูอีกทีนะครับขึ้นไปนี่จะมีที่จอดเพิ่มหรือเปล่านะลดลงมากันเยอะเลยเราลองเร่งขึ้นกันอีกทีนะครับนี่ความเร็ว40ถ้า40เมื่อไหร่นี้พุ่งเลยนะครับแต่ตอนนี้ทำไมไฟสูงทำงานด้วยนะแปลกใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะฟิล์มคันนี้ที่ติดมามืดด้วยหรือเปล่าอย่างตอนนี้ผมอยู่ในรถนะผมนึกว่าเฮ้ยมันจะมืดแล้วนะพอเปิดประตูลงไปข้างนอกยังสว่างอยู่นะครับฟิล์มคันนี้นี่ค่อนข้างมืดเลยทีเดียวขึ้นเขาหายห่วงนะครับมากันเป็นครอบครัวนะบรรทุกน้ำหนักมาขนาดนี้นะครับ 2.6 ตันก็ขึ้นได้ง่ายๆเลยนะตอนนี้แดดแรงเลยนะครับทำไมไฟสูงติดขึ้นมาเดี๋ยวเราปิดตัวไฟสูงอัตโนมัติไว้ก่อนนะครับนี่ไฟสูงอัจฉริยะปิดออโต้ด้วยนะอ๋อผมน่าจะไปโดนก้านไฟสูงนะไปโดนตอนไหนเนี่ยอาจจะเป็นตอนที่เลี้ยวก็ถึงว่าทำไมไฟสูงติดขึ้นมานะครับโอเคไม่ได้เป็นที่ระบบรถนะโอ้ถึงว่าเรากดปิดแล้วมันไม่ดับลงนะครับตอนนี้ที่จอเนี่ยผมไม่ได้ปรับเพิ่มแสงขึ้นมาก็เลยมองไม่ชัดว่ามันเป็นออโต้หรือเปล่านะครับมันเป็นสัญลักษณ์ไฟสูงไว้ก็มีรถขับลงไปบ้างนะคะก็มีรถขับขึ้นมาบ้างเหมือนกันใช่ เหมือนกับที่เรามาถึงช่วงเย็นๆก็มีเพื่อนๆที่ขึ้นมาช่วงเย็นค่ำเหมือนกันกับเราใช่ครับคือถ้าจะมาให้มีช่องจอดว่างนะน่าจะต้องมาถึงช่วงเที่ยงบ่ายๆนะครับนี่มาถึงค่ำแล้ว5:30ทางนั้นหมอกเริ่มมาแล้วนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้เหลืออยู่ 17.5 องศาตอนนี้ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแคมป์กันนะแล้วก็มาช้าเลยได้ตำแหน่งกลางๆนะครับอย่างน้อยก็เห็นวิวต้นสนนะครับทางนู้นนี่นะครับผู้ร่วมทริปวันนี้จะได้ลองนอนใน Hardtech HT กันนี้นะครับมีใครเขาเอาปูนมาแคมปิ้งกันนะ ถุงที่2เรามีกี่ถุงนะเรามี10ถุงนะครับแต่ว่าจะเอาแค่6ถุงด้านหลังนี้นะลงไปไว้เพราะว่าอีก4ถุงมันอยู่ด้านใต้เดี๋ยวมันพับเป็นราบได้อยู่แล้วจะมีแต่ข้างหลังนี่แหละที่เราต้องเคลียร์ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันมีพื้นที่ในการนอนนะก็คือ4ถุงเนี่ยจะอยู่บริเวณที่วางเท้าของห้องโดยสารครึ่งหลังยังไงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะโดนเบาะหน้าเอ็นลงมาทับอยู่แล้วใช่เบาะตัวเอ็นลงมาปิดอยู่แล้วใช่มันไม่เป็นไรตรงนั้นแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องพับเบาะและใช้พื้นที่ในการนอน acting พอได้ไหมคะรับงานเสริมไปเป็นนักแสดงประกอบได้นะคะเราเอาผ้าใบไว้นะครับแล้วเดี๋ยวต้องคุมกันน้ำค้างที่มันจะลงมาโดนถุงปูนอีกทีนะครับหาเรื่องเหนื่อยใช่ไหมช่องปูนเข้าได้นะคะตอนนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับจะมืดก่อน
ถุงสุดท้ายแล้ว ขวดน้ำต้องเอาลงมาด้วยปะ เรียบร้อยเราก็ต้องเอาของออกก่อนนะตอนเนี้ยแม้แต่น้ำก็เอามาด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ของข้างในก่อน ของเต็มรถอยู่นะครับ เดี๋ยวดูที่นอนก่อนละกันนี่ใส่ที่นอน 3.5 ฟุตนะครับยัดมาข้างใต้นี้เลยนะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อน ตอนนี้เหนื่อยแล้ว แบกปูน6 ถุ โอ้ ง ช่องเก็บของข้างใต้นี่ใหญ่มากเลยนะ ใช่คล้ายๆเทสลาเลยนะเราเอาที่นอน ใช่ ยัดลงไปได้เลย เนี่ยมีที่ตรงนี้เข้ามาอีกนิดนึงด้วย แล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่กันอีกทีนะครับ ตอนนี้ขอเคลียร์ของก่อน หายใจไม่ทันแล้ว คือเราสามารถพับเบาะลงมาแล้วมันยังเหลือที่ตรงนี้อยู่ ถ้าเราจะปรับให้เบาะหน้าเนี่ย เอียงนอนลงมามันก็ยังต่อกันได้โดยที่ไม่ลงไปโดนถุงปูนนะครับ เราพับเบาะก่อนนะ เราจะต้องดึงตรงที่รองศีรษะออกมานิดนึงนะครับ ให้มันลงได้อีก แต่มันไม่ได้ราบไปเลยนะครับ มันจะนูนขึ้นไปนิดนึง แล้วก็เราก็ปูที่นอน ใช่ มันจะมีความลาดเอียงนะคะ จะไม่ได้แบนราบ แล้วก็ตรงนี้มันยังเหลือที่โล่งๆอยู่นะครับ ถ้าคนตัวสูงๆอาจจะต้องหาอะไรมาต่อตรงนี้เพิ่มหน่อยนะมากันแค่2 คนนะครับ ดูผ้าห่ม เผื่อหนาว คือพอดีตัวที่นอนมันไม่ได้เต็มด้านข้างมากนะผมเลยเตรียมมาเผื่อไว้จะยัดลงไปตรงที่มันเป็นหลุมๆอยู่นะ ก็จะได้เพิ่มพื้นที่ให้มันกว้างกว่า 3.5 ฟุตนิดนึง นี่เดี๋ยวมันใกล้มืดเนี่ยเราจะต้องรีบปิดนะครับ ยิ่งประตูปีกนกเนี่ย ยุงเข้าได้ง่ายๆเลยนะ เมื่อคืนที่ไปจอดตรงมืดๆนะครับแน่นๆเลยนะนี่แบบผ้าห่มเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้ก็4:20 นาทีแล้วนะครับ อากาศบนจุดชมวิวม่อนสนเนี่ยอยู่ที่18-19 องศานะ เย็นกำลังดีเลยนะครับ ก็กินข้าวเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูวิวบริเวณที่จอดรถนะครับ นี่พักกันเพียบเลยนะคืนนี้ คืนวันอาทิตย์ที่8นะครับ8 ธันวาคม บรรยากาศข้างบนก็เงียบสงบดีนะครับ ตอนนี้ที่รถเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นที่นอนเรียบร้อยแล้วนะ ดูบรรยากาศภายในรถนะครับ จัดไฟจัดที่นอนเรียบร้อยเนี่ย ฝั่งหน้าต่างด้านข้างเนี่ยผมก็เอาผ้ามาปิดบริเวณกระจกไว้นะ เพื่อตอนเช้าเนี่ยมันจะได้ไม่มีแสงส่องเข้ามาเพิ่ม แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ ทีเนี้ยภายในของรถคันนี้จะเป็นสีโทนดำๆนะพอเราใช้ผ้าสีขาวเนี่ยมันก็ช่วยให้ดูสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟประดับสีออกโทนส้มๆอย่างนี้นะครับมาประดับก็ทำให้ดูน่านอนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ จริงๆแล้วสำหรับกระจกด้านข้างเนี่ยมันจะมีไซส์ที่พอดีนะครับ อาจจะซื้อแบบนั้นมาติดเข้าไปที่กระจกก็ได้เป็นตัวปิดแบบทึบๆนะครับให้ดูรอบๆนะเนี่ยอันเนี้ยผมเอาที่นอนที่บอกไปนะครับมันขนาด 3.5 ฟุตมันอาจจะเหลือพื้นที่ทางนี้ก็เอาพวกผ้านะครับมาอัดลงไปให้มันเต็มนะเวลาที่เรานอนจะได้ไม่ตกขอบลงไปนะครับหมายถึงว่าที่นอนเนี่ยมันไม่เต็มดีแล้วก็ตรงที่เราปูนอนนี่นะครับมันจะลาดเอียงขึ้นไปหน่อยนะทางหัวแล้วก็ตัวเรามันจะสูงหน่อยเดี๋ยวคืนนี้จะได้ลองนอนดูนะครับว่ามันจะสบายหรือเปล่านะหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้ดูทะเลหมอกไหมด้วยเพราะว่าเมื่อ 2-3 วันนี้เนี่ยค่ะสอบถามพี่แถวนี้เนี่ยที่เขาอยู่ประจำเขาบอกว่า 2-3 วันนี้เนี่ยเหมือนจะได้ดูแต่ว่าไม่ได้ดูนะคะคือหมอกเต็มเลยนะไม่ได้เห็นทะเลหมอกแล้วก็เราจะตื่นทันหรือเปล่าจะได้ดูไหม เมื่อคืนมาถึงตี 3กว่าจะนอนก็ตี 4นะครับเดี๋ยวนอนเพลินๆตื่นสาย
เดี๋ยวพาดูข้างในกันต่อนะครับหลังจากที่เราเซตอัพอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวกระโปรงหลังนะคะ อันเนี้ยมันสามารถเซตความสูงที่เปิดออกมาได้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ได้อยากให้มันเปิดแบบสูงมากอะไรเงี้ย อยากให้มันมีความเป็นส่วนตัวเปิดแค่ระดับแค่นี้ก็พอให้เราพอเข้าออกได้อะไรเงี้ย แล้วก็ยังบังสายตาคนก็สามารถเซตที่หน้าจอได้นะคะ คือปรับตำแหน่งในการเปิด แล้วเวลาอยากจะออกเนี่ยก็แค่กดที่กุญแจรถนะคะ มันก็จะมีปุ่มเปิดประตูหลังกดค้างไว้ ประตูเนี่ยมันก็จะเปิดมาในระดับที่เราเซตไว้ ตอนนี้ให้เชงลองนอนให้ดูนะครับสำหรับคนที่ความสูงสักประมาณไม่เกิน160 เซนนะถ้านอนแล้วเนี่ยขาก็จะมาสุดที่ปลายตรงนี้พอดีนะครับ เวลาที่เราปิดฝาด้านท้ายลงมาก็จะชนพอดี แล้วก็นอนเนี่ยยังไม่ล้นจากระยะของเบาะที่เราพับไปนะครับ แต่ว่าถ้าสูงสัก170ถึง180ขึ้นไปเนี่ยผมว่าเวลาที่นอนมันจะเลยตัวเบาะที่เราพับลงไปนะครับอาจจะต้องหาของมาต่อเนี่ยให้มันเลยออกไปอีกสักหน่อยไม่งั้นระยะหัวเรามันจะเกินไปนะครับซึ่งถ้าสูงสัก170ถึง180 เซนนะครับอาจจะนอนได้1คนแล้วใช้วิธีนอนทะแยงเอาแบบนี้คิดว่าพอจะได้อยู่แต่ว่าถ้าสูงสัก170 180แล้วนอน2คนคู่กันเนี่ยเกินไปแน่ๆนะครับตรงหัวนะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับรุ่น Luxury ที่เป็นปีกนกนะคะพอมานอนแล้วเนี่ยตรงเพดานเนี่ยเราก็จะมีช่องกระจกส่วนตัวด้วยนะคะทั้งซ้ายและขวาถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นกระจกเต็มๆทั้งบานเลยนะครับก็จะได้พื้นที่เพิ่มไปอีกนะถ้าสังเกตดูนะครับเนี่ยความหนาของตัวปีกนกที่กินลงมาก็น่าจะ10 เซนได้เลยนะครับใช่ค่ะก็ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่บริเวณเพดานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก10 เซนเพราะว่าคันนี้เนี่ยถือว่าเพดานค่อนข้างต่ำนะคะแม้ว่าเรา2คนเนี่ยจะเป็นไซส์ตัวจ้อยนะคะไม่เกิน160 เซนเนี่ยยังนั่งแทบไม่ได้เลยหัวเนี่ยก็ยังชนตัวเพดานอยู่นี่นะครับที่ผมบอกว่าเพดานมันค่อนข้างเตี้ยนะอย่างเช่งเนี่ยสูง152 เซนติเมตรนะครับพอนั่งตรงๆเนี่ยหัวขึ้นไปชิดกระจกเลยนะถ้าเป็นบริเวณตรงเนี้ยก็ชนนะครับวันนี้ก็ชนไปหลายรอบแล้วนะเพราะว่าหลังคาด้านหลังมันเป็นลาดลงนะครับเป็นสไตล์คูเป้เดี๋ยวเวลาที่ขึ้นรถมาเดี๋ยวก็หัวฟาดตรงนั้นที ยกหัวขึ้นก็ไปตีข้างบนบ้างนะครับก็ต้องคอยระวังแต่พอเริ่มมาทางโซนด้านหน้านะครับเนี่ยมันจะค่อยๆสูงขึ้นแล้วก็ดูที่ตรงด้านหน้านี้คือผมปรับให้เบาะหน้าเนี่ยเอียงลงไปเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาพวกกระเป๋าเนี่ยมาวางไว้ทางฝั่งผู้โดยสารนะก็มีทั้งกระเป๋าเป้กระเป๋าเคบินไซส์เนี่ยวางได้3 ใบอยู่ทางฝั่งนี้เลยนะครับทางฝั่งเบาะคนขับผมก็ปรับให้มันเอียงลงมานะนี่สโลปไปหากันเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ปรับได้2 ฟังก์ชันนะถ้าเราไม่พับเบาะมาเป็นที่นอนเนี่ยเรายังสามารถปรับอันนี้ให้เอียงไปแล้วเราก็นั่งจากเบาะหลังนะครับพาดขายาวมาด้านหน้าได้เลยเหมือนกับใน Ion V ที่ได้ทำให้ดูนะครับดูโซนห้องโดยสารด้านหน้านะครับที่เราพับเบาะลงมาคู่กันเลยนะเนี่ยที่ตำแหน่งคนขับนะครับแล้วก็ที่แอร์ตรงนี้เราก็ปรับให้มันเป่าขึ้นมาที่ด้านหลังได้พอดีเลยจุดตรงนั้นมันก็เป่ามาที่ข้างหลังนะครับแล้วก็วันนี้เรานอนอยู่บนดอยนะครับอากาศเย็นๆเนี่ยแทบจะปรับแอร์ให้อยู่เบอร์ 1แล้วก็ตั้งอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นมาถึง23 องศานะครับข้างนอกตอนนี้อยู่ประมาณ19 องศาสำหรับการตั้งค่านะครับเวลาที่เราแคมปิ้งเนี่ยก็เลือกตรงนี้เป็นคงสภาพการใช้ไฟฟ้าเวลาที่เราล็อกรถระบบแอร์ต่างๆก็จะยังทำงานได้นะครับแต่ถ้าเราไม่เลือกคงสภาพการใช้ไฟฟ้าเนี่ยแค่เรากดล็อกรถเดี๋ยวสักพักระบบทั้งหมดมันก็จะตัดไปนะครับเวลาเราใช้งานทั่วไปเนี่ยขับทางไกลจอดรถไม่อยากให้แอร์ปิดนะครับก็กดเปิดตัวโหมดนี้ได้เลยนะและนอกจากนี้เขาจะมีโหมดตรงนี้นะครับ iSpace จะมีโหมดงีบหลับโหมดเสียงธรรมชาติโหมดแคมป์ไฟนะครับลองกดดูโหมดแคมป์ไฟเปิดเนี่ยอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น26 องศาแล้วก็มีเสียงเหมือนกองไฟนะครับ
มีกดเติมฟืนได้ด้วย เติมฟืนก็คืออุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นนะครับ ลมที่ออกมาจากแอร์เนี่ยก็จะอุ่นๆนะครับตามที่เราเห็นเป็นไฟแบบนี้นะแล้วก็มีเสียงเหมือนเรานั่งอยู่รอบกองไฟนะครับไฟแอมเบียนไลท์ด้านข้างตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันคล้ายกับการที่นั่งอยู่รอบกองไฟเลยนะทีนี้เราลองกดเปลี่ยนโหมดนะครับมีเสียงธรรมชาตินี้เลือกได้นะครับเป็นเสียงฝนเพิ่มเสียงลมเข้าไปด้วยเอานกร้องมาอีกอย่างเช่นตอนเนี้ยที่เรามาแคมปิ้งอยู่บนจุดชมวิวม่อนสนพอเช้าเราก็เปิดเสียงนกร้องแล้วก็ดูวิวสวยๆจากด้านหน้าได้เลยนะครับก็มีเสียงแมลงเสียงคลื่นเวลาที่ไปทะเลนอกจากนั้นก็ยังมีพวกเสียงแมลงเสียงฟ้าร้องเสียงคลื่นนะครับอาจจะเปลี่ยนฟีลเป็นเหมือนอยู่ริมทะเลนะครับเอาเสียงคลื่นขึ้นมาเสียงก็เบาๆนะครับเราก็เร่งเสียงขึ้นได้น่าจะได้ยินชัดขึ้นมาหน่อยลองดูเสียงฟ้าร้องมาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับโหมดงีบหลับจริงๆก็ใช้โหมดนี้ได้ด้วยนะสำหรับโหมดงีบหลับเนี่ยจะเลือกตรงเบาะได้ด้วยนะครับพอเราเลือกไว้แล้วเรากดเปิดเนี่ยเบาะก็จะเอียงนอนลงนะครับอันนี้เราปรับไว้ละที่โหมดงีบหลับเนี่ยเราจะตั้งเวลาได้นะครับให้ตัวรถเขาแจ้งเตือนตามเวลาที่เราอยากจะตื่นขึ้นมานะครับเช่นเที่ยงคืนครึ่งก็จะบอกว่าจะปลุกในอีก1ชั่วโมง32นาทีพอกดเปิดโหมดนี้ 0:30 จอด้านหน้าคนขับเนี่ยจะปิดลงไปด้วยนะครับในโหมดนี้แล้วก็ถ้าเราต้องการจะปิดจอนี้ก็ออกมาที่หน้าโฮมแล้วก็ปิดหน้าจอในส่วนของไฟรถรอบๆคันเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าให้ปิดได้ทั้งหมดนะครับเวลาไปจอดแคมปิ้งเนี่ยมาที่โหมดระบบไฟส่องสว่างแล้วก็กดปิดเลยไฟรอบคันจะปิดทั้งหมดนะครับไม่มีแสงไฟออกไปเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่บอกว่ารถคันนี้จะมีระบบควบคุมคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอันนี้ก็ตั้งค่าเปิดไว้แล้วนอกจากระบบของตัวรถเนี่ยตอนนี้ผมเลือกเป็นให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเพราะว่าเราจะนอนแคมป์ในรถเนี่ยถ้าให้อากาศหมุนเวียนในรถอย่างเดียวคาร์บอนไดออกไซด์มันจะสะสมเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะนอนทั้งคืนเนี่ยมันอาจจะไม่สดชื่นนะคราวนี้ผมจะลองวัดดูด้วยนะครับเวลาที่เราใช้โหมดแคมปิ้งแล้วก็กดเปิดให้รับอากาศภายนอกเข้ามาเครื่องเนี่ยสามารถเก็บหลอกได้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะว่าที่เรานอนทั้งคืนนี้เนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับเท่าที่ดูมาก่อนหน้าเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ 1,000 แล้วก็ลงไป900บ้างแสดงว่าเขาไม่ได้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาเต็มๆนะครับเพราะว่าถ้ารับอากาศจากภายนอกเข้ามาเต็มๆเนี่ยค่าตัวเนี้ยมันจะลงไปเหลือสักประมาณ300-400เลยนะเมื่อกี้ที่ผมเปิดประตูรถไว้นะครับลงไปเหลืออยู่ที่400ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,300 เนี่ยอันนี้ลดลงละแสดงว่าค่าที่เราตั้งไว้ตอนเนี้ยเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาอยู่บ้างนะครับซึ่งค่าประมาณ 1,200 ถึง 1,400 เนี่ยมันมีค่าเท่าๆกับเวลาที่เรานั่งเครื่องบินเลยนะครับเรานั่งเครื่องบินหลายๆชั่วโมงเนี่ยบนนั้นเขาก็ควบคุมให้ปริมาณ CO2 เนี่ยมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,400 ppm ส่วนโซนที่เป็น business class หรือว่า first class เนี่ยจำนวนผู้โดยสารเนี่ยจะน้อยลงค่า CO2 ก็จะต่ำลงกว่านี้อีกนะครับผมวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกรถให้ดูนะครับอยู่ที่396 ppm อันนี้เราวัดจากบนจุดชมวิวม่อนสนนะครับอยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆ 400-500 ppm นะเวลาที่เราจอดแคมปิ้งอยู่เนี่ยจะมีเสียงพัดลมที่ระบายความร้อนดังเบาๆอยู่บริเวณหน้ารถนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะแล้วก็จะวัดเสียงรอบๆรถเนี่ยให้ดูนะครับอุ๊ยมีกระต่ายมาด้วยครับวิ่งเข้าไปใต้ท้องรถนะ
ก็พอจะได้เห็นค่าเสียงที่เราได้วัดให้ดูเมื่อกี้นะครับเวลาที่ไปจอดแคมปิ้งเนี่ยไม่ได้มีเสียงที่ดังมากออกมารบกวนรอบข้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไฟเวลาที่เรากดล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับอันนี้ปลดล็อกรถแล้วก็กดล็อกรถนะครับมาดูไฟท้ายบ้างนะครับเวลาที่กดปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะครับคราวนี้มาดูอุณหภูมิรอบคันนะครับตำแหน่งที่เป็นกล้องเนี่ยแสดงว่ากล้องยังสแตนบายอยู่นะครับอุณหภูมิจุดที่เป็นกล้องนี้ก็สูงอยู่นะแล้วก็อุณหภูมิด้านหน้ารถประมาณ19องศานะครับตอนนี้ตัวกริลด้านหน้าเขาก็ปิดไว้นะครับไม่ได้เปิดรับอากาศแต่ว่าได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนเบาเมื่อกี้ดูอุณหภูมิรอบๆรถไปแล้วนะครับทีนี้มาดูอุณหภูมิด้านใต้นะครับที่เป็นแบตเตอรี่ทางนู้นมีกระต่ายเดินอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อุณหภูมิใต้ท้องรถเนี่ยอยู่ประมาณ20องศานะจุดที่เป็นแบตเตอรี่ตอนนี้ก็5 ทุ่มพอดีนะครับระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเหลือ329กิโลเมตรและเดี๋ยวเรามาดูที่แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เรามีอยู่ 53% พรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับแบตเตอรี่เนี่ยหายไปเท่าไหร่บรรยากาศชิลมากเลยนะครับภายนอกรถเนี่ยอากาศก็เย็นๆเลยนะ18-19องศาเนี่ยเรานอนเล่นไปฟังเพลงไปนะครับและตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่ม 15 นาทีแล้วทางด้านหลังนี่ก็พร้อมนอนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันช่วงเช้านะครับ7:15 นาทีหมอกนี่เต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นทะเลหมอกนะครับทีนี้มาดูระยะทางที่หน้าจอด้านหน้านะครับผ่านไปแล้ว8 ชั่วโมงระยะทางจาก329กิโลเมตรลดลงไปเหลือ285กิโลเมตรก็หายไปชั่วโมงละประมาณ5กิโลเมตรกว่าๆนะครับ 5.3 กิโลเมตรทีนี้มาดูที่แบตเตอรี่เราลดลงมาเหลืออยู่ 46% ก็ใช้ไปชั่วโมงละประมาณ 1% นะครับเกือบไม่ถึง 1% เพราะว่าผ่านไป8ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดลงไป 7% แล้วก็นี้ผมเอาผ้ามาปิดกระจกด้านหน้าไว้นะครับไม่ให้แสงมันเข้ามาแล้วก็ด้านนอกจะได้มองเข้ามาไม่เห็นในรถด้วยนะครับมาดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่ที่674 ppm อันนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าผมมานั่งอยู่ด้านหน้าพอหายใจออกค่ามันก็เพิ่มขึ้นมาดูบันทึกย้อนหลังนะครับนี่ระหว่างที่นอนเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็อยู่ประมาณ500ก็ถือว่าเป็นค่าที่ดีเลยนะครับเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถด้วยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้สะสมสูงมากดูย้อนหลังนะครับตี 4 ตี 3
ตี 2จะอยู่ประมาณ 500เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ516นะครับทางด้านหลังนี่ก็ยังนอนหลับสบายเลยนะครับเราตั้งอุณหภูมิในรถไว้ที่23องศาแล้วก็เปิดแรงลมไว้ที่เบอร์2นอนมาทั้งคืนเนี่ยเรื่องอากาศนี่หายใจสะดวกสบายนะครับเรารับอากาศจากภายนอกเข้ามาด้วยตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าสดชื่นอยู่นะบรรยากาศภายนอกเช้านี้นะครับตั้งแต่ 6-7 โมงเนี่ยเต็มไปด้วยหมอกเลยนะครับพอหมอกมันเยอะแบบเนี้ยมันทำให้มองไม่เห็นทะเลหมอกนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับแล้วก็จุดที่เราจอดรถนะครับนี่จอดอยู่ตรงนี้ด้านหน้าก็เห็นวิวต้นสนนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดูวิวตรงค่ายทหารด้านหน้านี้นะครับเราจอดรถอยู่ตรงนี้พามาดูบรรยากาศบริเวณนี้นะครับเต็มไปด้วยหมอกเลยนะมองไปไกลๆก็มีแต่หมอกเต็มไปหมดอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่20องศานะครับเวลา 7:30 น.แล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่358 ppm ค่าความชื้นอยู่ที่ 71% นะครับส่วนตอนที่เรานอนอยู่ในรถนะครับเราเปิดแอร์ไปด้วยนะความชื้นภายในรถมันก็ไม่ได้สูงมากเท่าภายนอกนะครับอันนี้อยู่71ตอนที่อยู่ในรถเนี่ยมันก็ประมาณ50กว่า%สนามหญ้าตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ไปด้วยเลยนะครับถ้าข้างนอกเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะๆรถก็จอดเข้ามายันข้างในนี้เลยนะครับนี่ก็มีรถเข้ามาจอดอยู่นิดหน่อยฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางนะครับตรงนี้แล้วก็มีจุดชมวิวมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงรถนะน่าจะเป็นรถที่เขากำลังขับขึ้นมาดูวิวบนดอยอ่างขางนะครับตอนเช้าเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวจากที่พักอยู่ที่ฝั่งด้านล่างเนี่ยที่ขึ้นมาตรงจุดชมวิวม่อนสนในฐานปฏิบัติการนะครับก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำให้ด้วยนะอยู่ใกล้ๆที่ชมวิวนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามากางเต็นท์อยู่ตรงลานเมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามานะครับตอนนี้8:30 แล้วนะครับผ่านมาอีกชั่วโมงกว่าระยะทางบนหน้าจอเนี่ยลดลงไป3กิโลเมตรจาก285เหลือ282แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยยังเหลือ 46% อยู่เลยนะครับนี่ผ่านมาแล้ว9ชั่วโมงนะแบตเตอรี่ยังหายไปแค่ 7% นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูการใช้งาน V2L นะครับนี่เราเปิดมาที่เมนูการตั้งค่าการใช้ไฟฟ้าแล้วเลือกมาที่การปล่อยกระแสเราเซตตรงนี้ว่าปล่อยกระแสไฟแล้วเราก็เซตขีดจำกัดนะครับว่าจะให้ตัวรถเนี่ยปล่อยกระแสไฟจนถึงแบตเตอรี่เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะตัดการทำงานนะครับเผื่อว่าเราไปแคมป์อยู่ในพื้นที่ไกลๆสถานีชาร์จเนี่ยเซตได้ว่าอาจจะให้แบตเหลือแค่ 40% แล้วก็ตัดการปล่อยกระแสไฟนะครับแบตจะได้ไม่เหลือน้อยเกินไปพอเราเปิดฟังก์ชัน V2L เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาที่ช่องชาร์จด้านหลังเปิดฝาชาร์จออกมานะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาเอาอุปกรณ์ V2L นะครับมาเสียบใช้งานได้เลยอันนี้ผมซื้อมาเองนะครับพอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาจะมีไฟแสดงสถานะบอกนะครับเป็นสีน้ำเงินติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราเอาปลั๊กมาเสียบใช้งานได้เลยตัว V2L เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะครับบางอันเนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้แล้วมันก็จะเป็นเหมือนปลั๊กพ่วงมาเลยแต่อันเนี้ยผมซื้อที่มันเป็นหัวปลั๊กเดียวนะครับแล้วก็เอาปลั๊กพ่วงเนี่ยมาเสียบอีกทีนี่นะครับตอนนี้ต่อมาที่ปลั๊กพ่วงเรียบร้อยนะไฟมาแล้วแล้วก็เราจะลองต้มมาม่ากินนะครับกดเปิดละไฟสีแดงติดแล้วนะครับที่จอด้านหน้าเนี่ยก็ขึ้นว่าเรากำลังใช้กระแสไฟ7แอมป์แรงดัน220โวลต์เอา220โวลต์
คูณ7แอมป์ดูได้เลยนะครับก็ใช้ไฟอยู่ที่ 1,540 วัตต์หรือ 1.5 กิโลวัตต์ตัว V2L คันนี้สามารถปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดที่ 3.3 กิโลวัตต์นะครับผ่านไปแค่2นาทีนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะที่เราต้มน้ำไปประมาณ2นาทีเมื่อกี้ใช้ไฟไปยังไม่ถึง 1% เลยนะครับแล้วก็พอไม่ได้ใช้ไฟเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นแค่สแตนบายรอนะครับก็เขียนว่าแรงดันไฟฟ้าอยู่219โวลต์มาม่าพร้อมกินแล้วนะครับเป็นสายแคมป์แบบปกติเราก็ไม่ค่อยได้แคมป์ เลยแค่มาต้มมาม่าให้กินนะครับก็สำหรับ V2L เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเอาอุปกรณ์อะไรมาเสียบใช้หรือไปแคมปิ้งเนี่ยเอาโปรเจคเตอร์ไปด้วยก็ได้แล้วก็จอที่เป็นจอเคลื่อนที่ไปฉายดูหนังอะไรเล่นกันนะครับถ้ามันเป็นพื้นที่ที่มันแคมปิ้งแบบ private หรือว่าถ้าเรามีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดทำเป็นเหมือนกระต๊อบไว้นะครับมันไม่มีไฟใช่ไหมเราก็เอารถนี่แหละไปจ่ายไฟให้ได้นะ 3,300 วัตต์ทำเป็นตู้ไฟไว้นะครับพอเราไปถึงเนี่ยก็เอาปลั๊กที่ตัวบ้านเนี่ยมาเสียบแล้วก็เอาไฟออกไปใช้ได้เลยหรือที่บ้านเราเองเนี่ยทำวงจรสำรองไว้นะครับถ้าสมมุติบ้านที่ต่างจังหวัดมีไฟดับบ่อยช่วงที่ฝนตกเราแยกตู้ไฟไว้อีกตู้หรือแยกเซอร์กิตไว้เวลาที่ไฟดับเราก็เอาไฟจากรถเนี่ยจ่ายกลับเข้าไปให้บ้านนะครับจ่ายให้แสงสว่างหรือใช้งานกับพัดลมที่ใช้ไฟรวมแล้วไม่เกิน 3,300 วัตต์เนี่ยก็สะดวกเลยนะครับผมจะวัดพื้นที่ด้านหลังนี้ให้ดูนะครับจากปลายสุดทางนู้นมาถึงจุดเนี่ย170เซนติเมตรก็เมื่อคืนที่เรานอนนะครับสูง160เนี่ยกำลังพอดีแล้วก็ถ้าวัดแบบทะแยงนี่185เซนแต่มันอย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นโค้งขึ้นไปหน่อยนอนมันก็ไม่ค่อยราบเรียบแล้วก็ตอนนี้เก็บที่นอนลงไปด้านล่างหมดแล้วนะครับทั้งผ้าห่มทั้งฟูกยัดลงไปข้างล่างนี้หมดเลยอันนี้มันเลยนูนๆขึ้นมาหน่อยแต่มันนิ่มๆเดี๋ยวเอาปูนมาวางก็แบนราบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองวัดความกว้างตรงช่วงนี้ดูช่วงนี้อยู่ที่96ถึง97เซนติเมตรนะครับก็ประมาณ38ฟุตแล้วเดี๋ยวผมไปวัดพื้นที่ตรงนู้นดูพื้นที่ตรงนี้ประมาณ130เซนติเมตรนะครับตรงนี้จะกว้างขึ้นมากว่าก็ประมาณ51ฟุตความสูงจุดเนี่ย67เซนติเมตรแล้วก็ตรงนี้ที่มันนูนขึ้นมานะครับตรงนี้ก็67เซนติเมตรเหมือนกันนะตรงนี้มันหนานะครับแล้วก็เนี่ยมันก็เป็นเคิร์ฟขึ้นมาแบบนี้ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเอามาไว้ด้านหลังนี้นะที่นอนเราก็ยัดลงไปด้านใต้เราได้ห้องโดยสารกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับถ้าไม่ได้ขนปูนมาเนี่ยที่วางเท้าก็จะโล่งแล้วใช่ค่ะแล้วก็การมาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติบริเวณม่อนสนนะคะขยะที่เราสร้างเนี่ยเราต้องนำกลับลงไปด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองพับเบาะให้ดูนะครับว่ามันสามารถพับเบาะคู่หน้าเนี่ยให้มาต่อกับเบาะหลังแล้วเราก็นั่งชิลๆได้เลยนะครับหลังจากที่ปรับเบาะคู่หน้าลงแล้วนะครับตัวพนักพิงเนี่ยก็จะมาต่อกับเบาะด้านหลังเราก็จะนั่งแบบนี้ได้เลยนะนี่นะครับไปหาจุดชมวิวสวยๆแล้วก็จอดนั่งชมวิวนะอันนี้เรายังเปิดประตูปีกนกไว้ด้วยนะครับอากาศดีมากเลยค่ะแล้วก็เห็นวิวต้นสนถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยข้างบนก็จะเป็นกระจกเต็มบานเห็นวิวท้องฟ้าได้ชัดเจนยิ่งกว่านี้นะอันนี้เราใช้วิธีเปิดประตูปีกนกขึ้นนะครับก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งนะเป็นแบบโล่งๆเลยลมพัดเข้ามาใช่ลมโฟลว์เข้ามานะคะบรรยากาศดีเลยนะคะก็ตรงคานนี้ก็ช่วยบังแดดให้ส่วนหนึ่งแล้วก็พอเปิดแบบนี้เนี่ยมันก็อากาศโฟลว์ดี
จะนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งใช้คอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ยก็ชิลอยู่นะคะ หรือถ้าแดดเริ่มแรงนะเราก็ปิดประตูลงมาได้นะคะ ขับจากจุดชมวิวม่อนสนมาที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลนะครับ ตรงเนี้ยถัดไปนี่คือประเทศพม่าแล้วนะครับ จุดที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือฐานปฏิบัติการบ้านนอแล ฝั่งตรงข้ามที่เป็นพม่า ทางด้านนู้นนะครับที่มองไปเห็นจากจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้เลย คราวนี้นอกจากมาลองแคมปิ้งนะครับ ก็ขับมาที่หมู่บ้านนอแลด้วยนะ เหมือนเราเดินทางมาเที่ยวนะครับ จะได้เทียบดูได้เลยนะครับ มาเที่ยวที่อ่างขางแล้วกลับไปที่เชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะเราชาร์จมาเต็ม100ตรงฐานปฏิบัติการเนี่ยก็มีร้านค้านะครับระหว่างทางที่ขึ้นมาจากจุดชมวิวม่อนสนขับมาถึงตรงนี้ระยะทาง10กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ15นาทีแล้วก็แบตเตอรี่เรายังเหลืออยู่ 45% ช่วงที่ขับลงจากจุดชมวิวม่อนสนนี้คิดว่าก็จะได้แบตเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวจะขับกลับไปตรงจุดชมวิวม่อนสนแล้วก็จะวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับก่อนที่จะขับลงว่าเราลงด้วยระบบรีเจนเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จากจุดนี้นะครับที่ขับกลับไป10กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้นะตัวฟังก์ชันโหมดการขับขี่สบายนะครับที่มันมีกดเปิดปิดรีเจนเนี่ยผมจะลองปิดไว้นะครับเวลาที่เราปิดไว้เนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยจะไม่มีการรีเจนแต่ถ้าเหยียบเบรกเนี่ยมันจะมีการรีเจนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวขับกลับไปดูที่จุดชมวิวม่อนสนว่าอุณหภูมิจานเบรกจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้วัดอุณหภูมิจานเบรกนะแต่ว่าเราจอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินไปดูวิวสักพักคิดว่าอุณหภูมิตอนที่เริ่มขับเนี่ยไม่น่าจะเกิน35องศานะครับถนนจากจุดชมวิวม่อนสนมาถึงบ้านนอแลเนี่ยก็เป็นทางลาดยางเรียบตลอดทางนะครับทางดีมากเลยก็ถ้าไม่ได้มีรถนักท่องเที่ยวมาเยอะเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานแต่บางทีเราขับมาอาจจะมีรถบรรทุกหรือว่ารถนักท่องเที่ยวเยอะบางช่วงที่มันเป็นขึ้นเนินชันๆก็จะต้องขับต่อคิวกันยาวนะครับนี่อย่างนี้เราขับขึ้นเนินอีกแล้วมันก็จะเป็นขึ้นลงเนินไปนะครับแล้วเหมือนเราขับอยู่บนเขาเนี่ยข้ามลูกนั้นลูกนี้ช่วงนี้ก็วิวกำลังสวยดีนะครับต้นเดือนธันวาตอนนี้เวลา 11:30 นาทีอุณหภูมิภายนอกก็อยู่ประมาณ20องศาคือสังเกตว่าตอนนี้เมฆค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีหมอกอยู่บ้างถ้าไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยอากาศก็จะเย็นดีนะแต่ช่วงที่แดดออกเนี่ยก็เริ่มร้อนนะครับด้านหน้าที่เรากำลังขับไปนะครับเห็นเป็นเมฆเป็นหมอกผ่านมาระยะใกล้ๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราขับอยู่บนดอยกำลังลอยขึ้นไปบนฟ้าใช่ครับตอนแรกเห็นไกลๆควันหรือเปล่านี่มันคือเมฆเลยนะนี่ถนนข้างหน้าสวยๆเลยนะครับน่าจะเป็นหมอกตรงนี้นะครับต้นไม้นี่เริ่มออกดอกเป็นสีชมพูแล้วบางส่วนนะผ่านมาก็เห็นทีละต้น2ต้นเรากำลังขับกลับไปที่จุดชมวิวม่อนสนอยู่นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 40% ก่อนที่จะขับออกจากจุดชมวิวม่อนสนมีอยู่ 45% นะครับขับไปกลับระยะทาง20กิโลเมตรนี่น่าจะเหลืออีกสักประมาณไม่เกิน2กิโลเมตรก็จะถึงที่ม่อนสนแล้วนะครับเริ่มเห็นเป็นดอกสีชมพูเริ่มบานออกมาเรื่อยๆนะตอนนี้แ
ดอกพญาเสือโคร่ง มาอ่างขังหลายรอบมาก รอบนี้เป็นครั้งแรกที่มาแล้วได้มาเที่ยวอีกนิดนึงนะครับ ทุกทีขึ้นมาจุดชมวิวม่อนสนแล้วก็ขับลงเลย สวยเลยนะคะ เป็นซากุระเมืองไทย โอ้มันหลายต้นอยู่นะ ตอนที่ขับไปทำไมสังเกตไม่เห็นว่ามันเป็นดอกสีชมพู ใช่ ผมพยายามเหยียบเบรกให้เยอะที่สุดนะครับ ช่วงที่ลงเนินเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะว่า ที่ปิดฟังก์ชันกู้คืนพลังงานไว้เนี่ย แต่เราเหยียบเบรกนะ อุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาถึงจุดชมวิวม่อนสนแล้ว เดี๋ยวเราหาที่จอด เพื่อวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับ ขับไปกับระยะทาง 20 กิโลเมตรเนี่ย ใช้ไฟไป 5% นะครับ ดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าซ้ายนะครับ อยู่ที่ 37 ถึง 45 องศา ก็แสดงว่าตัวจานเบรกเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นระหว่างที่เราขับลงมานะครับจากทางชันเมื่อกี้ ส่วนด้านหลังนี่อยู่แค่ 25 แสดงว่าเขาใช้เบรกหน้าเป็นหลักเลยนะครับ อุณหภูมิจานเบรกหลัง 25 เนี่ย เหมือนว่าไม่ได้ใช้เลยนะ ถ้ามันแค่ 25 เนี่ย เพราะมันใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกนะครับ 24 สำหรับล้อหลัง แล้วก็มาดูที่ล้อหน้าขวา อยู่ที่ 33 ถึง 40 ก็ล้อหน้าทั้งคู่นะครับ อยู่ในระดับที่ไม่เกิน 40 กว่าองศา แล้วเดี๋ยวเราขับลงจากจุดชมวิวม่อนสนแล้ววัดดูอีกทีนะครับ จากจุดนี้แบตเตอรี่เรามี 40% ระยะทางบนหน้าจอเนี่ย 247 กิโลเมตร แล้วก็มาที่โหมดการขับขี่นะครับ เราจะขับลงโดยใช้โหมดประหยัด เป็นโหมดที่รีเจนหนักที่สุดแล้วนะครับ ภาษาไทยเขาจะมีเขียนบอกตรงนี้ว่าคันเหยียบเดี่ยว ของ Ion เนี่ยของ Haptech เนี่ยก็คือ iPedal นะครับ ถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งจนสุด รถจะชะลอความเร็วลงไปเรื่อยๆ จนเหลือประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ยังไหลไปเรื่อยๆ จะไม่ลงไปหยุดนิ่งเหมือนเวลาที่ใช้ One Pedal Drive นะครับ ลองที่จุดนี้ดูก่อนที่ความเร็ว 30 ผมลองเป็นความเร็วต่ำๆเลยดีกว่า สักต่ำกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปึ๊บก็มีการรีเจนนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นพื้นราบอยู่นิดนึง ดูนะครับ รถจะค่อยๆชะลอความเร็วลง จนเหลือ 10 9 8 แล้วก็ไหลไปที่ความเร็วนี้นะครับ ที่ความเร็วต่ำเวลาเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยขีดการรีเจนก็ขึ้นมานะครับ แต่เท่าที่ได้ลองในทั้ง Ion V แล้วก็คันนี้นะครับ ถึงแม้ขีดการรีเจนจะขึ้นเนี่ยเขาก็ใช้เบรกร่วมด้วยนะครับ เวลาที่เราลองเมื่อกี้นะที่ขับกลับมาแล้วปิดการรีเจนในโหมดสบายไว้เนี่ยรถจะไหลเลยนะครับกลับมาที่โหมดประหยัดเนี่ยแค่กดมารู้สึกถึงอาการหน่วงของมอเตอร์เลยจากจุดนี้เราจะเริ่มลงเนินชันแล้วนะครับแล้วก็เปิดใช้งานในโหมดประหยัดหรือ iPedal นี้เรียบร้อยแล้วที่เราได้ทดสอบดูเมื่อกี้นะความเร็วที่ไหลลงเนินชันก็จะอยู่32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นบริเวณทางราบเนี่ยเราก็ต้องเร่งคันเร่งช่วยนะครับช่วงทางโค้งถ้าทางโค้งเนี่ยเราต้องแตะเบรกช่วยแล้วก็เดี๋ยวดูตรงจุดที่มันเป็นเนินชันๆนะครับจะดูว่าในโหมดประหยัดเนี่ยเขาจะชะลอรถให้ไหลที่ความเร็วสักประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่รถหนัก 2.6 ตันนะครับมีซื้อบัวหิมะกับเพิ่มอีก60 กิโลนะวันนี้ผมว่าน่าจะเกือบ
2.7 ตันแล้วนะ น่าจะ โอ้ 3-40 โลไหม3 ถุงละ10 โล ใช่ของที่บรรทุกมา หมอกลอยลงต่ำเลยนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่ารถมันไหลเร็วขึ้นนะครับ เราต้องเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วเพิ่ม ลองดูใหม่อีกทีอันนี้มันไม่ชันมากมีรถตามลงมาพอดี ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวขับลงไปก่อนนะครับ หาจุดที่มันกว้างๆแล้วค่อยให้เขาแซงเป็น BYD Dolphin นี่ขับลงเขาก็อุณหภูมิจานเบรกไม่ได้ร้อนเหมือนกันนะ ยกเว้นว่าเป็นถนนที่มันแคบๆถ้าใช้ความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระบบรีเจนจะไม่ทำงานนะครับ ต้องคอยระวังหน่อย เดี๋ยวผมแอบบริเวณด้านหน้าให้เขาแซงไปก่อนนะเพราะเราจะทดสอบดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับ ก็มีรถกระบะที่บรรทุกพวกพืชผลการเกษตรลงไปด้านล่างด้วยนะตอนนี้เขาก็ค่อยๆลงนะครับ ก็คล้ายๆกับเวลาลงช่วงเทศกาลนะถ้าบางจุดเนี่ยมันแซงไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆไหลตามเข้าไปก่อนนะครับอันนี้เรายังมองเห็นว่าไม่มีรถสวนขึ้นมานะไม่มีรถตามหลังมาแล้วนะครับลองใช้ระบบรีเจนต่อเลยถ้าเป็นช่วงที่ไม่ชันมากความเร็วค่อยๆเพิ่มขึ้นมา38 39 41พอเป็นบริเวณไม่ชันก็จะลดความเร็วลงได้นะครับแต่ถ้าชันมากเนี่ยเราจะต้องเหยียบเบรกช่วยนะครับเพราะว่ารถหนักด้วยนะวันนี้ที่เราบรรทุกน้ำหนักมาเนี่ย 2.6 ตันกว่าเนี่ยตรงนี้ความเร็วมันจะเพิ่มเป็น40กว่าลงยาวๆเลยนะครับเมื่อวานที่เราขับขึ้นมาก็ได้ลอง Hill Descent Control ให้ดูแล้วนะลงมาแค่จุดเนี้ยอุณหภูมิจานเบรก100 กว่าเกือบ200แต่วันนี้เราลงด้วยโหมดประหยัดนะครับใช้มอเตอร์รีเจนนี่ไงคราวนี้เราลงช่วงกลางวันนะครับตอนเที่ยงจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูอยู่นะครับแล้วก็มีเนี่ยเป็นจุดเลยนะคอยดูเรื่องเบรกนะคะว่ามีกลิ่นหรือว่ามีควันออกมาหรือเปล่าเพื่อที่จะส่งสัญญาณบอกนะคะมี2ตำแหน่งคิดว่าทางนั้นเนี่ยจุดแรกคือดูจุด2ก็จะได้แจ้งบอกได้เนี่ยเป็นระยะเลยก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่ช่วยดูแลความปลอดภัยให้พวกเราทุกคนบนท้องถนนอย่างที่เราลงวันนี้ก็ยังลดไม่เยอะนะครับให้ลองนึกภาพว่าช่วงเทศกาลลงต่อกันมาหลายๆคันเนี่ยถ้าเราใช้เบรกลงมาเป็นระยะทางยาวๆเนี่ยมันก็น่าจะร้อนเหมือนกับที่ผมได้ทดลองให้ดูนะครับเช่นรถน้ำมันที่ใช้เกียร์ต่ำแล้วยังไม่สามารถชะลอความเร็วได้พอเราก็ต้องแตะเบรกลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าคนที่ไม่ได้ขึ้นลงเขาบ่อยๆอาจจะใช้เบรกเยอะเกินไปอุณหภูมิจานเบรกมันก็จะร้อนเกินแล้วก็อันตรายได้นะครับเขาจะให้เราแซงจุดนี้เลยนะโอเคก็จะมีจุดที่จอดรถเป็นระยะนะครับจะมีป้ายบอกถ้าหากว่าเบรกมันร้อนเกินพามาอ่างขางตั้งหลายครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ได้ให้เห็นเลยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างทางที่เราขับลงเป็นช่วงหน้าเทศกาลนะที่คนจะมาเที่ยวกันเยอะคราวที่แล้วขับลงช่วงค่ำๆเป็นครั้งแรกรอบนี้ลงเที่ยงเป็นครั้งแรกเนี่ยจุดนี้ก็จะมีพื้นที่ให้ได้จอดรถพักนะครับให้ออกไปแอบข้างทางอันนี้รถเจ้าหน้าที่หรือเปล่าทำไม BYD Seal ต้องจอดพักด้วยปกติก็จานเบรกไม่ร้อนนะเขาอาจจะจอดพักเฉยๆก็ได้นะครับไม่ได้มีอะไร
อาจจะเป็นรถเจ้าหน้าที่อย่างที่เธอบอก ถ้าชันสักประมาณนี้รถก็ไหลลงที่ความเร็ว40แต่ถ้าเป็นช่วงโค้งเนี่ยเราก็ต้องเหยียบเบรกเพิ่มนะครับป้ายเมื่อกี้เขาก็มีบอกนะครับให้ใช้เกียร์ต่ำใช้เกียร์ L หรือเกียร์ D แล้วก็ปรับเป็นเกียร์1เกียร์2นะครับจุดนี้ก็เป็นทางชัน 8% นะครับมีป้ายบอกไว้ที่ด้านข้างทางแล้วก็ความเร็วที่ให้ใช้ได้เนี่ยไม่ควรจะเกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงเขาก็เป็นความเร็วที่ปลอดภัยนะครับช่วงนี้ต้องระวังถนนที่เป็นหลุมนิดนึงแล้วก็ตรงนี้ยังมีดินสไลด์ที่ยังไม่ได้เคลียร์ออกนะครับตรงนี้จะเป็นเนินชันสุดท้ายที่เราจะขับลงแล้วนะครับที่มันชันแบบมากๆแล้วก็หักศอกป้ายเขาก็บอกนะครับให้ระวังเบรกไหม้ลงมาด้านล่างนี่ เริ่มแดดละงานใหญ่เหมือนกันนะคะเคลียร์เรื่องของหินดินทรายถล่มเรากลับมาดูที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 44% แล้วนะครับระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น274กิโลเมตรถ้าผมจำไม่ผิดนะก่อนจะขับลงมาระยะบนหน้าจอก็247นะครับตัวเลขมันคล้ายๆกันนะ247เพิ่มขึ้นมาเป็น274บางจุดเราต้องคอยระวังตรงข้างทางด้วยนะครับจะมีก้อนหินวางอยู่เป็นก้อนใหญ่ๆเผื่อว่าขับรถสวนกันแล้วเราหลบแอบออกไปด้านข้างทางแล้วก็เวลาที่เป็นทางแคบๆอย่างเงี้ยต้องปิดระบบเลนคีปนะครับเมื่อกี้ผมก็ขับให้มันชิดเส้นกลางนิดนึงดึงพวงมาลัยกลับตัวเลนคีปเนี่ยแม้จะขับอยู่เราสามารถปิดได้นะครับนี่ตรงนี้ปิดแล้วก็มาดูที่การใช้พลังงานต่อแบตเตอรี่ยังอยู่ที่ 45% ตรงนี้ใกล้ๆจะถึงจุดที่เราจะวัดอุณหภูมิแล้วเหยียบเบรกเพิ่มสักหน่อยนะครับดูว่าทั้งรีเจนลงมาทั้งเหยียบเบรกเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าที่เราวัดก่อนลงนะอยู่ในช่วงไม่เกิน40กว่าองศาแล้วก็จานเบรกหลังอยู่ที่25องศานะครับจานเบรกหลังคิดว่าไม่ได้ใช้เลยนะตอนที่ขับมาจากนอร์แล25องศานี้อุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกอันนี้ก็ใบต้นไม้สีแดงอันนี้ต้นไม้ประดับนะครับชมพูเนี่ยเดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าก่อนนะครับล้อหน้าขวาอยู่ที่42ถึง49องศาก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก่อนลงนี่มันอยู่สูงสุดประมาณ40เพิ่มขึ้นมาไม่ถึง10องศาตรงบริเวณพื้นผิวจานเบรกตรงกลางนี่ก็เหมือนกันตอนแรกก็อยู่ประมาณ30เนี่ยโดยรวมก็คืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นไม่ถึง10องศาพอจะเห็นภาพชัดแล้วใช่ไหมครับถ้าเทียบกับตอนที่เราใช้ Hill Descent Control ระบบช่วยลงเขาเนี่ยแล้วก็ด้านหลังเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ30องศานะครับดูตรงขอบสักหน่อย30กว่าองศาเพิ่มขึ้นมาประมาณ5นะก่อนลงวัดได้25องศานะครับดูที่ฝั่งล้อหลังด้านซ้าย
29เนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่ถึง5นะครับนิดเดียวเองแล้วก็ที่ล้อหน้าซ้ายอยู่ที่42 ถึง 52 องศาก็จะเห็นนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเราลงเขาโดยการใช้มอเตอร์รีเจนหรือโหมดประหยัดเนี่ยที่รีเจนหนักๆนะครับช่วยชะลอความเร็วเวลาที่เราลงเขาแล้วเราก็เหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปเลยนะครับคือเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเขาก็ใช้มอเตอร์รีเจนนี่แหละเพื่อชะลอความเร็วให้รถนอกจากว่าเป็นการเหยียบแบบกระทันหันที่ต้องการหยุดรถให้สนิทจริงๆเขาก็จะใช้ตัวจานเบรกเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับให้มันเบรกรถได้สนิทขับลงต่อเลยนะครับตอนนี้ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น280กิโลเมตรแล้วแบตเตอรี่ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ280กิโลเมตรเนี่ยใกล้เคียงกับเมื่อตอนช่วงเช้าที่เราตื่นมาหลังจากแคมปิ้งเลยนะครับตอนนั้นแบตเตอรี่เหลืออยู่ 46% แล้วเดี๋ยวไปดูตรงที่จุดเริ่มต้นก่อนเราจะขับขึ้นเมื่อวานนะครับตอนมาถึงแบตมีอยู่ 73% ช่วงทางลงบริเวณจุดนี้นะครับเราก็จะเห็นวิวลงไปเห็นหมู่บ้านด้านล่างนะวิวสวยมากเลยนะครับช่วงนี้ด้านบนก็เริ่มมีดอกไม้ออกดอกแล้วก็ยังเขียวๆอยู่ด้านล่างนี่ก็อากาศดีนะครับจากจุดนี้เราลงไปอีกไม่ไกลเนี่ยก็ใกล้จะถึงด้านล่างแล้วนะครับนี่ก็เป็นจุดที่ช่วงที่เราขับขึ้นมาแล้วเราทดสอบหยุดตรงเนินชันนะที่จะดูว่าตัวรถจะมีอาการอย่างไรบ้างนะครับเวลาที่หยุดบนเนินชันก็จะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยช่วยให้การขึ้นและลงเขานี้ทำได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับถ้านับตั้งแต่ตอนเป็นเกียร์แมนนวลเลยเนี่ยการขึ้นเขาถ้าคนเพิ่งขับรถใหม่ๆนะเวลาเราเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์เนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งออกจากเบรกเนี่ยรถก็ไหลถอยหลังแล้วพอเป็นรถออโตเมติกก็ง่ายขึ้นมาแต่เวลาที่จะขับลงเขาเนี่ยก็ยังคอยต้องระวังเรื่องอุณหภูมิจานเบรกต่างๆนะครับพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมีมอเตอร์รีเจนเข้ามาช่วยนอกจากลงเขาแล้วอุณหภูมิจานเบรกไม่ร้อนเรายังได้ไฟกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับก็ได้ประโยชน์จากการลงเขามาด้วยระยะทางตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น285กิโลเมตรแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 46% เพิ่มขึ้นมาแล้ว 6% นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เท่ากับที่เรานอนตื่นมาเมื่อเช้านี้เป๊ะเลยนะแล้วเราก็ขับไปเที่ยวที่หมู่บ้านนอแลมาด้วยแล้วนะครับ20กิโลเมตรไป10กับ10จริงๆก็มีที่เราต้มมาม่ากินไปด้วยนะอันนั้นใช้แบตเตอรี่ไปไม่ถึง 1% นะครับใช้ไปนิดหน่อยเพราะว่าแค่กดต้มน้ำร้อนไปแป๊บเดียว2นาทีน้ำเดือดพอน้ำเดือดตัวระบบของการน้ำก็ตัดไปก็ไม่ได้ใช้ไฟต่อละ V2L นี่ก็ดีนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เราไปเที่ยวหรือเรามีที่อยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ในบริเวณจุดที่ไม่มีไฟแต่เราอาจจะทำไว้เป็นแบบบ้านเล็กๆเป็นเพิงหรืออะไรนะครับเอาไว้แค่ไปเที่ยวช่วงกลางวันเนี่ยเราขับรถไปนะในที่ของเราแล้วก็ต่อไฟจากรถเป็น V2L เนี่ยออกไปจ่ายไฟให้ได้นะครับ 3.3 กิโลวัตต์ก็ต่อพัดลมต่อไฟแสงสว่างหรือถ้าเป็นแอร์ที่ใช้ไฟแบบน้อยๆก็อาจจะพอได้ด้วยนะ 3.3 กิโลวัตต์ก็ยังไม่ได้น้อยมากไปนะครับถือว่าเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วแต่ก่อนนี้เริ่มที่2กิโลวัตต์ตอนที่เราขับมาแบตเตอรี่ลดไปเหลือ 73% ก็ใช้แบตไปประมาณ 27% นะครับแล้วตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 47% แล้วก็แสดงว่าขับกลับไปเชียงใหม่ได้แบบสบายๆนะครับไม่น่าห่วงจริงๆแล้วก็อาจจะขับเที่ยวโซนนี้อีกก็ยังได้เลยนะลองคำนวณแบบกินไฟเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับแบตเตอรี่สัก 1% วิ่งได้4กิโลเมตรเอาคูณกับ40% ก็พอเราเหลือ 7% ไว้หน่อยก็ได้ถึง160กิโลเมตรนะครับเราจะขับกลับไปที่เชียงใหม่เนี่ยระยะทางประมาณ130กิโลเมตรแล้วก็ขากลับเนี่ยมันจะเหมือนเราขับลงเนินด้วยนะมันจะประหยัดกว่าช่วงที่ขับมานะครับค
ความเร็วที่ใช้ระหว่างขับกลับเนี่ยมันก็อยู่ในระดับ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะมันเป็นทางโค้งและถ้ารถเยอะๆนะครับก็ใช้ความเร็วได้ต่ำกว่านั้นอีกนะจะไปใช้ความเร็วสูงหน่อยก็ช่วงเกือบจะถึงเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับถึงจุดที่เราเริ่มต้นขับขึ้นแล้วนะแวะจอดสักหน่อยนะครับวันนี้เราขับจากจุดชมวิวม่อนสนลงมาถึงจุดนี้ระยะทางประมาณ14กิโลเมตรได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 47% นะครับได้เพิ่มมา 7% แล้วก็ระยะทางตอนนี้เป็น290กิโลเมตรก่อนขับลงเนี่ยมีอยู่247กิโลเมตรก็ได้ระยะทางที่เป็น NEDC เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก43กิโลเมตรเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วผมให้ดูอีกทีนะครับว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เส้นทางที่ขับกลับจากฝางนะครับไปที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นโค้งเยอะแบบนี้เลยนะเวลาที่เข้าโค้งแบบนี้ก็ไม่ได้มีอาการย้วยนะครับถึงแม้จะมีความนุ่มมาหน่อยแต่ถ้าเราเข้าโค้งเร็วๆอันนั้นเราจะเริ่มรู้สึกถึงอาการโยนที่เพิ่มขึ้นมานะครับเข้าโค้ง50เข้าโค้งแบบนี้มันก็จะเข้าโค้งสลับกันไปมาเนี่ยเราก็ยังขับเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจนะครับอันนี้ผมพูดในความรู้สึกที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กว่ากิโลกรัมเลยนะความรู้สึกก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับหากใครได้ไปลองแล้วขับแค่ 1-2 คนนี่ผมขับในโหมดสปอร์ตเลยนะครับบางช่วงเนี่ยเราต้องเร่งแซงแล้วมันมีระยะที่กระชั้นชิดนะไม่มีทางตรงเยอะสักเท่าไหร่เมื่อกี้ก็มีรถบรรทุกรถกระบะที่เขาขนของเขาก็ขับช้าๆนะครับกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 21% จาก 47% ตอนที่เราลงจากดอยอ่างขางแล้วก็มาดูที่ระยะทางเลขไมล์ในครั้งนี้ 169.5 กิโลเมตรอันนี้เริ่มจับมาจากบ้านนอแลนะครับขับกลับมาถึงเชียงใหม่เนี่ยใช้ไฟอยู่แค่ 10.9 กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรนี่มันประหยัดมากเลยนะครับทีนี้มาดูระยะทางรวมที่ขับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็ไปเที่ยวบนดอยอ่างขางรวมถึงนอนบนรถไป1คืนด้วยนะครับระยะทางทั้งหมด330กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.1 กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรก็ถือว่าคันนี้ขับไปเที่ยวดอยอ่างขางนะครับไปแคมปิ้งไปเที่ยวรอบๆอ่างขางที่เราขับไปบ้านนอแลเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับยังเหลือตั้ง 21% ขนาดว่าไปนอนแคมปิ้งมาด้วยนะครับระยะทางบนหน้าจอเนี่ยก็เหลืออยู่131กิโลเมตรช่วงที่ขับกลับมาก็จะมีใช้โหมดสปอร์ตบ้างนิดหน่อยนะครับช่วงที่จะต้องเร่งแซงลองชาร์จกับตู้ EV Station ที่โรงแรม B2 ช้างเผือกนะครับจะเห็นว่าคันนี้รับกำลังไฟได้จะเต็มสเปคตู้แล้วนะครับ 119.27 กิโลวัตต์ก็เราตีเป็น120กิโลวัตต์เลยก็ได้นะครับรถที่เป็น800โวลต์เนี่ยจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับเวลามาชาร์จกับตู้ EV Station ก็รับกำลังไฟได้สูงสุดกระแสไฟที่เข้าเนี่ยอยู่ที่167แอมป์แรงดันไฟอยู่ที่700โวลต์จะใช้เวลาประมาณ59นาทีในการชาร์จเต็ม 100% สำหรับแอปใหม่ของ EV Station ที่ผมได้ลองใช้ดูเนี่ยถือว่าทำดีขึ้นมากเลยนะครับกด Start Charge แป๊บเดียวก็ชาร์จได้แล้วใช้งานดีแล้วก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นตอนที่กดชาร์จหรือว่ากดดูสถานีชาร์จนะครับอันนี้เชงก็ปรับเบาะให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีแล้วนะคะตอนนี้ก็คือยกเบาะขึ้นสูงสุดนะคะแล้วก็ปรับเบาะเข้าไปให้อยู่ในระยะที่เหยียบเบรกแล้วก็คันเร่งได้ง่ายนะคะแล้วก็เวลาเหยียบเบรกเนี่ยขาก็คือยังงออยู่นิดนึงด้วยแล้วก็ระยะตรงข้อศอกเนี่ยกับตัวเบาะเนี่ยปีกเบาะเนี่ยก็ยังห่างนะคะเรื่องของความสูงของเบาะที่ปรับขึ้นมานี่คือปรับสูงสุดแล้วนะคะจริงๆคิดว่าถ้าปรับสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงก็จะดีเลยแล้วก็เรื่องของการปรับองศากระจกมองข้างเนี่ยเชงก็สามารถปรับให้อยู่ในองศาที่พอดีได้นะคะตัวกระจกมองหลังก็ไม่มีปัญหาเลย
ตัวพวงมาลัยอันนี้น่าจะเป็นแมนนวลเนาะอันนี้ก็คือโยกลงนะคะเพื่อที่จะปรับเข้าออกแล้วก็ขึ้นลงนะคะอันนี้คือขึ้นสุดนะคะแล้วก็อันนี้ลงสุดส่วนตัวคิดว่าไอ้ที่ขึ้นมาสุดก็โอเคอยู่นะแล้วก็นี้แล้วก็ตัวนี้ตัวปลายด้านบนเนี่ยของพวงมาลัยก็ไม่บังตัวแผงหน้าปัดข้างหน้าด้วยโอเคเดี๋ยวเราพร้อมออกเดินทางแล้วนะคะไปกันค่ะ5:50นะครับวันนี้ออกจากเชียงใหม่เพราะว่าเป็น ทำสถิติใหม่ใช่เราลองไปแคมปิ้งที่ดอยอ่างขางมาทำให้กว่าจะมาถึงเชียงใหม่ก็บ่าย 3-4 โมงแล้วนะครับทุกครั้งวันกลับเนี่ยจะพักอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะออกเที่ยงบ่ายโมงคันนี้ฟิล์มเขาค่อนข้างมืดด้วยนะคะที่ติดมากับตัวรถเพราะมองออกไปเนี่ยก็จะแสงน้อยกว่าความเป็นจริงพอสมควรเลยที่ผมได้ถ่ายให้ดูช่วงขามานะครับดูด้วยกันอีกทีตอนนี้เลยนะฟิล์มมืดมาก เราออกกันตอนค่ำๆก็ว่ามันมืดแล้วเจอฟิล์มรถที่เข้มเข้าไปอีกนะครับดูค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับช่วงนี้เราขับอยู่บนถนนเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์ที่เป็นถนนคอนกรีตเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารก็จะมากกว่าถนนลาดยางนะครับความเร็วที่ใช้ตอนนี้คือ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเสียงเงียบดีเลยนะครับขนาดว่าช่วงที่ผ่านรอยต่อเนี่ยค่าความดังเสียงยังไม่ถึง65 เดซิเบลรถคันนี้กระจกรอบคันเนี่ยด้านข้างกับด้านหน้าเป็นกระจก2ชั้นนะครับก็กันเสียงที่เข้ามาด้านข้างได้อย่างดีใช่ค่ะเชงรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเรื่องของการเสียงภายนอกเข้ามาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคือรอบข้างเนี่ยเสียงค่อนข้างเงียบหลักๆที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นมาจากทางพื้นถนนนะคะทางด้านล่างแล้วก็ช่วงที่วิ่งผ่านรอยต่อของถนนหรือว่าช่วงที่ถนนเป็นคลื่นเนี่ยในคันนี้เนี่ยมันมีความกระชับนุ่มดีนะคือต้องบอกว่ามันไม่ย้วยนะแต่ว่ามันแบบเนี่ยผ่านจุดที่มันขรุขระเนี่ยไปได้แบบสมูทมากเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เชงขับผ่านเส้นดอยขุนตาลช่วงกลางคืนแล้วก็โชคดีที่คันแรกเนี่ยเป็น Hi-Tech HT 620เพราะว่าระบบไฟส่องสว่างเขาทำมาดีมากเลยทั้งที่รถคันนี้เนี่ยฟิล์มเนี่ยติดค่อนข้างมืดเลยนะคะ 80% แต่ว่าระบบไฟส่องสว่างเนี่ยมันสว่างดีมากนะมันเลยทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยดีก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะคะทีนี้ช่วงล่างเขาอ่ะมันจะมีความนิ่มนิดนึงซึ่งในทางตรงเนี่ยชอบมากเลยพอขณะเดียวกันเนี่ยพอวิ่งไปบนพื้นถนนในช่วงที่มันเป็นแอ่งหรือเป็นคลื่นหนักๆกันนะคะมันก็จะมีอาการที่ช่วงล่างของรถมันก็จะยวบลงไปเยอะกว่าคันที่เซ็ตมาให้มันหนึบกระชับนิดนึงนะคะอันนี้ก็รู้สึกได้ว่ามันจะมีอาการแบบด้านท้ายมันจะรู้สึกว่ายุบลงไปมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าเซ็ตมาให้นุ่มแต่ถ้าเป็นรุ่นที่มันเซ็ตมาแบบเฟิร์มอ่ะมันจะไม่รู้สึกว่าท้ายมันยุบลงไปเยอะขนาดนั้นใช่ก็เป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากการขับรุ่นที่เซ็ตมาให้หนึบกระชับหรือออกไปทางกระด้างนิดๆนะคะแต่ส่วนตัวถ้าขับภายในความเร็ว110อะไรแบบเนี้ยที่เชงขับมาเนี่ยเชงรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหานะเชงยังไม่ได้ลองขับถึงความเร็ว120นะคะเพราะว่าช่วงเย็นวันจันทร์แบบนี้เนี่ยมีรถขับออกจากเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็พอรถค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แล้วก็ช่วงที่ลงดอยขุนตาลเนี่ยก๊อฟเขาปรับให้โหมดขับขี่เนี่ยเป็นโหมดประหยัดนะคะซึ่งโหมดเนี้ย Regen Mode เนี่ยก็จะทำงานสูงสุดอันนี้เป็นโหมดที่เหมาะกับการลงเขาดีนะคะเพราะเวลาที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็จะช่วยหน่วงความเร็วลงมาค่อนข้างสมูทเลยนะคะไม่มีอาการหน้าขมำแล้วก็ Regen Mode เนี่ยก็เจนแบตเตอรี่กลับมาได้เยอะด้วยตำแหน่งของแผงหน้าปัดเนี่ยก็อยู่ใน
ตำแหน่งที่ดีเลยนะคะคือตาเราเนี่ยมองถนนแล้วก็เหลือบลงมามองนิดนึงเนี่ยก็จะเห็นตัวเลขความเร็วเลยเพราะว่าตัวอินเทอร์เฟซเขาเนี่ยออกแบบมาดีตัวเลขความเร็วเนี่ยทำมาขนาดใหญ่ทำให้เราแค่เหลือบตามาดูนิดนึงเนี่ยเราก็เห็นความเร็วของรถณปัจจุบันเลยและตัวอักษรเกียร์เนี่ยก็ทำมาใหญ่ดีด้วยนะคะจะอยู่ที่มุมขวาบนข้างๆกับตัวเลขความเร็วอันนี้ก็ชอบเลยนะคะส่วนโหมดการขับขี่ที่เชงขับอยู่ตอนนี้นะครับเป็นโหมด Character นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหมด Individual ในรถยี่ห้ออื่นๆเพราะว่าคันนี้เวลาที่เราขับโหมดสบายพวงมาลัยอาจจะรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยก็ในโหมดสบายกับโหมดสปอร์ตเนี่ยเราจะไม่สามารถเซตความหน่วงของพวงมาลัยได้เลยนะครับต้องมาใช้ในโหมด Character เราจะได้ปรับพวกพวงมาลัยหรือการตอบสนองของคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกด้วยนะครับที่โหมดนี้เราเซตตามที่เราชอบได้เลยน้ำหนักพวงมาลัยของคันนี้เนี่ยที่โหมดสปอร์ตเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความหนักดีนะคะแต่พอขับไปสักพักเนี่ยเชงรู้สึกว่าแอบหนักไปสำหรับเชงนิดนึงพอมาใช้โหมดคาแรคเตอร์เนี่ยก็ปรับจูนให้น้ำหนักเนี่ยมาทางกลางๆนะคะค่อนไปทางน้ำหนักน้อยเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าคันนี้เนี่ยคนที่ขับน้ำหนักพวงมาลัยกลางๆหรือหนักมากเนี่ยก็ตอบโจทย์ทั้งคู่เลยทีนี้การปรับ Driving Mode เนี่ยมันจะต้องปรับผ่านหน้าจอถูกไหมก๊อฟใช่อันนี้ก็แอบไอ้นี่นิดนึงคืออย่างพอเชงเพิ่งมาได้ลองขับนะคะการที่จะต้องละสายตาไปเปลี่ยนโหมดขณะขับขี่เนี่ยอันนี้แอบรู้สึกว่ายากนิดนึงเพราะยังไม่คุ้นชินแต่ถ้าเป็นเราซื้อมาใช้งานประจำปรับในโหมด Character เนี่ยเป็นแบบที่เราชอบไว้แล้วก็ไม่ได้ต้องปรับบ่อยนะแต่ว่าใช่แค่เวลาที่ต้องการจะปรับเนี่ยมันจะต้องหันแล้วมากดที่หน้าจอก็บางทีก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกแต่อย่างน้อยเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันสติ๊กกี้นะคะความหมายก็คือที่หน้านี้เราเปิด Driving Mode ค้างไว้มันก็จะค้างไว้อย่างนี้อย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้ถอดออกไปหน้าอื่นที่ทำให้ต้องมากดหลายตำแหน่งนะโดยรวมแล้วคันนี้ก็รู้สึกว่าขับไม่ยากนะคะแล้วก็ตำแหน่งของแป้นเบรกแล้วก็คันเร่งเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่เหยียบง่ายนะคะตัวแป้นคันเร่งเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะยาวแล้วก็ลงมาติดที่พื้นเลยเนี่ยอันนี้ก็ทำให้เวลาเราวางเท้าลงไปเนี่ยมันไม่ค่อยเมื่อยเท้าแล้วก็ทำให้เราสามารถกะน้ำหนักบาลานซ์น้ำหนักในการกดได้ดีด้วยนะคะอันนี้ก็ชอบอยู่ส่วนที่วางฝ่าเท้าทางด้านซ้ายเนี่ยอันนี้ถ้าพอดีตัวเตี้ยนะก็วางได้อยู่แต่อาจจะมีห่างจากตัวตรงส้นเท้าเนี่ยห่างออกมานิดหน่อยแต่โดยรวมก็โอเคอยู่นะคะแล้วก็ตำแหน่งพวงมาลัยอะไรต่างๆก็สามารถปรับอยู่ในระดับที่ดีเชื่อว่าตรงนี้เขาออกแบบมาดีอะคือตรงเนี้ยในแง่ของความสวยงามมันไม่ได้โล้นในแง่ของการใช้งานเนี่ยมันก็โอเคเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้บังตัวหน้าปัดนะคุณสามารถปรับเชงสามารถปรับให้ตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยพอดีกับการขับขี่แล้วก็ยังมองเห็นตัวหน้าปัดได้ชัดเจนนะคะตัวเบาะนั่งเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าสามารถยกสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยจะดีนะคะเชงสูง152เซนการขับขี่เมื่อกี้ทัศนวิสัยเนี่ยที่ขับข้ามจังหวัดมาเนี่ยก็ยังโอเคอยู่คิดว่าถ้าสูงกว่านี้นิดนึงเนี่ยก็จะช่วยให้ทัศนวิสัยที่อยู่ใกล้กับตัวรถเนี่ยเราเห็นได้มากขึ้นแล้วก็โหมดการดันหลังเนี่ยก็ช่วยได้นะคะส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเบาะรองนั่งเนี่ยอยากให้ปรับตรงบริเวณที่ก้นเนี่ยดันขึ้นมาได้อีกนิดนึงมันย้อยลงมานิดนึงแต่ก็ไม่รู้สึกนะอันเนี้ยดังนั้นเนี่ยอยากให้ใครที่สนใจคันนี้ลองมานั่งดูเพราะว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันตำแหน่ง headrest โอเคเลยนะคะไม่ดันศีรษะก็คือนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สบายเห็นไหมคือกำลังดีเลยจริงๆแล้วเป็น headrest ที่ดีไซน์มาได้ดีเลยนะคะเป็นคนขับแล้วนะคะเป็นผู้โดยสารด้านหน้าแล้วมาเป็นผู้โดยสารด้านหลังบ้างนะคะเบาะด้านหลังเนี่ยเขาสามารถปรับเอนได้เยอะเลยนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เชงนั่งอยู่เนี่ยกับเบาะด้านขวาเนี่ยการเอนเนี่ยระดับไม่เท่ากันอย่างตอนนี้ที่ปรับอยู่เนี่ยจะเป็นปรับแบบตั้งอยู่นะคะแล้วก็สามารถที่จะปรับเอนลงไปได้อีกเยอะเลยอันนี้การปรับจะเป็นแบบแมนนวลนะคะคันโยกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างเบาะนะคะด้านล่างเราก็จะโยกคันโยกแล้วก็จะใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ยดันลงไปนะคะเมื่อถึงในระดับที่ต้องการเนี่ยก็ปล่อยคันโยกนะคะประมาณนี้ก็ได้หรือว่าจะปรับลงไปอีกนะคะเนี่ยเอนประมาณอย่างนี้ก็สบายไปอีกแบบนึงนะ
แล้วก็ตัว headrest เนี่ยที่ตอนนี้นอนอยู่เนี่ยสำหรับเชงที่สูง 152 เซนเนี่ยกำลังพอดีเลย คือมันไม่ดันศีรษะแถมมีที่กันไม่ให้หัวเราแบบคอพับคออ่อนด้วยนะอันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวจะลองนั่งยาวๆสัก 1-2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไงส่วนทางด้านขวามือเนี่ยมีตัวที่วางมือนะคะก็อยู่ในตำแหน่งที่กำลังโอเคนะคะส่วนตัวคิดว่ายกไปนิดนึงสำหรับคนตัวเล็กแต่สำหรับคนที่สูงกว่าเชงเนี่ยคิดว่าความสูงที่เขาทำมาเนี่ยน่าจะกำลังพอดียังไงก็มาลองดูได้นอกจากนี้นะคะตัวที่วางมือเนี่ยสามารถที่จะกดตรงนี้นะคะเลื่อนออกมาสามารถที่จะใส่แก้วนะคะหรือใส่ขวดน้ำตรงนี้ได้แล้วก็สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะเขาก็จะมีช่องแอร์ให้ที่คอนโซลกลางนะคะตรงบริเวณนี้อันนี้ก็เป็นการปรับแบบแมนนวลนะซึ่งส่วนตัวชอบนะเพราะว่าการปรับแบบแมนนวลมันง่ายทำได้ทันทีแล้วก็สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทางด้านซ้ายนะคะตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดออกมานะคะมีที่วางเท้านะคะเป็น foot rest พอดีตอนนี้เบาะด้านหน้าเนี่ยเขาถอยมาค่อนข้างเยอะนะคะแต่จริงๆแล้วคันนี้พื้นที่การวางเท้าหรือ leg room เนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วนะคะอันนี้ถ้าวางนะคะก็วางได้เลยแต่ว่าข้างหน้าของเราตอนนี้เอาถุงปูนมาใส่ไว้อยู่นะครับทำให้เบาะเนี่ยมันเลื่อนไปข้างหน้ามากไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีที่ปรับเบาะนะครับไว้ให้คนด้านหลังเนี่ยเลื่อนปรับได้เลยนะก็สะดวกดีนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยการปรับเอนตรงนี้ด้วยใช่แต่ต้องถอยไปหน่อยเพราะว่าตอนนี้เบียดถุงปูนไปด้านหน้าแล้ววัดค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารบนถนนลาดยางนะครับเดี๋ยวจะเริ่มที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเสียงที่เข้ามาจากด้านนอกได้ดีเลยนะครับที่ความเร็ว100-120เนี่ยเสียงลมที่พัดผ่านด้านข้างนี้ค่อนข้างเบาเลยนะและยิ่งบริเวณถนนที่มันเรียบๆนะครับเสียงจากด้านใต้ท้องเนี่ยก็น้อยกว่าเดิมด้วยทั้งนั่งแล้วก็นอนหลับมาเลยนะเหมือนเดินทางตอนกลางคืนเลยค่ะก็สำหรับเชงพอเบาะมันลึกมากอย่างที่บอกไปนะมันมาถึงตรงน่องบริเวณน่องเลยสำหรับคนตัวเล็กตอนแรกก็เลยนั่งไม่ได้สบายขนาดนั้นคือส่วนตัวรู้สึกว่าเบาะมันจะบริเวณตรงที่รองก้นเนี่ยมันจะย้อยลงมานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ปรับเบาะออกมาตั้งหน่อยนั่งไปสักพักมันไม่ค่อยสบายแต่พอปรับเบาะเอนลงมาเยอะๆอันนี้โอเคอยู่นะทั้งนั่งแบบห้อยขาลงมาหรือว่าแบบนั่งแบบเอาขาขึ้นมาเนี่ยก็โอเคขึ้นตัว headrest ก็ไม่ได้ดันศีรษะนะแล้วก็คันนี้เนี่ย headrest เนี่ยมันเป็นระบบแมนนวลนะคะก็สามารถปรับขึ้นลงได้หลายระดับจนถึงเอาออกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยืดหยุ่นนะ flexible คือปรับเอนได้แล้วก็ปรับ headrest ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมักจะเดินทางโดยที่มีผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยแล้วสนใจคันนี้อยู่จริงก็อยากให้ชวนผู้โดยสารนะคะคนในครอบครัวมาลองนั่งที่เบาะหลังดูนะคะเพราะว่านั่งแล้วเป็นยังไงบ้างสามารถปรับหาองศาที่นั่งสบายได้ไหมเรื่องความเย็นเนี่ยต้องบอกว่าเราเดินทางตอนกลางคืนช่วงหน้าหนาวก็อาจจะบอกยากนิดนึงว่าแอร์เพียงพอไหมแต่ว่าในสถานการณ์ที่บอกไปเชงว่าข้างหลังเนี่ยโอเคนะคะเรื่องของแอร์ก็คือตอนนี้เราเปิดแอร์แบบที่เป่าที่เท้าด้วยอันนี้เขาก็จะมีช่องแอร์ที่เท้าด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้แอร์ที่เท้าเนี่ยก็จะเย็นๆแล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้เนี่ยก็มีแรงลมออกมาพอสมควรอย่างตอนนี้เราเปิดที่เบอร์3นะคือเราเปิดแรงกว่านี้ก็ได้เอามืออังที่ระดับประมาณนี้ก็คือรู้สึกได้ถึงแรงลมแล้วคันนี้เป็นปีกนกดังนั้นเนี่ยตัว glass roof เนี่ยมันมีแค่ตรงเนี้ยกับตรงนั้นขวาเองตรงกลางเนี่ยเป็นเพดานทึบดังนั้นเชงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะเรื่องของความเย็นของห้องโดยสารครึ่งหลังสรีระของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็อยากให้มาลองนั่งดูค่ะขากลับเราชาร์จแบตเตอรี่ 100% มาจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
ขับมาถึงที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 43%อาจจะชาร์จถึงแค่ 80% นะครับเดี๋ยวลองดูเวลาอีกทีนะเนี่ยเริ่มชาร์จก็ขึ้นมา177กิโลวัตต์เกือบจะเต็มสเปคตู้แล้วนะครับขาที่เราขับไปเนี่ยจาก 18 ถึง 80% ใช้เวลาแค่ 19 นาทีแล้วนี้มัน 44% นะครับเดี๋ยวดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีไปที่ 80% จากแบตเตอรี่ 44% ชาร์จมา 64 ใช้เวลา 6 นาทีนะครับและตอนนี้มี Tesla Model 3 มาจอดชาร์จคู่กันเดี๋ยวเราลองดูนะครับตอนนี้กระแสไฟอยู่ที่248แอมป์แรงดัน717โวลต์เรายังรับเต็ม178กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวดูว่าพอ Tesla เขาเริ่มชาร์จเนี่ยกำลังไฟจะดรอปเหลือเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับคือระยะทางที่ขับมาจากเชียงใหม่261.2 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.9 กิโลวัตต์hour ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่ลำปางมาถึงตากเนี่ยจะอยู่ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับก็ถือว่าใช้ไฟอยู่ในระดับปานกลางนะรถหนัก 2.6 ตันช่วงที่ขับจากลำปางมาตากเนี่ยมันก็มีลงเนินมาด้วยแหละครับก็ไม่ได้กินไฟมากค่าประมาณ17เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้กินไฟเยอะเลยนะครับสำหรับรถที่ใหญ่แล้วก็หนักขนาดนี้และที่สำคัญคันนี้ชาร์จเร็วนะครับเราเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 45% มา 75% เนี่ยใช้เวลา10นาทีก็เร็วมากเลยถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากนะครับคันนี้ก็ถือว่าประหยัดไฟมากเลยนะที่ความเร็ว80เนี่ยกินไฟอยู่ประมาณ 11-12 กิโลวัตต์ hour ต่อ 100 กิโลเมตรเผื่อว่าใครขับชิลๆนะครับเราได้ทั้งชาร์จแรงแล้วก็ประหยัดไฟทำให้วิ่งได้ไกลนะครับก็เวลาเดินทางไกลเนี่ยสะดวกเลยนะไม่ว่าจะชาร์จกับตู้ EV Station ตัว120กิโลวัตต์คันนี้ก็รับกำลังไฟได้เต็มที่นะครับตู้เชลรีชาร์จตอนนี้ชาร์จอยู่กับ Tesla นะครับพอชาร์จกับ2คันเนี่ยก็หารครึ่งนะปกติที่แบตเตอรี่ 79-80% น่ะคันเนี้ยรับได้112กิโลวัตต์พอชาร์จคู่กันก็หารคนละครึ่งนะครับนี่คนละ89-88กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาชาร์จจาก 44-45% ถึง 80% 13 นาทีนะครับผมพาแวะมาดูปั๊ม PT ที่ตากนะครับอันนี้อยู่ถัดจากปั๊มบางจากที่มี PEA 50 กิโลวัตต์นะครับตอนเนี้ย Elex ตู้ที่เป็น150กิโลวัตต์เนี่ยมาตั้งที่นี่แล้วนะครับกำลังจะเปิดจุดชาร์จใหม่อีกหนึ่งที่สำหรับขาที่วิ่งกับกทมนะที่ล่าสุดเนี่ยก่อนถึงตากก็มีตู้150กิโลวัตต์มาตั้งตอนนี้ที่ตากเนี่ยมีจุดชาร์จเยอะมากเลยนะครับหลังจากที่เราปิดไลฟ์ไปเมื่อกี้นะครับตอนตีหนึ่งผมมาถึงที่ EV Station แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าแอปตัวใหม่เนี่ยใช้งานได้เร็วดีมากเลยนะกด start แล้วนะครับเริ่มชาร์จแล้วเขียวกับพริบแล้วนะครับมาดูที่หน้าตู้ชาร์จนี่นะครับเวลาที่เราเอา Hashtag ST มาชาร์จกับตู้ EV Station จริงๆเมื่อกี้เนี่ยที่ตู้เนี่ยเริ่มชาร์จก่อนในแอปแล้วนะครับผมมัวแต่ให้ดูในแอปเราได้กำลังไฟ119กิโลวัตต์แรงดันไฟ689โวลต์แล้วก็กระแสไฟ170แอมป์นะครับเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 20% พอดีเลยแล้วก็ในแอปเวอร์ชันใหม่ของ EV Station นะครับข้อมูลที่โชว์เนี่ยก็ดูง่ายดีนะครับอินเทอร์เฟซที่ทำมาก็สวยงามดีชาร์จกับ EV Station ถ้าเราได้รับกำลังไฟเต็ม118กิโลวัตต์แบบชาร์จคันเดียวนะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ5นาทีจะได้แบตเตอรี่มา 10% หรือถ้าชาร์จจาก10ถึง 80% ก็จะใช้เวลาประมาณ 35 ถึง 40 นาทีนะครับอันนี้ผมจะชาร์จแค่
ค่ 50% ก็พอนะครับเพื่อที่กลับไปถึงกรุงเทพแบตจะได้ไม่เหลือเยอะเกินเผื่อจะได้ไปลองสถานีชาร์จอื่นๆด้วยนะครับขึ้นมา51แล้วกดหยุดชาร์จหยุดทันทีเลยนะครับเนี่ยแอปเวอร์ชั่นใหม่นี้ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ถอดหัวชาร์จได้เลยถ้าแอปเก่านะบางทีที่เรากดหยุดชาร์จเนี่ยต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะก็ถือว่าแอปใหม่พัฒนามาได้ดีเลยนะครับลองขับใช้งานในเมืองนะครับเดี๋ยวจะขับจากทางด่วนสุขุมวิทเนี่ยไปลงที่ถนนพระราม3ไปลองดูช่วงล่างนะครับตอนนี้ไม่ได้มีน้ำหนักบรรทุกแล้วก็มีคนขับเพียงคนเดียวนะครับแดดวันนี้แรงๆเลยนะครับอุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ที่36องศาก็ได้ลองใช้งานดูนะครับขับในแดดร้อนๆเนี่ยแอร์ของคันนี้ก็ทำงานได้ดีนะครับแรงลมก็แรงดีแล้วก็ตอนนี้เปิดลมเย็นที่เบาะไปด้วยก็ทำให้ขับในเมืองรถติดๆเนี่ยเย็นสบายดีนะครับคันนี้เขาก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับตัวเข้มสุดเลยเวลาที่ขับใช้งานในเมืองตอนกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าไฟในเมืองสว่างดีอยู่แล้วแต่หากเราขับทางไกลแล้วก็เส้นที่มันไม่ค่อยมีไฟถนนเนี่ยอาจจะทำให้มองทางได้ยากหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะถ้าใช้ในเมืองเป็นหลักจะติดฟิล์มเข้มก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้ามีเดินทางไกลด้วยเนี่ยก็เลือกฟิล์มที่ไม่ต้องเข้มมากก็จะดีนะครับทำให้เรามองทัศนวิสัยตอนกลางคืนได้ง่ายๆพอขับใช้งานในเมืองนะครับไม่ได้ทำความเร็วสูงรถเคลื่อนตัวแบบเนี้ยในห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกเสียงเงียบดีเลยนะครับเดี๋ยวลองดูค่าความดังเสียงนะจะอยู่ต่ำกว่า60เดซิเบลเป็นส่วนใหญ่นะครับเมื่อกี้ช่วงที่มันดังขึ้นมาก็คือเวลาที่เราขับผ่านรอยต่อก็จะเป็นเสียงทุ้มๆนุ่มๆนะครับเวลาที่เราขับผ่านรอยต่อถนนเรื่องความเย็นของลมแอร์นี่ถือว่าทำงานได้ดีนะครับไม่มีปัญหาเลยก่อนที่จะขับออกมาเนี่ยคือจอดรถตากแดดไว้ด้วยในรุ่น Luxury เนี่ยบริเวณกระจกตรงด้านบนคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเขาไม่มีม่านปิดให้นะครับก็ต้องเลือกติดฟิล์มที่กันร้อนดีๆหรือในอนาคตอาจจะมีพวกอุปกรณ์เสริมที่เอามาติดเพื่อบังแดดไว้ได้เนี่ยก็จะช่วยได้อีกระดับหนึ่งนะครับเท่าที่ขับใช้งานช้าๆตอนนี้ก็รู้สึกว่าแดดมันส่องลงมานะครับแล้วก็มีไอร้อนเนี่ยลงมาบ้างอยู่นะเพราะว่าขับในเมืองเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกับเราจอดรถตากแดดสักเท่าไหร่นะครับสำหรับอุณหภูมิกระจกเนี่ยแต่แอร์เนี่ยมันก็จะเย็นเพราะว่าเวลาที่เราขับรถเคลื่อนตัวไปด้านหน้าเนี่ยมันก็ยังพอมีลมที่เข้ามาระบายในส่วนของคอนเดนเซอร์นะครับแต่ความร้อนกระจกเนี่ยมันไม่ได้ขับเร็วๆเหมือนเราขับต่างจังหวัดได้ลมมาช่วยพัดให้กระจกเย็นขึ้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาช่วงที่ผมขับไปเชียงใหม่หรือขับอยู่ที่เชียงใหม่อากาศร้อนๆแต่เราขับแบบไม่ได้รถติดขนาดนี้จะไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนบริเวณกระจกหลังคานะครับระหว่างที่ขับรถติดๆในเมืองคันนี้มีกลิ่นหอมที่ให้มาด้วยนะครับเราก็เลือกกลิ่นที่ต้องการเราเลือกความเข้มข้นที่ให้กลิ่นออกมาเนี่ยได้3ระดับนะครับก็ช่วยผ่อนคลายอีกระดับหนึ่งนะแอร์เย็นๆแล้วก็มีกลิ่นหอมๆออกมาระหว่างที่เราขับรถนะครับในส่วนของกลิ่นน้ำหอมที่เขาให้มาเนี่ยมันมี3กลิ่นตัวแผ่นที่เป็นน้ำหอมเนี่ยจะอยู่ด้านใต้คอนโซลกลางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตำแหน่งให้ดูนะแล้วก็ถ้าเราใช้แบบเข้มข้นนะมันจะใช้งานได้สัก1 เดือนนะครับถ้าหมดแล้วต้องการซื้อเปลี่ยนใหม่เนี่ยแต่ละกลิ่นเนี่ยราคาอยู่ประมาณ600 กว่าบาทแต่ถ้าเราเลือกกลิ่นให้มันออกมาไม่แรงมากก็อาจจะอยู่ได้ 2-3 เดือนระหว่างที่ใช้งานอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้ปิดฟังก์ชันเลนคีปนะครับตัวฟังก์ชันเลนคีปเนี่ยจะทำงานที่ความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถ้าระหว่างเนี้ยความเร็วเรายังไม่เกิน60แต่เรามีขับค่อมเลนพวงมาลัยก็จะยังไม่ช่วยดึงกลับนะครับพอเป็นความเร็ว60แล้วจุดด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นรวมเลนนะครับเนี่ยถ้าผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
เมื่อกี้พวงมาลัยก็จะดึงกลับสัญลักษณ์เลนคีปด้านหน้านะที่อยู่ด้านบนคำว่า ready นะครับพอทำงานแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก่อนหน้านี้ที่เราขับความเร็วต่ำลงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนหน้าที่เลนคีปจะเริ่มทำงานเนี่ยมันจะเป็นสีขาวก่อนนะแต่ตอนนี้เลนคีปทำงานจะเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ลองดูช่วงถนนพระราม 3แล้วนะครับอย่างเช่นตรงจุดเมื่อกี้ผมก็ขับอยู่ในเลนปกตินะแต่เลนคีปก็มีดึงไปทางซ้ายด้วยนิดนึงเราขับชิดเส้นเลนทางด้านซ้ายอย่างเงี้ยเขาก็ดึงกลับขวานะครับช่วงที่แดดแรงๆแล้วองศามันพอดีนะครับวัสดุที่เงาตรงเนี้ยสะท้อนเข้าตาอยู่เหมือนกันนะผมเพิ่งเจอวันนี้นะครับที่มุมแดดอาจจะพอดีเลยทำให้สะท้อนเข้าตาพอดีเป๊ะเลยอย่างเช่นลงมาเมื่อกี้นะครับแล้วเส้นเลนเนี่ยมันแบ่งกันอยู่นะเขาก็ดึงพวงมาลัยไปทั้งซ้ายไปทั้งขวานะใครที่ไม่ชอบก็ต้องปิดทุกครั้งนะครับที่กลับมาขับรถเนี่ยเมื่อกี้ขับผ่านที่เป็นฝาบ่อนะครับก็นุ่มดีเลยนะตอนนี้กลับรถมาที่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับบริเวณที่จะมีช่วงถนนที่เป็นคลื่นขรุขระแล้วก็ท้องฝาท่อให้ความรู้สึกนุ่มนวลดีนะครับขับผ่านจุดเมื่อกี้ได้อย่างนุ่มนวลนะถ้าคันที่เป็นแบบเซตมาแข็งๆหน่อยนะก็สั่นสะเทือนเข้ามานะครับอันนี้จะเป็นแบบนุ่มไปเลยนุ่มนี่คือนุ่มกระชับดีนะครับไม่ใช่นุ่มย้วยนะคนที่ชอบแบบให้มันมีความนุ่มอยู่บ้างน่าจะชอบช่วงล่างของคันนี้นะครับจุดด้านหน้าที่จะเป็นคลื่นผมจะลองเร่งความเร็วดูนะเวลาเราเร่งผ่านเร็วๆนะครับตรงจุดนี้ความเร็ว60เนี่ยผ่านสบายนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งโอ้โหดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ดีดด้วยช่วงล่างนี้เซ็ตมาขับสบายดีนะครับนุ่มสบายดีขับในเมืองก็ดีเลยนะครับถนนในกรุงเทพแบบนี้แล้วก็ขับต่างจังหวัดเส้นทางที่มีโค้งเยอะๆที่ผมขับไปดอยอ่างขางเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับคือถึงแม้จะมีความนุ่มเข้ามาบ้างเนี่ยเวลาที่เราเข้าโค้งเยอะๆเราไม่ได้แบบซัดโค้งแรงๆเนี่ยมันก็มีอาการโยนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหวาดเสียวหรือเราจะคุมรถไม่อยู่นะก็ถ้าขับเข้าโค้งตามความเร็วที่เหมาะสมของโค้งนั้นๆเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวยิ่งเส้นกรุงเทพเชียงใหม่ส่วนใหญ่เป็นโค้งกว้างๆหรือขับขึ้นทางหลวงดอยขุนตาลเนี่ยก็ยังใช้ความเร็วได้ตามปกติเลยนะครับให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาที่เราเข้าโค้งพอมาขับถนนพระราม 3แล้วมันไม่ได้รถติดนะครับก็จะรู้สึกว่าความร้อนจากกระจกเนี่ยก็จะเริ่มหายไปแล้วเพราะว่ามีลมพัดผ่านช่วยระบายความร้อนที่กระจกแต่ถ้าเป็นในเมืองรถติดๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนนั้นจะรู้สึกถึงความร้อนของกระจกที่แผ่ออกมาจากบริเวณด้านบนคนขับนี่นะครับตั้งแต่ที่ขับบนทางด่วนจากสุขุมวิทมาพระราม 3เนี่ยผมรีเซ็ตทริป B ไว้นะครับเราขับมาแล้ว16กิโลเมตรมีทั้งขับรถติดบนทางด่วนรวมถึงใช้ความเร็ว50-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงถนนพระราม 3ที่ได้ไปลองเมื่อกี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทาง17กิโลเมตรที่วิ่งมาระยะทางรวมนะครับตั้งแต่รับรถมาเนี่ยขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อ่างขางแล้วขับกลับมากรุงเทพ
รวมถึงขับในเมืองเนี่ยระยะทางตอนนี้ 1,964 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับรวมจำนวนชั่วโมงที่ขับไปตอนนี้อยู่ที่ 32 ชั่วโมงครึ่งดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในรถคันนี้เขาจะมีฟังก์ชันที่คอยมอนิเตอร์ CO2 แล้ววันนี้ที่ผมขับใช้งานในเมืองเนี่ยก็ตั้งให้เป็นออโต้สำหรับการหมุนเวียนอากาศภายในรถแล้วก็การรับอากาศจากภายนอกรถเข้ามานะครับจะมีออโต้มีเลือกให้อากาศหมุนเวียนภายในรถแล้วก็รับอากาศภายนอกรถเข้ามาเท่าที่ผมสังเกตดูระหว่างใช้งานตัวฟังก์ชันนี้เขาน่าจะทำงานคู่กับโหมดออโต้นะครับเพราะว่าถ้าผมตั้งให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยช่วงที่ขับจากเชียงใหม่ไปอ่างขางนะค่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไป 3,000 กว่าแล้วก็ยังไม่ลดลงตรงนี้เป็นจุดที่ผมเข้าใจเองนะครับเพราะว่าถ้าตั้งให้อากาศหมุนเวียนเนี่ยถึงแม้จะมีฟังก์ชันมอนิเตอร์ความเข้มของ CO2 ระดับ 3,000 กว่าแล้วเนี่ยเขายังไม่เห็นรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ CO2 เนี่ยสูงขนาดไหนนะแต่ถ้าเป็นฟังก์ชันออโต้เนี่ยหากเราใช้งานในเมืองจะมีช่วงที่เขารับอากาศภายนอกเข้ามานะครับถ้าได้กลิ่นของท่อไอเสียเนี่ยหรือกลิ่นควันต่างๆนะครับก็ให้สังเกตที่จุดนี้นะครับอาจจะอยู่ในโหมดออโต้แล้วรถทำการรับอากาศภายนอกเข้ามาเองซึ่งเวลาที่เราใช้งานในเมืองนะจะรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีนักนะครับเพราะอาจจะได้มลพิษภายนอกเข้ามาแทนเห็นไหมครับระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็มีการหายใจออกมาพูดแล้วมันก็มีพวก CO2 ออกมานะครับทำให้ค่าตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขับในเมืองเนี่ยถ้าเราไม่อยากได้กลิ่นจากภายนอกเข้ามาก็ให้เลือกเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถไว้ได้เลยนะครับถึงแม้ว่า CO2 มันจะเยอะแต่เราขับใช้งานในเมืองไม่ได้ขับใช้ความเร็วคงที่ความเร็วสูงเป็นระยะทางไกลๆเหมือนต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสที่จะหลับในมันก็ยังน้อยกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้มีเครื่องเนี่ยมาวัดให้ดูทุกๆคนที่ขับอยู่ในเมืองตอนเนี้ยค่า CO2 ในรถมันก็อยู่ในระดับ 2-3,000 ppm นะครับผมก็เพิ่งมารู้ช่วงที่ได้ลองเอาเครื่องเนี้ยมาวัดดูส่วนถ้าเป็นการขับเดินทางต่างจังหวัดถ้าอากาศภายนอกเนี่ยไม่ได้มีควันเยอะหรือมีฝุ่น PM 2.5 สูงนะครับผมแนะนำให้กดเป็นฟังก์ชันนี้นะครับรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถไว้เลยนะเราขับทางไกลตั้งแต่ระยะเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับไม่ให้เราเนี่ยง่วงนอนนะอันนี้ผมกดเปิดรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วรวมถึงเวลาที่เราไปแคมปิ้งอย่าลืมที่จะกดให้รับอากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถนะครับเรานอนในรถหลายๆชั่วโมงเนี่ย CO2 มันสะสมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็นอนหลับตื่นขึ้นมาแล้วมันไม่รู้สึกสดชื่นนะครับหรือถ้ามันสะสมมากจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะครับถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์ก็แง้มกระจกให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับสังเกตว่าตอนเนี้ยพอผมกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยค่า CO2 เนี่ยค่อยๆลดลงแล้วนะครับจาก 2,000 กว่าเมื่อกี้ลงมาที่ 1,900 แล้วตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะครับอุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ที่ 36.5 องศาแล้วเราจอดรถอยู่กลางแดดเดี๋ยวผมจะพาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารแล้วก็วัดแรงลมแอร์นะครับตอนนี้แอร์เนี่ยตั้งความแรงไว้ที่เบอร์ 5แล้วก็เซตอุณหภูมิไว้ที่ 20 องศาเราลองเช็คดูความแรงลมนะครับที่แอร์เบอร์ 5เนี่ยลมแรงสุดประมาณ5 เมตรต่อวินาทีนะครับ 5.2 เมื่อกี้ที่ขึ้นไปสูงสุดฝั่งคนขับจะอยู่ที่ประมาณ 3.2 เมตรต่อวินาทีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งแอร์ผู้โดยสารเนี่ยแรงลมจะเบากว่าตรงกลางนิดนึงนะครับแอร์ตรงกลางด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่4 เมตรต่อวินาทีแล้วก็ลองเป็นเบอร์ 10ปรับความแรงลมเป็นเบอร์ 10เนี่ยแรงลมขึ้นมาที่ 11.2 เมตรต่อวินาทีนะครับก็แรงขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียวความแรงลมช่องแอร์ฝั่งคนขับนะครับสูงสุดอยู่ประมาณ 6.7 เมตรต่อวินาทีที่แอร์เบอร์ 10แอร์ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยความแรงลมเท่ากันดูอุณหภูมิภายในรถขณะที่จอดอยู่กลางแดดนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้36 องศารถคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับเป็นยี่ห้อ Gracia Ceramic Hyper S15
เบอร์เข้มเลยน่าจะประมาณ 80% นะครับความร้อนที่กระจกด้านข้างเนี่ยอยู่ที่ 41 องศาแล้วก็กระจกด้านบน 50 องศานะครับกระจกด้านหน้าก็ประมาณ 53-52 องศาบริเวณที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยก็คือจุดที่แอร์เป่าไปโดนนะครับจะเห็นว่าแอร์ทางช่องด้านซ้ายเนี่ยเป่าไปทางประตูนะครับประตูก็จะเย็นอยู่ที่ 18 องศาดูที่ช่องแอร์ตรงกลางอุณหภูมิแอร์ที่ออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ 6-8 องศานะครับเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 20 องศาจะเห็นว่าความร้อนเนี่ยจะเข้ามาเยอะจากทางกระจกด้านหน้านะนี่ขนาดติดฟิล์มเข้มเลยนะครับตอนนี้รถเราจอดอยู่กับที่นะครับมันไม่มีลมที่พัดผ่านระบายความร้อนกระจกหน้าอุณหภูมิเนี่ยก็จะดูสูงกว่าปกติสักหน่อยถ้าเป็นช่วงที่เราขับรถเนี่ยมันจะมีลมมาระบายอากาศทำให้กระจกไม่ร้อนขนาดนี้นะครับแต่เวลาเราขับในเมืองเนี่ยรถติดก็จะร้อนกว่าเวลาเราขับทางไกลต่างจังหวัดนะครับดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารบริเวณที่แอร์เป่ามาถึงก็จะเย็นๆนะครับดูที่ด้านหลังอุณหภูมิอยู่ 28 องศาแล้วก็อุณหภูมิบริเวณช่องแอร์ด้านหลังนะครับอยู่ที่ 9-10 องศาอุณหภูมิช่องกระจกตรงปีกนกนะครับก็อยู่ประมาณ 54 องศาห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนนะครับเพราะว่ามันมีช่องกระจกเพียงแค่นิดเดียวแล้วก็ติดฟิล์มเข้มมาแล้วที่เบาะคู่หน้าให้ฟังก์ชันลมเย็นเป่าที่เบาะมาด้วยนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้เป็นเบอร์แรงสุดเบอร์ 3และตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่ 20ดูบริเวณด้านล่างก่อนนะครับอุณหภูมิจะอยู่ 27 องศาทีนี้มาดูพนักพิงหลังอยู่ 26-27 นะครับในคันนี้จะไม่มีฮีเตอร์นะครับให้มาเฉพาะฟังก์ชันเบาะลมเย็นนะครับในรุ่น Luxury ที่เป็นประตูไฟฟ้านะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาใช้งานใหม่ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียวๆสักหน่อยนะครับเวลาที่เรากดเปิดประตูเดี๋ยวลองดูนะประตูเขาจะง้างออกไปบางทีง้างออกไปเร็วหน่อยนะครับแล้วมีรถจอดอยู่ข้างๆเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยก็ไม่มีเปิดไปชนนะครับแต่ว่าจะรู้สึกเฮ้ยมันจะฟาดออกไปโดนรถคันด้านข้างหรือเปล่านะครับแล้วก็เวลาที่เราจะปิดเนี่ยกดที่ปุ่มตรงนู้นหรือจะเหยียบที่เบรกก็ได้นะครับสำหรับฝั่งคนขับถ้าเราเหยียบเบรก1ทีประตูจะปิดมาแต่ถ้ากดอีกทีนึงมันก็จะหยุดนะครับเราแตะที่เบรกได้เลยนะผมลองเหยียบเบรกอีกทีนึงปึ๊บปิดมาผมเหยียบเบรกมันก็จะหยุดนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้ปิดเข้ามาเลยก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับตรงนี้ก็สามารถเซตได้นะครับว่าจะเหยียบเบรกแล้วให้ประตูปิดหรือเปล่าหรือว่าเหยียบเบรกแล้วประตูไม่ปิดก็ได้นะครับเปิดออกไปใหม่แล้วผมเหยียบเบรกประตูก็จะหยุดนะครับเราคอนโทรลประตูได้จากที่เบรกเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นประตูไฟฟ้าเนี่ยก็ดึงปิดได้เลยนะครับไม่มีปัญหาวิธีเปิดประตูไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ยเราแค่กดที่ตรงนี้ทีนี้ถ้าเราเกิดมีคนยืนอยู่ประตูจะเปิดออกมาแต่ว่าไม่ชนคนที่ยืนอยู่นะครับพอเราหลบออกมาแล้วถ้ายืนนานเกินเนี่ยประตูจะยังไม่เปิดเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่นะครับถ้ากดเปิดเจอแล้วเราหลบเขาจะเปิดต่อให้เองนะครับวิธีปิดเนี่ยก็กดปิดได้จากปุ่มด้านในเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มเดิมนี้ได้เลยนะครับกดปิดประตูก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ประตูปีกนกด้านหลังที่หลายคนสงสัยอาคารจอดรถที่เราอยู่ตอนนี้สูงแค่2.10 เมตรนะครับแต่สเปคเขาเนี่ยจะต้องเป็นเพดานสูงที่2.30 เมตรแล้วก็มีพื้นที่ด้านบนเนี่ย50 เซนติเมตรตอนนี้พื้นที่ด้านบนมีอยู่แค่44 เซนติเมตรแล้วก็เพดานที่นี่สูงแค่2.10 เมตรนะครับเวลาที่เรากดเปิดเขาจะแค่ปลดล็อก
แต่เราเห็นแล้วว่ามันยังเหลือพื้นที่ด้านบนก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับดึงเปิดแต่ว่าต้องสังเกตด้านบนดีๆนะว่ามันไม่ไปกระแทกเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เข้าไปนั่งได้เลยนะครับแล้วก็กดปิดที่ด้านในนี้ได้เลยทีนี้พอเราจะลงก็กดเปิดจากด้านในแต่ว่าเราต้องคอยสังเกตผ่านกระจกนะครับทั้งกระจกด้านบนแล้วก็ด้านข้างว่าเวลาที่เราเปิดขึ้นไปเนี่ยมันยังห่างจากเพดานอยู่ประมาณนี้เราก็ลงจากรถนะครับกดปุ่มที่บริเวณตรงนี้ประตูก็จะปิดให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าเราลองกดเปิดดูอีกครั้งหนึ่งประตูเขาแค่ปลดล็อกแต่ทีนี้ถ้าดูแล้วพื้นที่มันไม่พอที่จะขึ้นเราก็แค่กดปุ่มตรงนี้ประตูก็จะปิดเข้าไปเรียบร้อยนะครับในกรณีที่เราจอดชิดเสานะครับระยะตรงนี้มีอยู่ประมาณ40เซนติเมตรเวลาที่เรากดเปิดประตูปีกนกอันนี้เขาจะแค่ปลดล็อกเพราะว่าระยะบนเพดานเนี่ยก็ไม่พอทางนี้ก็ชิดกับเสาเมื่อกี้เราดึงออกใช่ไหมครับแล้วมันจะเปิดเข้าได้กว้างอันนี้เราก็ลองดึงดูได้นะดึงมาจนชิดเสาก็จะพอมีพื้นที่ให้มุดเข้าไปได้นะครับมุดอันนี้ก็ดูเหมือนจะลำบากกว่าเดิมนิดนึงปุ่มนี้เป็นกดปิดและเปิดนะครับเวลาที่พื้นที่มันไม่พอเนี่ยเรากดปุ๊บเขาจะปิดอย่างเดียวนะเขาจะไม่เปิดต่อทีนี้มาดูประตูหน้าบ้างนะครับระยะ40เซนเท่ากันเขาเห็นว่ามีเสาอยู่เขาก็เปิดออกมาแค่นิดเดียวนะครับไม่ได้เปิดไปฟาดเสานะเราก็ดันออกไปต่อจะเห็นว่าพื้นที่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องเขม่าสักหน่อยเพื่อที่จะเข้าไปในรถได้นะครับก็ถ้าเหลือพื้นที่น้อยๆไม่ว่าจะเป็นประตูแบบธรรมดาแบบนี้หรือปีกนกเนี่ยก็เข้าลำบากไม่แพ้กันนะครับตัวประตูที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยเราจะกดปิดที่นี่ก็ได้หรือเราจะเอามือดันไปก็ได้นะครับมันก็จะดูดเข้าไปอัตโนมัติสลักฉุกเฉินสำหรับประตูไฟฟ้าด้านหน้านะครับเวลาที่ระบบไฟฟ้ามีปัญหาต้องการเปิดประตูเนี่ยเราก็ดึงที่ตำแหน่งตรงนี้เขียนว่า Open นะครับประตูก็จะเปิดออกได้สำหรับตำแหน่งของประตูปีกนกก็อยู่ในช่วงต้นคลิปนะครับที่มันจะอยู่ด้านในแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้จะมีสลักที่เชงได้ลองเปิดให้ดูนะครับแล้วเราเข้าเกียร์ดีก็สามารถขับได้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนบอกให้เราโปรดปิดประตูแล้วก็โชว์สถานะว่าประตูปีกนกเปิดอยู่ทีนี้ถ้าเราขับต่อไปแล้วกดให้ปิดไปด้วยไม่สามารถทำได้นะครับต้องหยุดรถก่อนนะไม่ว่าจะเปิดหรือปิดนะครับผมปิดให้ดูก่อนพอเรากดปิดเสร็จแล้วรถเคลื่อนตัวออกไปเนี่ยเราจะไม่สามารถสั่งพวกประตูหรือว่าฝาช่องชาร์จที่เป็นไฟฟ้าได้เลยนะครับจะต้องจอดอยู่กับที่ก่อนถึงจะกลับมาใช้งานได้ตรงจุดเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยนะครับสมมุติว่ามีเด็กๆนั่งไปด้วยแล้วพวกปุ่มเปิดปิดประตูไฟฟ้าเนี่ยเขาตัดการทำงานออกไปถึงแม้ว่ารถจะวิ่งอยู่ก็ไม่มีอันตรายระหว่างที่ขับอยู่นะครับอันนี้ลองขับให้ดูอีกทีนึงเราไม่สามารถกดเปิดและปิดประตูได้สักบานเลยนะครับระหว่างที่รถเคลื่อนที่อยู่ต้องหยุดนิ่งสนิทเท่านั้นถึงระบบจะสั่งเปิดและปิดได้นะครับฝั่งผู้โดยสารปิดฟังก์ชันของการใช้งานรีโมทนะครับถ้าเราล็อกรถไว้อยู่เนี่ยกดดอกจันค้างไว้จะเป็นการสั่งเปิดแอร์ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดจอกลางแล้วก็จอด้านหน้านะถัดมาที่ปุ่มฝาท้ายนะครับถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยจะเป็นการเปิดฝาท้ายนะประตูฝาท้ายเปิดขึ้นมาแล้วกดอีก1ที
ให้มันหยุดนะครับ แล้วก็กดค้างอีกทีนึงฝาท้ายก็จะปิดลงทีนี้นอกจากจะเอาไว้เปิดปิดฝาท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรากด2ครั้งจะเป็นการเปิดฝาช่องชาร์จนะครับแล้วก็กดอีก2ครั้งจะเป็นการปิดฝาช่องชาร์จถัดมาที่ปุ่มปลดล็อกถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยหน้าต่างทุกบานจะเปิดออกนะครับเราต้องกดค้างไว้เลยนะถึงจะเปิดหมดนะครับแล้วก็ที่ปุ่มล็อกถ้าเรากดค้างไว้กระจกทั้ง4บานก็จะปิดหมดนะครับอันนี้เอาไว้เวลาที่เราจอดกลางแดดอยากจะให้อุณหภูมิความร้อนภายในรถเนี่ยถูกระบายออกไปก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับกดปลดล็อกค้างไว้กระจกจะเปิดทั้งหมดแล้วก็กดล็อกค้างไว้กระจกจะปิดทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นปุ่มปลดล็อกเนี่ยถ้าเรากด2ครั้งจะเป็นการเปิดประตูปีกนกนะครับกด2ทีประตูก็จะหยุดนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการปิดประตูปีกนกกดปุ่มล็อกเนี่ย2ครั้งประตูปีกนกก็จะปิดแล้วตัวรถก็จะล็อกนะครับล็อกรถเรียบร้อยตำแหน่งของที่เก็บกลิ่นน้ำหอมนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆตัวนี้มันจะปิดไว้อยู่ผมแกะออกไว้แล้วก็เปิดออกมาคือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะแค่กดแค่นี้ก็ถอดออกมาได้แล้วครับเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด3กลิ่นนะครับเวลาที่หมดเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้แยกเป็นแต่ละกลิ่นได้เลยราคาจะอยู่ประมาณ600กว่าบาทต่อกลิ่นนะครับต่ออันเนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งซื้อรถมานะครับแล้วกดเปิดกลิ่นหอมแล้วมันไม่มีกลิ่นเนี่ยมาเปิดเช็คตรงนี้ก่อนก็ได้นะว่ามันมีแผ่นพลาสติกกันไว้อยู่เนี่ยได้แกะออกหรือยังนะครับถ้ามันยังปิดไว้อยู่เนี่ยกลิ่นหอมก็จะไม่ทำงานเวลาที่เราเอาใส่คืนเนี่ยก็เสียบกลับเข้ามาที่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้กดเข้าไปให้ดังคลิกนะครับให้มันแน่นตัววงจรเนี่ยจะได้ทำงานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ปิดช่องนี้อันนี้ก็ไม่ได้ปิดยากนะครับมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้เราอาจจะต้องหาของที่แบนๆนะครับมาเพื่องัดเปิดถ้าใช้นิ้วเนี่ยอาจจะยากสักหน่อยใต้กระโปรงหน้ารถเนี่ยนอกจากช่องเก็บของตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในบริเวณนั้นนะครับเราสามารถเปิดออกมาเพื่อดูแบตเตอรี่แล้วก็ที่ด้านซ้ายนะครับตรงนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นส่วนน้ำมันเบรกเนี่ยต้องเปิดที่ฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำล้างกระจกทีนี้มาดูที่จุดนี้จะเอาไว้สำหรับปรับไฟนะครับถ้าหากมุมที่เขาตั้งมาจากโรงงานเนี่ยมันยังไม่สูงพอหรือว่าองศายังไม่ถูกต้องก็ปรับที่นี่ได้เลยมีเขียนบอกไว้ด้วยนะครับโลนี้ก็ไฟต่ำแล้วก็ H เนี่ยไฟสูงนะครับตัวโลเนี่ยมีปรับทั้งยกขึ้นหรือว่าเอาลงนะครับ up down แล้วก็ซ้ายขวาสำหรับไฟต่ำส่วนไฟสูงเนี่ยก็เอาไว้ปรับแค่ซ้ายกับขวานะครับ left right มีให้ทั้ง2ฝั่งนะครับนี่เอาไว้ปรับตัวโคมไฟหน้าระยะจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับจุดที่ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงปลายด้านนี้12เซนติเมตรเวลาที่เราไปจอดแล้วเอาหน้าเข้านะต้องระวังที่รองล้อที่มันสูงเกิน12เซนติเมตรนะครับอย่างเช่นจุดนี้สูง15เซนถ้าเราขับเข้ามาเนี่ยพลาสติกตรงนี้จะชนอันนี้แน่ๆแล้วก็สำหรับใต้ท้องแบตเตอรี่เนี่ยสูงจากพื้นประมาณ19ถึง20เซนติเมตรนะครับแล้วก็ไล่มาที่บริเวณด้านหลังที่จุดยางตรงนี้ประมาณ17เซนติเมตรที่ด้านท้ายตรงปลายนี้26เซนติเมตรนะครับตอนที่ผมบรรทุกน้ำหนัก200กิโลกรัมเนี่ย
ด้านท้ายจะยุบลงประมาณ2เซนติเมตรก็จาก19ถึง20ก็จะเหลือประมาณ17ถึง18เซนนะครับแบบที่บรรทุกหนักคล้ายๆกับว่าเรานั่งเต็มคันท้ายจะยุบลง2เซนเทียบเสียงภายในห้องโดยสารดูนะครับระหว่างที่เราปิดประตูแล้วก็เปิดประตูนอกจากได้ดูตัวเลขตรงเนี้ยเดี๋ยวจะได้ยินเสียงที่แตกต่างกันระหว่างที่เราเปิดและปิดประตูนะครับจะเห็นว่ารถคันนี้เก็บเสียงได้ดีนะครับช่วงที่เปิดประตูเนี่ยเสียงสูงขึ้นไปถึง70กว่าเดซิเบลก็มีในช่วงที่รถเสียงดังๆขับผ่านนะครับและถ้าปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยเงียบสุดก็ต่ำกว่า50เดซิเบล USB-C ด้านหน้าเนี่ยมีทั้งหมด2ช่องนะครับช่องบนที่เอาไว้ชาร์จแบตเนี่ยจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่60วัตต์ก็สามารถใช้ชาร์จ MacBook Notebook ได้เลยนะครับส่วนพอร์ตด้านล่างเนี่ยเป็นพอร์ตเอาไว้เชื่อมต่อข้อมูลนะครับพวกเล่นไฟล์หนังหรือว่าต่อพวก Android Auto Apple CarPlay ก็ใช้ที่ช่องด้านล่าง USB-A รองรับโปรโตคอล DCP จ่ายไฟที่5โวลต์ 1.5 แอมป์ก็ 7.5 วัตต์นะครับถ้าต้องการชาร์จแรงๆเนี่ยให้ใช้พอร์ต USB-C แทนนะครับตรงนี้ก็มี USB-A อีก1ช่องเอาไว้สำหรับเสียบกล้องนะครับจ่ายไฟที่5โวลต์ 1.5 แอมป์ด้านหลังให้ USB-C มา1พอร์ตจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง60วัตต์ก็ใช้ชาร์จ MacBook Notebook ได้เหมือนกับช่อง USB-C ด้านหน้าเลยนะครับคันนี้ให้ USB-C ที่จ่ายกำลังไฟได้แรง60วัตต์มาทั้งหมด2ช่องไวเลสชาร์จคันนี้สเปคคือ50วัตต์นะครับตัวเครื่องของผมเนี่ยมันเช็คได้แค่15วัตต์ซึ่งมือถือทั่วๆไปเนี่ยก็ชาร์จไวเลสอยู่ประมาณไม่เกิน15วัตต์นอกจากพวกหัวเว่ยนะครับที่ชาร์จได้สูงสุดถึง50วัตต์ตรงนี้ก็เทสผ่านนะครับที่15วัตต์ทีนี้ผมจะลองขยับตัวนี้ให้ดูนะครับเหมือนมือถือเราเนี่ยเวลาเอามาชาร์จถ้ามันวางตรงตำแหน่งดีก็จะชาร์จได้กำลังไฟสูงสุดที่15วัตต์แต่ถ้าเวลามันขยับออกจากตำแหน่งตรงกลางสังเกตที่เลข15นะครับก็จะลดลงในคันเนี้ยเขาบุกำมะหยี่มาให้นะครับก็ช่วยให้มันไม่ลื่นนะเวลาที่รถวิ่งถ้ามันอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางพอดีเนี่ยก็จะทำให้ชาร์จได้กำลังไฟแรงๆแต่ถ้าเราขับไปแล้วมีตกหลุมหรือว่าถนนขรุขระแล้วมือถือเราไม่ได้อยู่ตำแหน่งกลางจริงๆเนี่ยมันก็จะเหมือนเครื่องนี้นะครับที่ลองทำให้ดูกำลังไฟที่ชาร์จมันก็จะดรอปลงก็จะทำให้ชาร์จช้าลงนะครับ
It's been a while since I left. Nobody knows where I went, but I think I found my place. Don't worry, I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. ตัว ST เนี่ยแบตเตอรี่เป็นเทคโนโลยี800โวลต์นะครับทีนี้ในกลุ่มเขาพบปัญหาว่าเอามาชาร์จกับตู้ที่ยังเป็น400โวลต์เนี่ยมันชาร์จไม่ได้นะครับผมเลยนำมาชาร์จให้ดูนะว่าถ้าเอามาชาร์จเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูที่สเปคของตู้กันก่อนที่ด้านข้างเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแรงดันไฟที่จ่ายได้ของ CCS2 เนี่ยอยู่ที่150ถึง500โวลต์ก็แปลว่าไม่สามารถจ่ายได้ถึง800โวลต์ที่รถคันนี้รองรับนะครับกระแสไฟจ่ายได้สูงสุดที่125แอมป์50กิโลวัตต์เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูนะครับเรารอดูข้อความที่บนตู้นะครับระหว่างที่เตรียมชาร์จเนี่ยจะมีข้อความบอกว่ายังไงบ้างตัวตู้50กิโลวัตต์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นตู้ที่ไว้ใจได้เลยนะครับเวลาเดินทางไกลแต่เดี๋ยวนี้ก็มีตู้รุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ตั้งมาจะเป็นตู้120กิโลวัตต์ของ PEA นี่นะครับจะเป็นตู้สีเงินม่วงแล้วก็ในต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีพวกตู้ของ Elex by EGAT เยอะแล้วนะครับตู้ PA เนี่ยจะอยู่ในบางเส้นทางนะที่เราเดินทางไปเนี่ยตอนนี้มันโชว์ขึ้นมาว่า Error นะครับไม่สามารถใช้งานได้หากเราต้องเดินทางไปในเส้นทางที่มีตู้รุ่นนี้ก็ต้องวางแผนไว้ด้วยนะครับว่าเราจะไม่สามารถชาร์จกับตู้ที่เป็น400โวลต์นี้ได้ก็ควรจะดูว่าในเส้นทางนั้นเนี่ยมีตู้ของพวก EV Station Elex by EGAT หรือยี่ห้ออื่นๆอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับตู้ส่วนใหญ่ในไทยก็รองรับ800ถึง 1,000 โวลต์อยู่แล้วนะครับก็จะมีตู้50กิโลวัตต์ตัวนี้ของ PA นะครับที่มีเยอะพอสมควรก็ต้องวางแผนหลีกเลี่ยงไว้นะครับเพราะว่าถ้าแบตกำลังจะหมดแล้วเราวางแผนที่จะมาชาร์จสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ชาร์จไม่ได้นะครับอาจจะต้องชาร์จ AC แทนนะเดี๋ยวผมลองชาร์จ AC ให้ดูนะครับว่าชาร์จ AC เนี่ยจะได้กำลังไฟเท่าไหร่ตอนนี้เสียบเป็นหัว AC แทนแล้วนะครับแล้วก็เรามาลองชาร์จกันดูกับหัว ACก็ถ้าเป็นชาร์จ AC กับตู้ PA เนี่ยชาร์จได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ AC ก็จะเป็นแค่220โวลต์แล้วก็สูงสุดที่รถรับได้จะอยู่ที่6ถึง7กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าชาร์จอย่างนี้เนี่ยชั่วโมงหนึ่งเราจะได้ไฟมาแค่6กิโลวัตต์เอาเองนะครับก็ใช้เวลาชาร์จประมาณสัก1ชั่วโมงเดินทางต่อได้ระยะทางใกล้ๆนะครับอย่างน้อยก็ยังชาร์จได้นะครับตู้ PA รุ่นนี้มีหัวครบทุกประเภทเลยนะครับ AC CCS แล้วก็ Chademo เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอรถนะครับในแอปเมื่อกี้ก็ขึ้นมา6ถึง7กิโลวัตต์กระแสไฟบนหน้าจอรถเนี่ยขึ้นว่า27แอมป์แรงดันไฟ251โวลต์คูณกันออกมาก็ประมาณ 6.8 กิโลวัตต์นะครับก็เต็มสเปคของคันนี้อยู่ที่7กิโลวัตต์อีกหนึ่งยี่ห้อที่มีตู้ชาร์จเป็นของตัวเองนะครับก็คือแบรนด์ ION อันนี้เขามีตั้งตู้ชาร์จไว้ตามสาขาตามโชว์รูมด้วยนะครับแล้วก็มีจุดอื่นๆด้วย
ค่าชาร์จเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 7.5 บาทถึง 7.9 บาทนะครับสำหรับ DC ชาร์จเราสามารถโหลดแอป ION นะครับมาเพื่อทำการชาร์จกับรถยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปในแอปเนี่ยผ่านทาง Line Pay พร้อม Pay หรือว่า True Wallet ก็ได้นะครับอย่างเช่นตู้ที่เรากำลังชาร์จอยู่ตอนนี้จะเป็นตู้ที่สามารถจ่ายกำลังไฟได้60กิโลวัตต์ซึ่งของ ION เนี่ยก็มีตั้งแต่60กิโลวัตต์120 180กิโลวัตต์ก็มีนะครับ ที่นั่งด้านหลังฝั่งขวาเนี่ยก็กางออกเป็นโต๊ะแล้วก็วางคอมพิวเตอร์ทำงานได้นะคะซึ่งสำหรับเชงเนี่ยตำแหน่งของโต๊ะเนี่ยมันสูงนิดนึงนะจะเห็นว่าไหล่เนี่ยมันจะยกนะคะแต่ถ้าคนที่สูงกว่าเชงเนี่ยอาจจะพอดีกว่านี้นิดนึงแต่โดยรวมแล้วคิดว่ายังสูงไปนิดนึงนะแต่ว่าตัวโต๊ะเนี่ยรู้สึกว่าแข็งแรงดีไม่ก๊อกแก๊กนะคะเนี่ยโอเคเลยแล้วก็คอมที่วางอยู่เนี่ยจะเป็นไซส์14นิ้วไซส์มาตรฐานที่ส่วนใหญ่ใช้กันนี่ก็ยังเหลือพื้นที่ด้านซ้ายขวาอีกประมาณ 1-2 นิ้วทั้ง2ข้างเลยนะคะตอนนี้เนี่ยระยะของตัวโต๊ะกับตัวเชงเนี่ยมันคือระยะที่เราเลื่อนเบาะคนขับเนี่ยมาด้านหลังที่สุดแล้วนะคะถ้าใครตัวใหญ่กว่าเชงเนี่ยก็เลื่อนเบาะไปด้านหน้าได้นะคะจริงๆกำลังคิดว่าถ้าอันเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นไม่ใช่โน้ตบุ๊กเนาะแต่เป็นกระดาษจดอะไรอย่างเงี้ยก็พอไหวอะนะระยะแต่จะต่ำกว่านี้ก็น่าจะดีแล้วก็จะเห็นว่าระหว่างที่เราใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จนะคะอย่างคอมเครื่องนี้ก็เป็น USB-C นะคะก็โยงสายมาเสียบที่ตรงคอนโซลกลางนะคะก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะคะเพราะว่าที่คอนโซลกลางเนี่ยมีช่อง USB-C ให้มาด้วยหลังจากที่เราได้ใช้คันนี้กันมานะครับต้องบอกว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยนะครับที่มีคุณสมบัติการเป็นรถไฟฟ้าที่ดีนะทั้งเรื่องชาร์จไวเทคโนโลยี800โวลต์
วิ่งได้ระยะทางไกลด้วยการจัดการพลังงานที่ดีของเขานะครับแล้วก็เรื่องความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะที่ให้มาทุกตำแหน่งนี้นั่งได้สบายหมดเลยนะเริ่มจากเรื่องชาร์จไวก่อนนะครับที่ผมนำคันนี้ไปลองชาร์จกับตู้360กิโลวัตต์ใช้เวลาแค่20นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 10-80% ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีมากๆเลยนะและหลังจากที่ได้ลองขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับดูอัตราการใช้พลังงานเนี่ยที่ความเร็วต่ำๆอย่างเช่น80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราขับแบบชิลๆก็ใช้พลังงานถือว่าน้อยมากเลยกับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักตัวรถเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ 2,200 กิโลกรัมนะครับแล้วบวกน้ำหนักที่เราขนไปอีก200กิโลกรัมแล้วก็สัมภาระพอไปชั่งน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 2.6 ตันนะครับซึ่งรถมันหนักมากและเทียบกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ใช้เนี่ยผมว่าเขาจัดการพลังงานได้ดีมากเลยทีเดียวรวมถึงตอนที่เราแวะชาร์จที่จังหวัดตากเนี่ยใช้เวลาชาร์จจาก 18-80% 19 นาทีนะครับตีว่า20นาทีก็ได้ขับถึงเชียงใหม่แล้วซึ่งมันถือว่าเร็วมากๆเลยนะคือผมต้องพยายามรีบถ่ายนู่นนี่แล้วก็เฮ้ยแบตจะชาร์จเต็มแล้วไปเพราะว่าผมทดสอบให้ดูว่าถ้าเราใช้สมรรถนะเต็มที่ของคันนี้อย่างเช่นที่การชาร์จนะครับชาร์จไวมันก็ใช้เวลาน้อยมากๆคือถ้าเทียบกับเวลาเราเดินทางไกลยังไงเราก็ต้องแบบจอดพักซึ่งพักแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ 10-20 นาทีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องเบาะนั่งที่ให้มาเนี่ยมันนั่งสบายดีนะครับตรงพนักพิงหลังก็รองรับตัวเราดีเลยนะเวลาเข้าโค้งที่พิงศีรษะเนี่ยมีตรงนี้นะครับที่เขายื่นออกมาเนี่ยเอาไว้รองรับศีรษะเวลาที่เอียงไปมาได้ด้วยแล้วก็เบาะนวดที่ให้มามีถึง10ตำแหน่งรวมถึงมีเบาะลมเย็นนะครับอันนี้นี่เหมาะกับประเทศร้อนๆอย่างเช่นเมืองไทยมากเลยนะครับสมรรถนะเนี่ยก็ทำได้ดีนะที่ผมบอกว่าหนัก 2.6 ตันที่เราบรรทุกมาเนี่ยอัตราเร่งแม้จะเป็นในโหมดคอมฟอร์ตโหมดสบายเนี่ยก็ถือว่าดึงดีมากแล้วยิ่งเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยโหพุ่งสั่งได้ดั่งใจเลยนะครับและในส่วนของช่วงล่างนะครับคันเนี้ยก็ถือว่ากำลังดีเลยนะครับไม่ได้แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้นุ่มแบบนุ่มย้วยนะออกแนวแบบนุ่มแบบกำลังดีก็อย่างที่บอกนะครับทั้งเบาะที่เขาให้มารวมถึงการเซตช่วงล่างเนี่ยให้มันนุ่มสบายดีนะครับผู้โดยสารด้านหลังก็น่าจะนั่งเวลาไปเที่ยวด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยรู้สึกสบายดีเบาะก็ปรับเอนได้เยอะนะเบาะที่ด้านหลังนะครับทีนี้ที่เราพาไปขับขึ้นดอยอ่างขางนะก็ทำได้สบายหายห่วงเลยนะครับบรรทุกน้ำหนักมา 2.6 ตันน้ำหนักรวมทั้งรถนะครับขับขึ้นอ่างขางก็ทำได้ง่ายๆเลยรวมถึงที่เราได้ไปแคมป์นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะก็จะติดอยู่อย่างหนึ่งคือตัวเบาะหลังเขานะครับที่มันพับแล้วมันไม่ราบเรียบนอกนั้นนี่คือโอเคหมดเลยนะรวมถึงอีกฟังก์ชันก็คือเราสามารถพับเบาะคู่หน้าให้มันเอียงลงไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่เบาะหลังนะครับวางขาพาดมาได้เลยนะเวลาเราไปเที่ยวแล้วก็นั่งชิวๆดูวิวด้านหน้าหรือจะเปิดปีกนกขึ้นก็ได้นะครับเปิดทีนี่แบบลมโฟลว์ดีมากเลยนะปกติสมมุติเราไปจอดมันอาจจะต้องง้างประตูเข้าไปมันก็ยังบังทิศทางลมอยู่บ้างอันนี้คือเปิดเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ที่เป็นจุดเด่นจริงๆก็คือตัวปีกนกนี่แหละครับถ้าคุณใช้รุ่นนี้นะไปจอดที่ไหนแค่กดประตูปีกนกนะครับทุกสายตาเนี่ยจะมองมาที่รถเราทันทีเลยนะครับทีนี้ลองถามทางผู้โดยสารดูนะครับว่าการนั่งเป็นยังไงบ้างนะค่ะก็คันนี้เนี่ยเบาะก็นุ่มแน่นดีนะคะแล้วก็ตัว headrest เนี่ยเขาก็ไม่ดันศีรษะไปข้างหน้านะคะแถมเป็นการปรับแบบแมนนวลด้วยนะคะก็ปรับได้ง่ายดีชอบเลยนะคะเบาะไฟฟ้าให้ลมเย็นมาอันนี้ก็ช่วยเรื่องของผ่อนคลายความร้อนสะสมนะคะเวลาที่เรานั่งทางไกลแล้วก็เบาะไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ยของทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะจดจำตำแหน่งไว้ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ถ้าใครบ้านไหนนั่งกันหลายคนเนี่ยก็กดเซฟตำแหน่งของแต่ละคนไว้ได้เลยขึ้นมาก็เลือกตำแหน่งได้เลยสะดวกมากแล้วก็ที่เบาะของผู้โดยสารด้านหน้านะคะเขาก็จะมีที่รองน่องมาให้ด้วยนะคะก็ฟีลคล้ายๆกับเวลาเรานั่งในเครื่องบินนะคะ business class อย่างเงี้ยมันก็จะมีส่วนที่รองบริเวณน่องด้วยถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็กดปิดเก็บเข้าไปได้นะคะหรือใครอยากใช้เนี่ยก็กด
เปิดได้เลยนะคะเป็นระบบไฟฟ้ากดจากที่หน้าจอได้นะคะแล้วก็ตัวระบบนวดเนี่ยใครที่ชอบการนวดอยู่แล้วเนี่ยน่าจะถูกใจนะคะเพราะว่าเขามีโหมดให้เลือกถึง5โหมดแล้วก็น้ำหนักในการนวดเนี่ยค่อนข้างเน้นน้ำหนักได้ค่อนข้างแรงอยู่นะคะแถมเลือกได้ถึง3ระดับด้วยสำหรับห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางดีนะคะพื้นที่วางเท้าหรือว่าฟุตเรสเนี่ยถือว่าใหญ่เลยนะคะแล้วก็สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีที่วางเท้าให้ด้วยนะคะก็เป็นฟุตเรสส่วนฝั่งขวาเนี่ยสามารถที่จะพับเปิดออกมานะคะเป็นที่วางโน้ตบุ๊กนะคะใช้ในการทำงานหรือจะวางหนังสือจดเขียนบนกระดาษอะไรพวกนี้ก็ทำได้หมดเบาะด้านหลังเนี่ยHeadrest เขาก็เป็นระบบแมนนวลเหมือนกันนะสามารถปรับได้ง่ายแถมการเอนของคันนี้เนี่ยสามารถเอนได้เยอะมากๆเลยเป็นคันที่ปรับเบาะหลังเอนได้เยอะที่สุดที่เชงเคยลองมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็เรื่องไฟหน้านะครับคันนี้ถือว่าสว่างดีมากเลยนะนี่ขนาดว่ารถที่เรานำมาทดสอบเนี่ยติดฟิล์มเข้มมาเลยนะครับแต่ตอนที่ขับกลางคืนมืดๆเรายังสามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้ถือว่าดีอยู่นะขนาดว่าโดนลดทอนแสงลงไปสัก 50% แล้วนะครับที่เราเทียบให้ดูระหว่างในรถกับนอกรถเรื่องการช่วยขับก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งก็อาจจะมีช่วงเวลาผ่านจุดกลับรถนะครับที่ตัวรถจะเบี่ยงตามเส้นไปเขาอาจจะนึกว่าเส้นจราจรซึ่งจุดนี้ผมคิดว่าน่าจะสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์พัฒนาให้จุดนี้มันดีขึ้นได้อยู่นะครับใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เชงได้ลองขับเองเนี่ยก็รู้สึกว่าคันนี้ขับไม่ยากเลยนะคะแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยที่เซตมาเนี่ยมีน้ำหนักกำลังดีแล้วก็ใครที่ชอบพวงมาลัยหนักๆเนี่ยก็สามารถเซตน้ำหนักเพิ่มเข้าไปได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยสำหรับคนตัวเล็กนะอย่างเชงสูง152เซนติเมตรเนี่ยก็สามารถขับคันนี้ได้นะคะโดยที่ปรับเบาะขึ้นมาสูงที่สุดคือถ้าเบาะสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงก็จะดีก็จะช่วยให้ทัศนวิสัยบริเวณใกล้ตัวรถเห็นได้มากขึ้นแต่ที่ระดับที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะใช้งานได้จริงแป้นเบรกเนี่ยก็เซตมาได้ดีเลยนะคะคือเวลาที่เราค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงที่แป้นเบรกเนี่ยสมูทมากเลยแล้วก็ตัวแป้นคันเร่งเนี่ยก็ทำมาเป็นแบบยาวนะคะสุดที่ตรงพื้นพอดีเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะวางเท้าเนี่ยทั้งฝ่าเท้าเนี่ยลงไปได้เลยเวลาที่เรากะน้ำหนักในการลงแป้นเบรกเนี่ยก็ทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเมื่อยขาด้วยเรื่องของเครื่องเสียงนะครับลำโพงที่ให้มานี่มากถึง22จุดถือว่าเสียงดีในระดับหนึ่งนะครับจะมีในส่วนของ EQ ที่เขาเป็นพรีเซตแบบสำเร็จมาให้นะครับก็หวังว่าอนาคตเนี่ยเขาจะแก้ไขให้ตรงนี้มันสามารถปรับ Equalizer เนี่ยแยกเป็นแบบละเอียดได้นะครับผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้คือลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยรองรับตัว Dolby Atmos ด้วยซึ่งเราจะต้องเปิดฟังผ่าน Apple Music นะครับผมได้ลองดูแล้วนะถ้าเปิดแบบผ่าน Apple Music เนี่ยเสียงที่ออกมานี่ก็ถือว่าคุณภาพดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังแบบไฟล์เสียงคุณภาพสูงนะครับ High-res Audio ประมาณนี้ถ้าได้ลองเปิดฟังดูน่าจะชอบถ้าใครกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะก็อาจจะลองเข้าไปในกลุ่มผู้ใช้Haptech ST นี้นะครับเรื่องเสียงเนี่ยเขาสามารถเอากล่อง AI Box เนี่ยที่เป็น Android นะครับแล้วก็โหลดแอปที่มันเป็น Equalizer มาปรับเสียงที่ได้เนี่ยจะดีขึ้นกว่าที่ปรับผ่านหน้าจอในรถนะครับและไฮไลท์เลยนะคะก็คือประตูปีกนกที่ห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะที่ให้ความรู้สึกที่แกรนมากๆทุกครั้งที่คุณเปิดประตูนะคะทุกสายตาก็จะจับจ้องมาที่รถของเรานะคะมันเป็นประสบการณ์ที่รถคันอื่นนะคะในเซกเมนต์นี้ให้คุณไม่ได้ใช่ครับสมกับชื่อรุ่นเขาจริงๆเลยนะก็ได้ความรู้สึกได้ฟีลลิ่งของ Luxury จริงๆต้องบอกว่าหลังจากที่เริ่มใช้ไปเนี่ยเริ่มชอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับรุ่น Luxury เนี่ยที่เป็นประตูไฟฟ้าแล้วก็ประตูปีกนกนะครับแรกๆก็อาจจะเขินนิดนึงเวลาจะเปิดประตูปีกนกแล้วคนจะมองมานะครับแต่พอได้ใช้ไปโอ้โหมันก็เท่นะเราไปเปิดให้ใครดูเขาก็แบบเฮ้ยชอบประตูนี้ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะชอบไอ้ความเป็นประตูปีกนกนะครับคือใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยน่าจะได้ประสบการณ์แบบเดียวกันเลยนะครับไปเปิดประตูปีกนกที่ไหนเนี่ยคนนี้จะมองดูแล้วก็ชอบตรงความหรูของมันนะครับและยิ่งเปิดมาเห็นภายในที่
เนี่ยออกแบบมาสวยแบบเนี้ยดูแล้วมันแบบน่านั่งสบายดูแกรนนะครับแล้วก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะที่เสียดายนิดนึงก็คือคันนี้เนี่ยเขาจะไม่มี glove box นะคะหรือช่องเก็บของด้านหน้าเขาจะให้มาเป็นที่แขวนถุงนะคะ1อันแล้วก็พื้นที่เก็บของภายในรถนะคะบริเวณห้องโดยสารเนี่ยจะน้อยนิดนึงก็คือจะมีที่เก็บของตรงข้างประตูนะคะประตูหน้าที่เก็บของเนี่ยตรงคอนโซลกลางส่วนห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยจะมีที่วางแก้วให้2อันนะคะจะไม่มีที่เก็บของบริเวณประตูเพราะว่าประตูเขาเป็นปีกนกเวลาที่เขากางขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดเก็บของได้ของมันจะหล่นลงมานะคะแต่ว่าคันนี้พื้นที่เก็บของเนี่ยด้านหลังสุดมันกว้างขวางอยู่แล้วอันนี้มันก็มาพอจะชดเชยกันได้แหละและถ้าเป็นรุ่น Luxury เนี่ยเนื่องจากประตูปีกนกเนี่ยเขาก็จะต้องมีพื้นที่สำหรับตัวประตูนะคะก็ทำให้ Headroom ของคันนี้จะต่ำกว่ารุ่นพรีเมียมนะคะประมาณ10เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีผู้โดยสารด้านหลังที่มักจะโดยสารประจำแล้วตัวสูงเนี่ยอันนี้จะต้องมาลองนั่งบนรถดูนะคะว่านั่งแล้วยังสบายไหมเนาะในแง่ของ Headroom นะเพราะว่า Legroom เนี่ยเขาให้มากว้างขวางอยู่แล้วก็ตัวเบาะอะไรเงี้ยก็นั่งได้สบายอยู่แถมเอนได้ด้วยนะก็เหลือแค่เรื่องของ Headroomสำหรับที่เรารีวิวเนี่ยมันยังไม่สามารถใช้งานแอปให้ดูได้นะครับจะต้องเป็นเจ้าของรถเนี่ยเมื่อซื้อไปแล้วสามารถผูกแอปกับตัวรถได้ก็เราก็จะสามารถสั่งงานต่างๆตัวรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งเปิดแอร์ไว้ก่อนหรือว่าดูพวกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่เขาทำได้กันนะครับจุดนี้ก็แจ้งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาลงคลิปไปอาจจะมีถามว่าเอ๊ะรถรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถสั่งงานผ่านแอปได้หรือเปล่าคันนี้ทำได้นะครับส่วนเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเท่าที่ผมได้ใช้งานนะต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการจะใช้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมไปกว่าการขับแบบหลักๆนะครับใช้ Adaptive Cruise Control ไม่ได้ต้องการจะใช้พวกระบบช่วยถอยจอดเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนวดอะไรต่างๆที่เป็นฟังก์ชันใช้งานหลักๆก็ถือว่าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็เหมาะสมกับการใช้งานเลยนะครับเรื่องแอร์ของคันนี้นะคะก็ที่ได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าแอร์เย็นดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรทั้งห้องโดยสารด้านหน้าแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังด้วยนะคะแล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ยเป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะปรับมือได้เลยอันนี้เชงก็ค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามันสามารถที่จะปรับให้มันเป็นตำแหน่งที่พอดีเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งสำหรับคนขับนะครับขับไปก็แค่เอื้อมมือไปพอเราจับเจอที่ปรับก็ปรับไปขับไปแบบง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ปรับบนจอเนี่ยจะต้องละสายตามาที่จอใช่ละสายตาไปแล้วแบบโอ้ยปรับไปปรับมามันไม่ได้ตำแหน่งที่เราต้องการสักทีแต่พอเป็นแบบแมนนวลอยู่นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ